ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้บังเกิดมีกับท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลผู้เจริญในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณของพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้คุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาในอดีตและกำลังจะทำเวลานี้เสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อเมืองพระสยามเทวาธิราชศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันรักษาบ้านรักษาเมืองมีพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาไทยเป็นต้นขออาราธนาและเชิญชวนมาปกปักรักษาท่านผู้ฟังทั้งหลายทั้งพระสงฆ์พระเจ้าทั้งพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเหลนวงศาคณาญาติมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกคนนานแสนนานแด่เทินก่อนที่จะได้ดำเนินรายการต่อไปนี้ขอเชิญท่านผู้รับฟังทั้งหลายได้ไหว้พระเจ้าไหว้พระธรรมไหว้พระสงฆ์เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวกับครอบครัวประนมมือขึ้นว่าพร้อมกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอะภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควาธัมโมธัมมังนะมามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบหันธรรมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตะโลปุริสะธรรมสารถีสัทธาเทวะมนุษย์สานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจติกาลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามกาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคระมุตตะมังมาแถมแล้วมากุวันไอ้ยังมาก้องเสียงก้องเสียงมองต่ำเข้าเสียงทุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงบ้านมาถึงบนเฮือนมาถึงในเฮือนมาถึงในสุดในมุ้งมาถึงเฮือนไฟมาถึงห้องน้ำมาถึงในรถมาถึงกุฏิกุฏางเสียงประกาศธรรมะเมื่อเจ้าเป็นสิริมงคลกาเลนะธรรมสวนังการฟังธรรมตามกาลเวลาเป็นมงคลประเสริฐเวลานี้เป็นเวลาที่เป็นมงคลมากฝากกันได้ฟังธรรมจดจำเอาไว้ในพระพุทธศาสนานี้พระพุทธเจ้าโค้นหาว่าคนเฮานี้มีกับความทุกข์ไปตังใดก็เป็นความทุกข์หมดตกหมดเสี่ยงจะเนี่ยเจือใดให้คนพ้นจากความทุกข์ทั้งที่อยู่ในกองทุกข์ก็บนกองทุกข์อยู่ในที่สุดพระองค์ก็ค้นคว้าจนได้เรียกว่าสัจธรรมธรรมคือความจริงซึ่งบ่มีศาสดาใดค้นปะส่วนมากนี้ไปหาความทุกข์สมมติว่าทุกข์เพราะว่ามันได้กินมันได้ใช้ได้จ่ายตัวเปิ้นพระพุทธเจ้าก็ค้นหาจนปะเนี่ยจะได้คือมีเงินมีทองได้กินได้ใช้ได้จ่ายตัวเปิ้นเลยมีพุทธภาษิตออกมาว่าวิริเยทุกขมัจเจติวิริเยนะทุกขมัจเจติแปลว่าคนล่วงพ้นความทุกข์ไปได้เพราะความเพียรจะต้องมีความเพียรความพยายามมันถึงจะได้มีความสุขพ้นจากความทุกข์บ้านเมืองวุ่นวายกันบ่ถูกบ่โล่งกันก็มีพุทธภาษิตออกมาว่าสุขาสังคัสสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่ทำให้เกิดสุขที่มันทุกข์วุ่นวายก็เพราะว่าความบ่พร้อมเพียงเอียงหน้ากันความสม่ำเสมอกันอยู่คนคนรวยก็อยู่ที่หนึ่งคนรวยก็อยู่ที่หนึ่งคนทุกข์ก็ทุกข์เขาดินเขาหญ้าไปติ๊กๆบ่พร้อมอีเพียงเอียงหน้ากันมีหลายอย่างในธรรมะในพุทธศาสนาเนี่ยคือคนมีความสุขฆราวาสที่เกิดความทุกข์นั้นก็เพราะว่าบ่มีฆราวาสธรรมบ่มีธรรมประจำจิตประจำใจฆราวาสนั้นเฮือนหลังนั้นก็มีความทุกข์อยู่ตลอดเวลาเพราะเหตุว่าพ่อบ้านก็ทุศีลแม่บ้านก็ทุศีลต่างคนบ่มีศีลเข้าหากัน
นอกอกนอกใจกันพ่องบอกเคารพนับถือกันพ่องพระองค์ก็ค้นคว้าหาฮือคฤหัสถธรรมนั้นเป็นต้นว่าฮือมันสองฮือเก็บหอมรอมริบสามฮือคบแต่คนดีสี่ฮือประกอบอาชีพที่ถูกลักศีลลักธรรมหมู่นี้เป็นต้นตุลุงได้นำเอากรรมสอนในทางพระพุทธศาสนามาเสนอฮือญาติฮือโยมพี่น้องทั้งหลายฟังเพราะคนเรามีนิสัยบ่เหมือนกันเมื่อมีนิสัยบ่เหมือนกันก็จึงมีธรรมต่างๆนานาเอามาฮือเลือกประพฤติปฏิบัติบางคนก็มีราคะเป็นนิสัยมีความกำหนัดยินดีในเพศตรงกันข้ามพ้องตาได้หันหูได้ยินอยากได้ลิ้นไปสัมผัสกับรสอาหารจะกินหมู่นี้มีความกำหนัดความยินดีความใคร่ในอารมณ์ต่างๆหูดังดมกลิ่นน้ำหอมแป้งบ่แป้งเตื้องเอามาถูกทาตัวเก่าหือหอมนี้เรียกว่าราคะกำหนัดความยินดีนิสัยบ่เหมือนกันบางคนก็มีความโคตรเป็นนิสัยอย่างน้อยก็โคตรเพราะว่านิสัยคนเฮามาเหมือนกันพระธรรมคำสั่งสอนจึงมีฮือเลือกใจบางคนก็มีความหลงงมงายให้อู้หยังก็เชื่อหมดก็มีธรรมะแก้ความหลงนั้นเป็นข้อไปสำหรับเมื่อเจ้าวันนี้ตุลุงจะได้นำเอาคำว่าจริยธรรมสำหรับพ่อบ้านสำหรับแม่บ้านหมายความว่าพ่อเฮือนแม่เฮือนที่ได้แต่งงานอยู่กับกันเนี่ยทำเชื้อใดจะให้มีความสุขเมื่อตะวานี้ได้นำเอาคำว่า อย่านำโทษในบ้านออกไปเผยแพร่นอกบ้านกรรมนี้ที่ว่าไฟในจะไปนำออกบุคคลผู้ใดสามารถปฏิบัติได้เจอรับรองว่าเป็นพ่อบ้านที่มีความสุขเป็นแม่บ้านที่มีความสุขเรื่องในครอบครัวของเพิ่นหูหันเรื่องส่วนตัวของเพิ่นอย่าไปเก็บเอาไปเล่าให้พี่น้อง10 ชาวบ้านภัยมันจะเกิดขึ้นกับบ้านกับจองหลังนั้นเพราะเอานำเอากรรมบดีบ้านไปเผยแพร่ให้เพิ่นอยู่บ้านหมู่5หมู่6หมู่7หมู่8ว่าชอบแก่บ้านเอาไปเผยแพร่ให้เพิ่นควายบ้านควายเมืองอันเนี้ยปีไฟในนำออกเพิ่นจะลุกแควนเฮาควายบ้านควายเมืองเพราะเกิดเฮานำไฟในออกได้อธิบายไปแล้วเมื่อตะวาวันนี้จะได้นำเอาคำว่า ข้อที่2อย่าเอาคำนินทาชาวบ้านมาแฉในบ้านหมายความว่าไฟนอกอย่านำเข้ากรรมนินทานอกบ้านเอามาแฉในบ้านมาเล่าในบ้านในจองของเราเพราะเหตุว่าจะเป็นชนวนทำให้ภายในบ้านของเราแตกแยกกันกรรมที่มันบดีนอกบ้านนอกจองเพราะมันเป็นเรื่องของเปิ้นไม่ใช่เรื่องของเรา
ผัวไผพิษกับเมียไผเอามาเล่าภายในบ้านไผยืมของไผกู้ของไผเต้าใดเอามาเล่าภายในบ้านไผเนี่ยจะใดที่มันบดีเอามาเล่าในบ้านก็ออกไม่ออกบ้านเฮาเมืองเฮาแต่ก่อนนี้อยู่เย็นเป็นสุขเกี่ยวกับครอบครัวพ่อแม่ลูกอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันกินข้าวด้วยกันกูคาบแปลว่าคาบเจ้าคาบตอนคาบแรงหาโอกาสที่จะปรับปรุงภายในบ้านให้มีความสุขบางคนไปได้ยินไอ้อย่างที่กาดพุ่นเพิ่นอู้กันที่กาดพุ่นเอามาเล่าคำกันตกกับบ้านให้ผัวได้ยินให้เมียได้ยินให้ลูกได้ยินเพิ่นว่ามันเป็นที่หาความสุขบานหวานใจบ่ได้ยิ่งปัจจุบันนี้สื่อมวลชนต่างๆมันมีหลายแขนงเป็นต้นว่าหนังสือกาวิทยุในกาว่าโทรทัศน์กาส่วนมากคนเฮานี่ไปชอบเอากรรมบดีบดักมาลงกรรมอันใดที่มันสร้างสรรค์กันบ่ลงเปิ้นมีปอยมีลามกัน3 วัน 3 คืน4 วัน 4 คืน5 วันคืน7 วัน 7 คืนแห่ครัวกินครัวตาลเข้าวัดแทนที่จะเอากรรมดีๆครัวตาลหมอนั้นได้ที่1ครัวตาลหมอนั้นได้ที่2บ่ลงเปิ้นตีกันที่ขายเหล้าวุ่นเอานะลง อันเนี้ยเปิ้นฮ้องว่าไฟนอกนำเอามาประจานควายบ้านควายเมือง ตะคืนนี้ที่ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองตัวเจ้ากับกำนันกับนายกการบริหารส่วนตำบลตลอดถึงพ่อหนานพ่อน้อยพ่ออุ้ยไม่อุ้ยศรัทธาประชาชนกันเพื่อนโคนกันมาฟังเทศน์เต็มวัดตั้งเก้าอี้ไว้มามีไผนั่งเพราะว่าฝนมันตกนั่งเต็มศาลานั่งเต็มวิหารเงียดงัดกันอยู่ตึงตำบลมารวมกันที่เดียวบหันนักสื่อข่าวไปเชาะข่าวสักอย่างเอามาอวดมาอ้างมามีสักคนบองหูข่าวว่าไฟไหม้การรถจนกันการโอ้ปักกระดิกปิกกระวำไปถ่ายรูปเอามาลงข่าวอันนี้คือไฟนอกแล้วเอามันนำเข้าให้คนได้อ่านคนอ่านก็ชอบอย่างนั้นนะจับยาบ้าได้กี่เม็ด ดาราต่างๆพอมีมนทินหน่อยเอาเพื่อนมาลงประจานหน้าประจานตาเพื่อนเอาไฟนอกนำเข้ามาแม่นโหบ่แม่นโหพูดคุยเอาจนได้จนเป็นเอาไฟนอกเอาความเดือดร้อนเข้ามาสู่สถานที่ต่างๆมีคนไปสัมภาษณ์น้อยที่มันดีสิเป็นสิริมงคลลองผิดพลาดไปเอาง่ายๆอย่างตุลุงอากาศตึงวันเนี่ยไปมีนักการบ้านการเมืองนักชื่อที่ไหนมาสนใจบ่มีลองว่าตุเจ้าทำบดีบดักน่ะโอ้ออกกู้หนังสือพิมพ์ออกกู้ฉบับวิทยุอ่านข่าวอย่าตอกย้ำเปิ้นแหมเพราะเหตุว่าบ่ได้อ่านจริยธรรมของพ่อเฮือนแม่เฮือนพ่อบ้านแม่บ้านท
ธรรมะบ่ได้เข้าถึงหูบ่ได้อ่านถึงตาจึงเป็นเหตุให้คนเอาวิพากษ์วิจารณ์กันในทอมทำนองนั้นคนที่ทำดีแทนที่จะสนับสนุนมันมีแล้วไปออกข่าวที่มันบดีมาเหมือนบ้านมาเหมือนเมืองปุ่นควายตัวจัดงามงัวตัวจัดงามบ่ลงวิทยุบ่ลงหนังสือพิมพ์ไปเอาควาย4 ขา5 ขาพุ่นเอามาลงแปลกๆอันนี้เพื่อนฮ้องกันว่าสมัยแสวงหาผลประโยชน์วัตถุนิยมเพื่อให้คนจะได้อ่านซื้อหนังสือพิมพ์อ่านและฟังโฆษณาโดยละฟังข่าวของตัวเองโดยหมู่นี้เป็นต้นลักในทางพระพุทธศาสนาว่าไฟในอย่าไปนำออกไฟนอกอย่าไปนำเข้าของที่มันบดีที่มันฟืนเป็นไฟเป็นอันตรายบอกว่ากำปากกำคอบอกว่าการประพฤติปฏิบัติอันที่มันบดีบดักผลเข้ามาเพราะฉะนั้นพ่อบ้านก็ดีแม่บ้านก็ดีไผก็ดีบ้านกำนันในฐานะที่เราเป็นคนมีหน้าที่อย่าไปเอาของบดีขึ้นมาเป็นแก่บ้านเป็นกำนันปกครองบ้านหน้าที่ก็คือกำจัดอบายมุขต่างๆนี้บ่าวสกรรมเอาโต๊ะสนุกเกอร์มาเล่นในบ้านละอ่อนไปตอมกันอยู่หั่นเอาเกมอย่างต่างๆหนังโป้หนังอย่างต่างๆเอาเข้ามาเพื่อจะเรียกร้องเอาเงินจากกระเป๋าละเอ็กละอ่อนหมดเนี้ยเป็นไฟทั้งนั้นนำเข้าบ้านเขาจองมาซึ่งคนทำนั้นบ่รู้สึกตัวว่าตัวกำลังจะทำมาอย่างลงไปนำของบดีเข้าบ้านนำของที่จะทำความเดือดร้อนเข้าบ้านพ่อบ้านก็ดีแม่บ้านก็ดีเป็นจี้ความเจริญมันจะบ่เกิดขึ้นเพิ่นเสาะหาแต่ความดีแต่ผู้เป็นพ่อบ้านแม่บ้านก็ดีเป็นผู้นำของบ้านก็ดีนำเอาความบดีมาสู่มีการมีงานอย่างนี้โจรไก่เล่นการพนันหมดเนี่ยไฟทั้งนั้นไม่ห่อไม่เหือนคนไทยชอบเล่นหวยถึงบนดินถึงใต้ดินนายกเพิ่นก็เมื่อชอบเล่นอย่างนี้เอาเหตุแท้เปิดเผยมีหวยออนไลน์ได้ก็ได้นักโดยจวนหนึ่งคนเล่นแล้วเงินที่ได้กำไรก็บอกเขาพกเข้ากระเป๋าเอาไปสร้างสถานที่ต่างๆความจริงมันก็เป็นไฟนั่นเองจะเป็นดับมันถึงมาได้การพนันกับคนไทยนี่มันมีแต่เมินมาแล้วมีคนคนหนึ่งสารภาพกับเพื่อนมาว่าเพื่อนเฮาเนี่ยย่างการพนันทุกชนิดแล้วมาเล่นละเพื่อนมาบอกว่าโอ้มีสัก4 หมู่ก็บ่เชื่อมาเล่นนี่นะย่างแล้วนะหัวหน้าคนยังย่างได้นี่เถียงไปเถียงมาใส่ยังกันบ่เนี่ยเอาแล้วจะเล่นแล้วใส่ยังกันบ่ครับการพนันนั่นแหละมีไอ้อย่างน้อยก็แข่งกันแข่งกวดตาลแข่งบกไฟแข่งสะพะสะปืนนำเอาอบายมุขเข้ามาสู่บ้านสู่จองถ้าบ่ได้ก็เป็นอันโคตรอันเกียรติด้วยกันได้นำเอาธรรมะมาเสนอเมื่อพี่น้องทั้งหลายพิจารณาที่นาสาขาได้รับคำสอนจากพ่อว่าไปอยู่บ้านเปิ้น
คือเป็นอย่างอีเนอร์แม่กูคนจะต้องสอนลูกพ่อกูคนจะต้องสอนลูกบอกว่าลูกกดจายบอกว่าลูกไม่ยิงไปอยู่กับเปิ้นจะไปเอาเรื่องบดีเข้าไปสู่เปิ้นเรื่องบดีภายในบ้านจะไปเอาออกไปเรื่องบดีภายในบ้านเรื่องภายในบ้านเขาเข้ามาไฟในจะไปนำออกไฟนอกจะไปนำเข้าคนเอาถ้าสอนกันอย่างนี้กูคนนะขอโทษเถอะมันจะบ่เอาลูกไว้ให้พ่อให้แม่เลี้ยงเดี๋ยวนี้คนบ่ใครได้เข้าวัดเข้าวาก็เพราะเหตุว่าเลี้ยงลูกใหญ่มาแล้วไปเอาผัวไปเอาเมียเหี้ยโอ้อยู่ด้วยกันว่าเมื่อจะกรรมละกันได้ลูกแก่คนได้ฮักลูกคนนั้นก็ไปเลี้ยงเป็นการให้พ่ออุ้ยแม่อุ้ยเลี้ยงหลานแทนหน้าที่จะปล่อยให้เพื่อนไปว่าบ่ได้ละใครเหี้ยใครหาดไปเลยคนเท่านั้นก็นี่จะได้ว่าจะได้ก็เพราะตัวเองบ่ได้สอนลูกสอนเต้าไว้ให้ก่อนฟังไปเถอะพอออกไม่ออกฟังไปถึงวันจะเกิดความรู้ความเข้าใจขึ้นมาพระพุทธเจ้าบ่ได้สอนสวรรค์นิพพานอย่างเดียวมรณะอเวจีอย่างเดียวสอนให้คนเขาอยู่ด้วยกันม่วนๆมีกรรมอันใดก็ยุติไว้อย่าไปวาดแต่บ้านเลยแม้แต่ในวัดในวาบางทีก็ทุลุงก็ได้ยินพระลูกวัดเอากรรมของเอาเรื่องบดีบดักของในวัดของทุหลวงแอวไปอู้คือเปิ้นบ่ฮู้ได้ยินแต่บ่ฮู้ดีก็เลยพลอยก็ชอบที่หน้าทุหลวงไปโดยพระลูกวัดพระลูกวัดเอาไปเล่าเรื่องร้ายต่างๆภายในนอกวัดเอามาเล่าในวัดเตือบผิดน้อยเดียวก็ว่าโอ้เปิ้นยังผิดอันนี้ก่อนพอตุนั้นพอตุนี้หมู่นี้ต้นเพราะเหตุกรรมปากของคนนะเอาไฟในออกเอาไฟนอกเข้าความคิดสร้างสรรค์มันจึงบ่เกิดขึ้นหมู่นี้เป็นต้นก็ออกไม่ออกพี่น้องทั้งหลายมันจะมีความหูอยู่เรื่อยๆดีท่านตั้งอกตั้งใจฟังบางคนก็เอาวิทยุไว้ในเฮือนวันที่นอนตัวงีบรับไปตัวประเดี๋ยวนี้มัน6 โมงเกินกว่าแล้วเนิ่ลุกพ่อออกแม่ออกลุกจากที่นอนได้แล้วถ้าเฮาบอกบังคับตัวเก่าเฮามีไผ่บังคับละพ่อแม่แต่ฮื้อกำเนิดแต่อวัยวะแต่ความหมั่นความค้านความหัวดื้อหัวรั้นมันเกิดขึ้นต้องพยายามลุกว่ากับว่าเด้อมันบ่เข้าหูคนละเปิดวิทยุดังลำไปฟังหมูเรื่องขอบผู้ที่ถามปัญหาเนี่ยถามมาใหม่เหรอเปิดวิทยุไปก้อยหน่อยไอ้ยังบ่ลุกสาภาพถามปัญหาครับว่าพระพุทธพระองค์ประสูติได้5 วันพระบิดาเชิญไผ่มาท่องมีกี่คนขนานของข้าลูกว่าอย่างไรครับหมายถึงพระพุทธเจ้าประสูติมาได้5 วันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไปจำวัดได้ก็ตอบมาเนอะฮัลโหลค
The number you called is temporarily out of order. It is being under repaired. Thank you. yes โอ้โหถามว่าจะได้โอ้โหแฟนรายการมีเพียวภาษาอังกฤษปุ่นเขาก็ yes ไปเลย โอ้ลองแปลเป็นไทยฟังกันมั้งถามว่าจะได้ ลูกเนื้อ ลูกฟังภาษาอังกฤษ thank you คือพี่น้องบ้านตำบลป่าแดดถ้าบ่ลูกเตื้อแต่คืนนี้โอ้ม่วนเน้อแต่คืนนี้นะคนนักอะโหล ครับเข้าใจครับ โอ้มันบังคับบ่ได้กับเสียงโอโอเนี่ยเสียงโอโอได้กะฮะฮัลโหล ครับกับนักการครับ อีกา อู้เรื่องการบ้านการเมืองแทรกอย่างที่ตัวลุงได้อู้มาตะกี้นะครับเนาะ เอากัน น้อยเนาะครับเนาะ เอากัน ถ้าบ้านเมืองมันแบบสงบเนี่ยอย่างมันตึกเป็นระวุ่นระวายตึงมดก่อนอย่างในวัดเอาก่อตาคือไปปุยมันจะเป็นไปอย่างนั้นก่อนครับตัวลุง เรื่องใดเรื่อง การบ้านการเมืองณปัจจุบันนี้แหละครับท่านทักษิณเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยดีไม่จะไม่จะบอดเขาก็ยังว่าดีแล้วก็มาใส่ร้ายป้ายสีกันอยู่ตลอดอย่างเงี้ยนั่นว่านะครับหนังสือพิมพ์อย่างโทรทัศน์ถ้าบัตรจ้างเขาเอาลงก็เอาลงครับเขาขายความบดีเนาะแม่นขายความหน้าเราตายเลือดเบอเอามาลงปฏิดีๆอย่างที่ลุงว่านะครับพอเลือดเขาแบบมาลงนะครับมาสร้างสรรค์ครับผมอย่างใดก็ขอตุลุงเมตตากับตุลุงได้เน้นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเพราะการเมืองมันจะขาดกับการบ้านการวัดคงมาได้นะครับน้องรับการนมัสการครับตุลุงเจริญพรดีเนอะโอแนะนำแบบวิธีหนึ่งเพราะว่าคนฟังรายการนี้นักเอาเก่าการบ้านการเมืองลงเติมอะโหลเจ้าภาษาเจ้าตุลุงเจ้าเจ้าปัญหาปางม่วงเจ้า5 วันเกิดเหตุการณ์ยังขึ้นจ้ะเชิญพราหมณ์108มาทำลายพระลักษณะแล้วก็ตั้งชื่อพระโอรสว่าเจ้าชายสิทธัตถะยินดีเนอะโอ้น้องพิษสมัยนี้จำว่าจำไว้เนอะพระเนนเห็นเจ้าเฮาที่ฟังตุลุงเวลานี้ขนาดไม่ออกก็ยังเก่งเลยฮัลโหลครับพูดนะครับเวลาตุลุงกำลังอธิบายอยู่ครับบอยากให้คนที่โทรเข้ามาสามเตือครับขอให้ตุลุงโอ้เพื่อจบก่อนแล้วให้ตุลุงบอกว่าประเดี๋ยวนี้ไปจะถามเข้ามาก็ถามเลยนะครับอันนี้เวลาตุลุงโอ้กำลังเรื่องกำลังจะม่วนเนี่ยโทรเข้ามามันก็ตัดก่อนเลยครับเอาตุลุงตั้งกติกาดีกว่าว่าประเดี๋ยวนี้หมดแล้วเนอะใครจะถามก็ถามนะครับขอบคุณครับเจริญพรวันนี้มีแต่ข้อเสนอแนะร้อนโอ้ถูกต้องเนอะพี่หู2น้องหู1พี่หูพี่ป่องน้องหูน้องเก่าฮัลโหลนมัสการครับเจริญพรเราขอถามว่าเดี๋ยวนี้มันเสียเดือนอย่างครับ3/7/11คือเดือน 3เดือน 7/11นี่เสียเสากับพัดเดือน 3เดือน 7เดือน 11นี่เสียเสากับพัดขอบคุณครับนมัสการถามมาเตอะเอาจะได้หูเรื่องหูราวกับกันวันนี้ดีว่ามีคนแนะนำเสนอแนะหลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะเ
เกิดมาได้5 วันมีการขนานพระนามและทำนายลักษณะอะโลครับไว้สาครับ ที่ขอถามปัญหานั้นกำหนดเวลา6 โมงครึ่งเอาเวลาที่เครื่องกำหนดแล้วจะขอถามปัญหากันข้อดึงครับ เจ้าชายสิทธัตถะประสูติ7 วันละเป็นจะได้ประชาชนถึงได้โศกเศร้าในเวลานั้นครับเหตุการณ์นั้นครับปัจจัยประชาชนโศกเศร้าเสียใจถ้าจะถามถูกว่า5 วันนี้ทำลายลักษณะกับขนานพระนามว่าวันเหตุการณ์ในอย่างเกิดขึ้นอันนี้ถามที่ถูกฮัลโหลนมัสการเจ้าโอ้ไม่ออกวันว่าแต่กี้ว่าตุลุงอันจบก่อนแล้วก็โทรอย่ามันไปได้ใหญ่เพราะมันลูกกันโทรคนใดก็เคยเนาะเจ้าเวลามันน้อยตรงมันลูกมันต้องลูกโคตรกันหรอกบอกฟังไห้อะหอบโคตรแล้วว่าคนใดจะเข้าติดหรือไม่ติดอ่ะเนาะเจ้ามันจะเปิดเข้าโคตรหรอกเปิดเข้าฟังตัวอ่ะนาจิตตังเนาะเจ้าสุมาเตอร์ฟังทุกวันเหมือนกันนะทุกลุงเจ้าโอ้ยินดีเนอะข้าฟังข้าโทรเหมือนกันนะว่าไม่ว่านะลูกกับโคตรนะมันปฏิทินนมัสการเจ้าเนาะของโบราณเปิ้นว่าของกินล้ำปั่นกันกินคนน้อยกินคนเดียวจังแกนไม่ใช่กินคนเดียวน้ำไปฮัลโหลเจ้าไว้เจ้าสอบประชาฟังม่วงเจ้า7 วันนี่ไอ้อย่างเกิดขึ้นในเมืองกับบิลพัทมหาปัญญาประเทศนครเจ้าที่วงคตนี่เนาะที่วงคตพระนางเจ้าสิริมหามายาได้ที่วงคตเปิดเนาะเอาจำดิแตะไม่ออกคุณพิสมัยนี่7 วันนี่พระมารดาที่วงคตบางคนก็เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าเกิดมาเนี่ยคือแม่ตายคนมีเรื่องฮัลโหลขันใจแล้วฮัลโหลฮัลโหลโอ้ได้ยินครับครับถามว่าเวลาปีใหม่อย่างการเข้าคนเฒ่าคนแก่อันหลังจากต้นโดยพอนั้นเป็นมัดมือเนาะมัดมือแล้วเป็นบางคนมันก็จะพูดใต้ไปได้บนเท้าแล้วก็มีดมาโกกเหลือมันเงียบไฟตัวเหลือมันจะดีก่อนเติมวันนี้ตุลุงกดใจมีเงียบเฮ้ยก็เอาฮึดมันเอาไม่เงียบก็พูดใช่มันเหนียวแน่น่ากะคนเข้าบางคนอันนี้ก็ว่าดีบางคนก็ว่าบ่ดีหลายคนบ่ใช่ว่าบางคนครับทุกเจ้าก็มีแล้วก่อนคนบ่ฮึดไม่ยับตัดเอาไปแล้วก่อนเหมือนกับเมื่อจะโสดที่หน่อยเป็นที่เป็นการเขาตอกดอกไม้ก็อย่างนี้เขาโกงก็ได้น่ากะโกงไฟนะแล้วอันของมันเหมือนกันไงล่ะมันเป็นอย่างก็หาเป็นแล้วเนี่ยอันเดียวแล้วประเดี๋ยวหลังจบแล้วต้องลงยกหูโทรศัพท์ก่อนแล้วก็อธิบายที่ตึงมดตึงหมู่นี่เข้าใจกันหลายคนเนาะคนเฒ่าโดยคนหนุ่มโดยตึงคนที่ทำตึงคนที่ได้รับตัวเนี่ยขอสรุปหูกันเลยอันเขาจะโทรมาอันหูกับตันจบเนี่ยอธิบายกันเนาะเจริญพรครับเจ้าเฮาบัดตันได้อธิบายกำเปิดโทรมาเพราะว่ามันความคำบัดดีเนี่ยมันก็คือเดือดร้อนตัวเองคนอื่นและตัวเองอันหุดฝ้ายนี่มันแบบแป้ตู้ลงหมดใจไม่ยับนะฮัลโหลมาตรการเจ้าตู้ลงจะใครอ้วนบอกเลยว่าเป็นข่าวอุทาหรณ์นะคนที่เขาไปลัทธินะที่เขาไปเชื่อไอ้กลุ่มลัทธิเนี่ยพอดี
ญาติของคนที่จะเอารถไปซ่อมนี่นะเป็นว่าเป็นคนจีนเนาะไปเชื่อลัทธิไปหลงงมงายจนจอกตายเลยว่ะมากินข้าวมากินน้ำหมอวิจัยโรคอะไรอย่างก็มีตรวจเช็คอะไรอย่างก็มีร่างกายก็แข็งแรงดีว่ะลัทธิใหม่นี่กะเจ้ามันมีกลุ่มอยู่ที่ถ้ำเจียงดาวเลยนะคนที่เป็นญาติเป็นเราให้เจ้าฟังนะแล้วใครอู้เป็นอุทาหรณ์เจ้าบ้านเขาเนาะว่าจะไปหลงงมงายเรื่องนี้เนาะเจ้าบ่มีหยังเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธธรรมพระสงฆ์เนี่ยดีที่สุดละเจ้าเขาต้องรู้แข็งแรงดีนะเจ้าเจ้าขอบคุณเจ้าเพื่อนแสวงหาผลประโยชน์คนเราบ่มีตั้งหากินแล้วก็ไปเอาคนอย่างนั้นคนมีโมหะจริตฮัลโหลเจ้าดูเจ้าหันตัวกับไอ้ผู้ใจคนตะกี้นะเจ้าที่เพิ่นว่ากำลังฟังแล้วก็มีคนโทรแม่มันมดอารมณ์แต่เลยเจ้าดูมันเตอะมันแบบใจแล้วก็บางทีเจ้าฟังกำลังจะรู้เรื่องคุณก็ขั้นเนี่ยมันเนี่ยต้องเอาเรื่องมาปฏิติต่อกันดูรู้แล้วฟังผมเรื่องเจ้ามันต้องจอบหัวใจขึ้นของแล้วฟังทุลุงมาแก้ยังฟังทุลุงเกินชั่วโมงหลังนี่ก็เปลี่ยนอะไรอ่ะเพราะว่าแต่ก่อนนี่ฟังเต็มชั่วโมงตั้งตอนหลังมาทูอู้กันมุ้งเรื่องกำลังอู้เรื่องแบบสำคัญเดี๋ยวโทรมาจ่ายปัญหามันมัวลงแต่เลยเจ้าเลยฟังกึ่งชั่วโมงพอถึงวงเกินปุ๊บจะปิดเลยไม่อยากให้เสียลงตรงนั้นพอหันตัวกับไอ้พระใจคนตะกี้แต่การจะโทรเข้ามาก็ต้องมีเรื่องยังว่าขอสำคัญเห็นหน่อยเหมือนจะว่าต้นกำลังอะไรอย่ามันบัดได้นะรู้แต่อย่างว่าแต่นานาจิตต่างมันก็แล้วก็เห็นอย่างนึงโทรเข้ามาแล้วบ่ยอมรีวิทยุแหันตัวลงข้าผู้ชายพอเบาวิทยุน้อยที่จริงก็น่าจะได้หูกันครั้งแรกแล้วก็ต้องคือก่อนจะโทรเนี่ยประเด็นเนี่ยจะโทรเนี่ยจะต้องอยู่หน้าบ้านด้วยนะบ่ใช่ว่าฟังเสียงตัวเก่าออกวิทยุนะจ๊ะแล้วคนอื่นฟังบ่ได้ฟังแล้วเสียงมันหอนเข้าหูมันแสบหูแต่บ่ใช่ว่าจะมาว่าคนนั้นคนนี้นะเจ้าความคิดของเจ้าเป็นใจเพราะนั้นคือชั่วโมงหลังนี่จะบ่ฟังเลยพอดีตะกี้เปิดจับใส่ไอ้คนตะกี้เป็นมันเข้าท่าดีเจ้าแต่เจ้าตอนแรกว่าจะบหันออกความคิดเห็นนี่ไผ่กลัวเพิ่นจังหัวพอดีไอ้คนตะกี้เพิ่นขอสนับสนุนเป็นเรื่องจริงเลยเจ้าทุกคนจะต้องที่ฟังตัวลุงแล้วเพิ่นจะอย่างนี้เลยแบบชั่วโมงครึ่งชั่วโมงหลังนี่บ่ฟังเลยบ่รู้เรื่องรำคาญพอสุมาเลยเจ้าที่ใจเขาบอกรำคาญบางทีฟังตัวลุงเล่าประวัติเนี่ยก็เลยก็มาคาดรายการของตัวเนี่ยเขากำลังจะรู้เรื่องเนี่ยเป็นนั้นต้องเอามาตั้งต้นน้ำมันยังลำดับใหม่มันเลยบอกรู้เรื่องเลยสรุปดีกว่าต้องฟังเจ้าตัวนี้นะเจ้าใครจะจ้างก็บอกรู้นะเจ้ามันมีไผ่จ้างไผ่ว่ามาเต็มที่เลยวิทยุก็ยังได้ยินอยู่นักแกแต่ฮัลโหลไปสายเจ้าตุลุงเจ้าถ้าตุลุงจบรายการแล้วโทรไปเนี่ยแล้วใครจะตอบได้เจ้านั่นแหละนั่นก็เจ้าจะรบกวนอะไรอย่างรู้เนาะคนนั้นไปคนนี้ตอบมาก็ถูกแล้วรู้เนาะตุลุงเอาหมดเจ้าแล้วมันจะเป็นอย่างนะขั้นหมอกอันมาเป็นอย่างก็ต่อกันได้เหรอเปิ้นให้ถึงวันเราก็ฟังถึงวันแล้วคือเปิ้นหยุดรายการโทรมาเด้อแล้วมาไปตันล่ะมันก็โทรไปข้องตอบกันโทรไปข้องตอบกันข้องตุลุงว่าได้เจ้าตุลุงม่วนก่อนอย่างเงี้ยบอกม่วนอย่างไม่ยังสักอย่างทำหน้าที่ของตุลุงแล้วแล้วถ้าจบรายการแล้วโทรแล้วถ่ายจะมา5,000ตุลุงกับยุดแล้วนั่นก็เป็นปัญหาเอาหมดเจ้า กอง6 โมงเกินกับปิดวิทยุแล้วนั่นเนาะแล้วถ่ายกับรบกวนถ่ายรู้อย่างมาเดียวเนี่ยเนาะต้องคนตั้งใครฟังน่ะ
ตั้งคนตั้งชมเชยตุลุงฟังทุกอย่างแล้วแบบแล้วไปพูดที่ไหนเนาะว่าต่อแถมได้รู้แล้วมันคนหลายคนหนึ่งจะฟังอย่างหนึ่งคนหนึ่งจะบอกอย่างหนึ่งคนหนึ่งจะอู้อย่างหนึ่งคนหนึ่งถามอย่างหนึ่งอย่างคนละคนน่ะแล้วเขาไปตอบคนเดียวนั้นหนูไปได้ไหนเนาะตัวนี้โทรมาบอกเจ้าตัวเป็นยังโทรมาตัวกระทงมาซ้อมอย่างเดียวกันนั่นน่ะถ้าตุลุงจบรายการแล้วโทรแล้วตุลุงฮับที่วัดตุงกับเจ้าทีนี้ถ้ายืดแล้วเพิ่นก็มีสารอะไรอื่นแล้วมันก็ของไฟของมันเจ้ามาได้เข้าใจเสียงแล้วน่าจะอย่างอี้ก็ตอบด้วยกันฟังด้วยกันเนี่ยจ้ะฟังด้วยกันไผว่าอย่างมาฟังดีทั้งนั้นเลยเจ้าเนาะเลิศพรเจ้าว่าสาเจ้าโอ้หมดขึ้นอันนี้เรื่องหันตัวนะก็หันตัวอย่าเก้นชิ้นมาแย่งเขาใส่กันนะทำใจสบายว่าเตอะพอออกไม่ออกเวทีนี้เป็นเวทีที่เอาบอกพิษบอกเทียงกันนะเพิ่งใจไฟบอกเพิ่งใจไฟเหมือนอย่างลุงอู้นะบัตตาเสือเมนไม่จะตายมากินกับข้าวมันชอบไฟชอบมันห่มไฟห่มมันจังมันเตอะฟังขึ้นมาแล้วเป็นวันบัดเท่าเอาอะไรอย่างมาเป็นอารมณ์กันเลยจะมาเครียดมาแค้นเห็นบ่ได้ทุกอกทุกใจเห็นบ่ได้มันเป็นปี้เป็นน้องกันนะอู้กันลงส่งกันปอเรื่องการบ้านการเมืองก็เหมือนกันที่เสนอมาชาวบ้านชาวเมืองดีแต่หิหาค้าขายของผู้บริหารประเทศยุ่งยากแต่เหมาะฮัลโหลลุงเจ้าวันนี้รายการนั่นอย่างเจ้ารายการโอวาทีมีเพื่อนมาถามว่าวันเสาร์ที่2ของเดือนวัดโตปมีอะไรอย่างเป็นว่าเจ้าอย่างหมดมันบัดถึงขนาดนั้นเตือนเลยบัดได้ประกาศเป็นยังจะบอกมีไปทำกับเจ้าเพิ่นโทรมาถามเจ้าบอกเรื่องเจ้าเพิ่นมาถามคุณนายเนาะเพิ่นว่าพระโสมีอย่างกาเพิ่นว่ามีเสาเจ้าของเดือนเป็นว่าบอกเจ้าบอกบ่มีนะเจ้าว่าวันเสาร์ที่2ของเดือนมันตรงกับวันที่12สิงหาคมวันแม่ของชาติวันที่12สิงหามันเป็นวันเสาร์ที่2ของเดือนจะได้มีการอธิบายฮัลโหลวันแต่ครับตะลุงครับตะลุงวันนี้ขนาดฟังธรรมะเนาะครับ อันนี้ผมเป็นพระเจ้าเนาะครับ ขนาดฟังธรรมะแล้วได้ใส่ลมกันได้ยังมีที่ดีมาหน้าอยู่นะครับให้หันได้มันอย่าเกณฑ์สิ้นมาแย่งใช่กันดีบได้เกี่ยวกับงานเล่นตะกุยกันนั่นน่ะระบายม่วนได้แล้วครับม่วนรายการตะลุงนี่มีถึงครบรถนะครับครับโทรมาอู้กับตะลุงมาได้ครับยินดีนะครับครับผมไม่แสครับครับอย่างเอี้ยเนี่ยบอกออกไม่ออกต่างคนต่างใครอู้นมัสการตุลุงเจ้านานาจิตตังนะเจ้านั่นแม่นใครก็ใครฟังใครก็ใครนี่น่าเห็นอกเห็นใจตุลุงนะเจ้าเป็นยังเพราะว่าเขาก็ต้องอุเบกขาของคนฟังเป็นปันเป็นหมื่นนะเจ้าต้องเห็นใจคนนั้นคนนี้บางครั้งเราต้องวางเฉยเพราะว่าเขาเป็นชาวพุทธนะเจ้าจะรู้เหมือนใจเฮากู้อย่างนี่มันก็เป็นไปบ่ได้นะเจ้าแม่ต้องวางเฉยเพราะว่าเฮาฟังกันเป็นปันนี่นะเจ้าหลายจังหวัดอันนั้นเจ้าแม่หลายจังหวัดบางคนจะมาตอบโต้กันในวิทยุนะเจ้าเพราะคนฟังนักเดี๋ยวเปิ้นจะดูถูกดูแคลนเจ้าเที่ยวใหม่เฮานะเจ้านาตุลุงเจ้าต้องวางเฉยห้องเพราะว่าเขาเป็นชาวพุทธเจ้าอุเบกขาเนาะต้องไปปฏิบัติธรรมนักๆฟังธรรมะนักๆเจ้าปล่อยซึมซับเปลี่ยนจิตใจไปนะเจ้านมัสการมันแหกมาตั้งแต่วันนั้นล่ะออกประท้วงไผ่พร้อมตุลุง
ตั้งวันนั้นมาละวันนี้ก็เลยเอากันใหญ่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหลวงพ่อครับครับผมจากวัดวังสิงห์คำนะครับวังสิงห์คำวันนี้ม่วนเนาะวันนี้ม่วนวิวเลยตัดละแต่ทั้งเทมมีไม่ได้ยินละไม่ได้ยินแล้วเนาะพอยังได้จบเลยตัดรายการไปละทางนี้ก็ตุ๊ดละอันมีหลายรสชาติวันจันไปหัวเกี้ยนจะออกมาประท้วงคำเนอว่าหัวเกี้ยนจะประท้วงของพ่อคำเนอฮัลโหลยังใครจะประท้วงอ่ะว่าตะคืนนะกะระวังหัวเลี้ยหัวเกี้ยนจะมาประท้วงของพ่อคำเนอครับการวัดสายพ่อนะครับจะปั่นปอนนะเนอะยกมือไหว้เนอะสัพปีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวะตวนตรายโยสุขีที่คายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสานิจังวุธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ชมรมสถานีวิทยุเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาภูมิใจเสนอธรรมนิยายเรื่องท่องขุมนรกให้เสียงภาคโดยทีมงานนุชและสหายกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมบาปกรรมมีจริงใครก่อกรรมทำเข็นไว้ตายแล้วต้องตกนรกรับโทษทันทุกทรมานแสนสาหัสนี่คือความจริงที่ได้ถูกเปิดเผยขึ้นตามบัญชาของเทพเจ้าองค์ยิกเซียนฮ่องเต้โดยร่างทรงเอกแห่งศาลาประทับทรงเสี่ยเฮียงตึงแห่งไทจุงเกาะไต้หวันซึ่งได้ถอดกายทิพย์ตามเสด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอู่ฮุกไปท่องยมโลกแล้วถ่ายทอดให้ชาวโลกได้รับรู้ถึงผลกรรมใหม่และต่อไปนี้คือเรื่องราวของท่องขุมนรกท่องขุมนรกตอนชมว่าการอเวจีมหานรกที่ 8และเข้าเฝ้าสมเด็จพระยายมเพ่งเต้งอวงสมเด็จองค์หันเจ้าจี้กงอวกอุกนำพากายทิพย์ของนายเอี้ยเซียนเซ็งต่างสงเอกไปท่องยมโลกชมศาลาว่าการอเวจีมหานรกที่ 8และเข้าเฝ้าสมเด็จพระยายมเพ่งเต้งอวงเมื่อวันที่ 24 เดือนมีนาคม
ศักราช 2521 เรื่องราวมีดังนี้ ทำจิตนิ่งเหมือนเงาจันทร์ในน้ำใส ฝึกจิตใจให้ศึกษาพระธรรมก่อนพุทธองค์ทรงดอกไม้เป็นคำสอนแดนมังกรพระโพธิธรรมชี้นำพาแสงของดวงจันทร์ว่าแต่เป็นแสงที่ไม่ระคายเคืองดวงในตาจึงเรียกแสงนี้ว่าเป็นแสงจิตผู้ปฏิบัติสมาธิต้องทำใจให้นิ่งเหมือนกับแสงของดวงทั้งนี้เป็นการแสดงให้รู้ว่าใจผ่องแผ้วบริสุทธิ์ปราศจากความกังวลห่วงใยในเรื่องของทางโลกแสงจันทร์มีความสว่างสม่ำเสมอกันถึงแม้จะเห็นว่าแสงจันทร์สงบนิ่งแต่ไม่ได้นิ่งอยู่กับที่และมืดมัวมีการเคลื่อนไหวอยู่ในระหว่างของความนิ่งตลอดเวลาซึ่งจะเห็นเงาแสงสะท้อนของดวงจันทร์ตามแหล่งน้ำทั่วไปได้อย่างชัดเจนชาวโลกถึงแม้จะนั่งนอนยืนเดินอยู่บนพื้นที่ที่เป็นหินอ่อนหรืออยู่ตามเส้นทางที่ปูราบด้วยยางตลอดจนอยู่ภายในบ้านที่ประดับด้วยเครื่องเรือนอันสูงค่ากว่าตามแต่ร่างสังขารของคนไม่ว่าจะไปถึงที่ไหนแห่งใดย่อมไม่พ้นเท่าของฝุ่นละอองไปได้และถึงแม้จะมีเครื่องดูดฝุ่นน้ำยาความสะอาดกับผงซักฟอกหรือจะเปลี่ยนเสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่เสมอก็ตามทีแต่ก็ยังมีฝุ่นละอองอยู่นั่นเองทั้งนี้เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นว่าที่โลกมนุษย์ไม่ว่าที่ไหนก็เต็มไปด้วยสิ่งยั่วยวนก่อให้เกิดกิเลสตัณหาสิ่งเหล่านี้ยังคงความเศร้าหมองทนทุกข์ทรมานแก่สัตว์โลกอย่างยิ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งพระพุทธองค์ทรงประชุมพระสาวกที่เขาคิชกูฏพระองค์ทรงถือดอกไม้แสดงเป็นปริศนาธรรมขณะนั้นมหากัสสปะอัครสาวกท่านได้เห็นพร้อมกับแย้มสวนด้วยรู้อยู่ในใจทันทีว่าเรื่องของดอกไม้นี้มิใช่ธรรมดาแต่เป็นดอกไม้ที่พระพุทธองค์ทรงให้หมายถึงเรื่องของกามคุณทั้งห้าได้แก่รูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัสสิ่งเหล่านี้ถ้าใครได้เห็นและแตะต้องจะทำให้หลงไหลมัวเมาถึงกับก่อให้เกิดความทุกข์ขึ้นได้และที่ข้ามาร่ายกิ่งหลิวให้ดูในวันนี้ก็เช่นเดียวกันในผู้ที่หลงไหลมัวเมายังสงสัยว่าข้าแกล้งสร้างเรื่องขึ้นเองซึ่งคิดว่าไม่เกิดประโยชน์แก่พวกเขาฉะนั้นจึงมีแต่ความเฉยเมยสำหรับผู้ที่มองดูด้วยสติปัญญาได้เกิดเป็นสิ่งสะดุดใจขึ้นเพราะการร่ายหลิวเป็นการชี้เห็นถึงเจตนาของข้าที่มีต่อสัตว์โลกทั้งปวงฉะนั้นผู้ที่ฉลาดจึงได้รับสิ่งที่ประมาณค่ามิได้ไปด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสซึ่งง่ายยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือเหมือนกับเมื่อครั้งกระโน้นสมเด็จพระโพธิธรรมมาเผยแพร่พุทธศาสตร์ในตะวันออกไกลท่านชี้แนะให้ทุกคนปฏิบัติธรรมทางใจโดยให้ยึดพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งกับให้ทิ้งอกุศลมูลที่เป็นรากเหง้าแห่งความชั่วคือโลภโกรธหลงเพื่อให้เกิดศีลสมาธิปัญญาซึ่งจะนำตนไปสู่ความสุขความเจริญได้และท่านยังชี้ให้ทุกคนได้รู้ต่อไปด้วยว่าเมื่อปฏิบัติได้ถึงขั้นสูงสุดแล้วธรรมะจะมีศูนย์รวมอยู่ที่ใจแห่งเดียวแต่พวกสัตว์โลกที่หลงไหลมัวเมาจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นเหล่านั้นกลับสำคัญว่าสมเด็จพระโพธิธรรมท่านจะมาหลอกเอาเงินจากพวกเขาไปนี่แหละเพราะความไม่รู้ที่สืบเนื่องมาจากโลภะโทสะและโมหะ อันที่จริงทองที่พวกเขามีอยู่นั้นไม่ใช่จะมีราคาค่างวดอะไรเลยไม่ต้องหวงกำไว้แน่นจนไม่ยอมมือในที่สุดจะไม่ต้องถูกลูกหลานเอาไปจนหมดเกลี้ยงเลยถ้าเป็นข้าแล้วก็อย่าว่าแต่เงินเลยหากเป็นที่ประสงค์ขององค์พระโพธิธรรมแล้วแม้แต่หัวใจก็จะผ่าควักเอาออกมาถวายให้แก่ท่านเพื่อขอแลกกับหัวใจของความเป็นพระมรสาวัตรที่พระอาจารย์เทศนาไว้มากมายถ้าชาวบ้านเขาฟังไม่เข้าใจจะไม่กลายเป็นสิ่งปฏิกูลที่หาประโยชน์ไม่ได้ไปหรือขอรับสิ่งที่เป็นปฏิกูลยิ่งจะมีประโยชน์และราคาข้างงวดมากเจ้าดูขยะที่อยู่บนรถบรรทุกนั่นอะไรขยะสมัยนี้มีค่ามหาศาลจะมีคนบางจำพวกมองดูด้วยความตื่นเต้นราวกับเป็นทองคำไม่เฉยบ้างก็ทิ้งบ้างก็เก็บไม่มีอะไรที่จะต้องเสียเลยแต่ต้องมองดูด้วยปัญญาจึงสามารถจะรู้คุณค่าของสิ่งเหล่านี้ได้ในบรรดาผู้คนที่เป็นเศรษฐีมากมีเงินเท่าไหร่พวกเขาจะมองสิ่งปฏิกูลที่เหมือนกับทองคำเหล่านี้เป็นก้อนกรวดหินดินทราย
ทั้งนี้เพราะว่าไม่รู้คุณค่าเนื่องจากได้รู้มานานแล้วและยังหลงเชื่ออยู่อีกว่าขยะเป็นสิ่งสกปรกและไม่มีคุณค่าแต่อย่างใดเอียสิงวันนี้เราเตรียมตัวออกเดินทางทุ่งยมโลกกันกระผมไม่ทราบว่าพระอาจารย์จะไปที่ใดขอรับวันนี้จะไปที่ศาลาว่าการอเวจีมหานรกที่ 8เจ้ารีบขึ้นพุ่มตัวแล้วเตรียมตัวออกเดินทางกระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้ขอรับถึงแล้วเอี้ยซิงลงจากพุ่มดอกบัวได้กระผมแล้วขอรับพระอาจารย์เอี้ยซิงเห็นอยู่ข้างหน้าคือศาลาว่าการพญายมที่ 8และเห็นยมเทพที่เฝ้ารักษาการประตูเข้าไปเรื่องแล้วกระผมเห็นสมเด็จพระยมพร้อมพระราชการเชียนเสด็จลงมาให้การต้อนรับแล้วบนหน้าศาลาว่าการมีป้ายเขียนไว้ว่าศาลาว่าการอเวจีมหานรกที่ 8แห่งเต็งอ้วงสมเด็จพระยมฉลององค์ด้วยเครื่องทรงลายมังกรพระพักเคร่งขรึมน่าเกรงขามมากท่านเสด็จลงมาถึงลานบันไดหน้าศาลาว่าการกราบถวายสมเด็จเพ่งเต็งอ้วงพร้อมเซียนผู้อาวุโสทุกองค์ครับแล้วก็ผมมาจากนครไทจุงและเป็นร่างทรงเอกอยู่ในศาลาเสี่ยงตึงชื่อเอี้ยเสี่ยงเซ็งได้ติดตามอาจารย์มายังศาลาว่าการอันทรงเกียรติของพระองค์ในวันนี้ขอพระราชทานข้อมูลสร้างหนังสือธรรมะสำหรับให้การอบรมเตือนใจแก่ชาวโลกครับเอี้ยเสี่ยงเซ็งลุกขึ้นแล้วเชิญตามสบายท่านทั้งสองต้องเดินทางจนทั่วยมโลกเพื่อหาข้อมูลสร้างหนังสือด้วยความเหน็ดเหนื่อยเชิญนั่งพักผ่อนที่ห้องรับรองบนศาลาว่าการผมขอขอบใจพญายมที่ประทานความเมตตาครับนอกบริเวณศาลาว่าการมีพวกวิญญาณรอรับการพิจารณาคดีอยู่เป็นจำนวนมากพอพวกเขาเห็นคณะของเราเข้าต่างแสดงออกถึงความตื่นตระหนกไปตามๆกันบ้างก็ถูกนักการยมบาลเฆี่ยนตีและกำลังร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดเชิญสมเด็จพระจี้ฮุกกับเอี้ยเสี่ยงเซ็งนั่งตามสบายขณะนี้ได้พักการพิจารณาคดีไว้เพราะด้วยความดีใจที่จะได้สนทนากับท่านทั้งสองยมเทพถวายน้ำชาพร้อมแล้วเชิญสมเด็จพระจี้กงอัวฮุกเอี้ยเสี่ยงเซ็งดื่มน้ำชาอย่าต้องเกรงใจเชิญท่านทั้งสองดื่มน้ำชาข้ารอให้การต้อนรับมานานแล้วท่านทั้งสองเพิ่งเสด็จมาถึงที่นี่ในวันนี้เป็นความจริงที่จะทำความดีให้สำเร็จได้ต้องมีความอดทนพยายามอย่างท่านทั้งสองเนื่องจากการเดินทางมาหาข้อมูลในยมโลกแต่ละครั้งมีเวลาจำกัดฉะนั้นจึงต้องใช้เวลาในการนี้ยาวนานออกไปแต่ยังดีที่สานุสิทธิทุกคนในศาลาเสี่ยเฮียงตึงต่างมีความศรัทธากับให้ความร่วมมือเพื่อการกุศลทั้งกลางวันและกลางคืนซึ่งช่วยให้การสร้างหนังสือหน้ามาด้วยดีโดยตลอดถึงแม้จะล่าช้าไปบ้างก็มีความแน่นอนหนังสือเล่มนี้จะเป็นทิพย์คัมภีร์อันยิ่งใหญ่ของสัตว์โลกทั้งมวลจึงต้องใช้เวลามากเป็นธรรมดาและที่สมเด็จพญายมต้องรออยู่เป็นเวลานานอาตมาขอประทานอภัยกระผมติดตามพระอาจารย์เดินทางมาถึงยมโลกสมเด็จพญายมกับราชการได้เมตตาประทานการต้อนรับเป็นอย่างดีกระผมรู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งแต่ให้เสียดายที่ตัวของกระผมเองปฏิบัติธรรมได้เท่าที่ควรขอรับเอี้ยเสี่ยงเซ็งการปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องง่ายถึงแม้จะมีเวลาเพียงเล็กน้อยก็ต้องขนขวายอย่าให้เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์และจะผิดพลาดไม่ได้เพราะการปฏิบัติธรรมเหมือนกับดำรงชีวิตอยู่บนทางสองแพร่งคือได้กับเสียทำไมสามารถจะยึดถือไว้มันคงตลอดเวลาและคลายความเชื่อมั่นลงเมื่อใดสิ่งที่เราตั้งใจต้องการแต่เดิมมานั้นคือธรรมะจะหาไม่พบซะแล้ว
อย่างไรก็ตามยังไม่ต้องตำหนิเองในเมื่อรู้ว่าไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควรในเพียรพยายามต่อไปเพื่อค้นหาสิ่งที่เราต้องการคือธรรมะกลับคืนมาให้ได้ต่อเมื่อค้นพบแล้วจึงถือว่าไม่มีอะไรที่ต้องสูญเสียข้อสำคัญของการปฏิบัติธรรมต้องมีความเชื่อมั่นและแน่วแน่ใจประพฤติปฏิบัติตลอดไปให้ถึงที่สุดของการดำรงชีวิตนั่นละจึงจะเป็นตัวของตัวเองได้ที่สมเด็จพญายมได้เมตตาประทานคำสั่งสอนกระผมขอน้อมรับใส่ใจไว้ด้วยความเคารพสำหรับการเดินทางมาถึงที่นี่ในวันนี้ได้ขอประทานคำแนะนำเหตุการณ์ทั่วไปของศาลาว่าการพญายมที่ 8เพื่อนำไปเผยแพร่ให้เป็นที่ทราบแก่ชาวโลกครับสำหรับเรื่องนี้ยินดีมากข้าดำรงตำแหน่งเป็นพญายมศาลาว่าการอเวจีมหานรกที่ 8แห่งยมโลกและการดำเนินคดีที่ศาลาการแห่งนี้ล้วนแต่เป็นพวกวิญญาณบาปที่พ้นโทษทรมานมาจากศาลาว่าการที่ 1 ถึงที่ 7แล้วแต่ยังต้องส่งมาตรวจสอบเพื่อพิจารณาตัดสินลงโทษความผิดที่ยังตกค้างอยู่ให้ครบถ้วนและที่ศาลาว่าการแห่งนี้มีขุมนรกใหญ่ชื่อว่าขุมไฟมหานรกนอกจากนี้ยังมีขุมนรกที่เป็นบริวารอีก16สำหรับใช้เป็นสถานที่ทรมานพวกวิญญาณของชาวโลกที่ก่อกรรมบาปหนาไว้และวันนี้ข้าขอบอกฝากไปถึงชาวโลกด้วยว่าพึงระวังรักษาตนเองให้อยู่ในขอบข่ายของศีลธรรมกระทำตัวให้ดีที่สุดของความเป็นมนุษย์ศึกษาหลักธรรมให้เข้าใจทั้งประพฤติปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นพยายามค้นคว้าหาความเป็นมาของมนุษย์ได้อย่างไรและตายแล้วดวงวิญญาณไปที่ไหนทั้งนี้เพื่อไม่ต้องตกลงไปอยู่ในขุมนรกและกลับมาเวียนว่ายอยู่ในวัฏทุกข์อีกต่อไปกระผมมีปัญหาจะขอเรียนถามสมเด็จพญายมครับเนื่องจากมีคนจำนวนมากถามกระผมว่าเพราะเหตุใดจึงไม่เปิดเผยชื่อสกุลและที่อยู่ของพวกวิญญาณบาปลงไว้ในหนังสือห้องขุมนรกถ้าสามารถจะเปิดเผยได้จะทำให้ข้อเตือนใจจากหนังสือเล่มนี้มีอานุภาพต่อชาวโลกมากยิ่งขึ้นเพราะชาวโลกสมัยนี้มีหลักฐานยืนยันให้เห็นและพิสูจน์จึงจะยอมเชื่อถือแต่ถ้าไม่มีข้อมูลหลักฐานให้ตรวจสอบเกรงว่าจะทำให้ความเชื่อถือลดน้อยลงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ผมขอสมเด็จพญายมได้โปรดประทานชี้แจงให้ความกระจ่างแก่ชาวโลกผู้สงสัยด้วยขอรับเรื่องนี้สำคัญมากจริงแล้วพวกวิญญาณบาปที่อยู่ในขุมนรกแต่ละแห่งต่างรังเกียจต่อการที่มีกายทิพย์มนุษย์เข้าไปสอบเบื้องหลังของพวกเขาและเรื่องนี้องค์สมเด็จเง็กเซียนฮ่องเต้ทรงมีพระบรมราชานุญาตไว้ว่าพวกวิญญาณนักโทษไม่ต้องแจ้งชื่อสกุลและถิ่นที่อยู่เพียงให้สารภาพพฤติการก่อกรรมบาปของพวกเขาแต่ละตนที่กระทำไว้เมื่ออดีตชาติตามความจริงและปัญหานี้ทางการยมโลกได้ใคร่ครวญแล้วว่าการเปิดเผยชื่อสกุลและที่อยู่ลงไว้ในหนังสือท่องขุมนรกเล่มนี้ถึงแม้จะทำให้การอบรมขัดเกลาเตือนใจแก่ชาวโลกมีอานุภาพมากขึ้นก็ตามแต่การที่เอาความชั่วร้ายของคนออกไปประจานอย่างเปิดเผยทั้งหมดนั้นเกรงว่าจะทำให้ชาวบุตรหลานของพวกเขาที่ยังมีชีวิตอยู่ได้รับความอับอายยิ่งกว่านั้นยังจะเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดกรณีพิพาทขึ้นได้ทั้งนี้กลายเป็นการก่อความมิชอบขึ้นซึ่งขัดต่อเจตนาเพื่อการโปรดสัตว์ด้วยเหตุนี้จึงระงับการเปิดเผยชื่อสกุลของพวกวิญญาณบาปที่ให้สัมภาษณ์ตายไว้และด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งคนดีถึงจะก็ยังคงเป็นคนดีแต่คนที่ชั่วช้าเลวทรามแล้วไม่ยอมแก้ไขเปลี่ยนแปลงก็ยังเป็นคนชั่วอยู่นั่นเองฉะนั้นถ้าใครก่อกรรมบาปหนาชั่วช้าก็ต้องจับกุมเอาไว้ก่อนแล้วค่อยว่ากันซึ่งมันจะเป็นต้องถามว่าอะไรอยู่ที่ไหนสำหรับผู้คนที่ยังมีชีวิตใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องสวรรค์กับนรกทางบุญบาปจะมีหรือไม่ก็ไม่สำคัญแต่ถ้าก่อกรรมทำเข็ญและสวรรค์ต้องตกลงไปอยู่ในมือของพญายมจึงจะเชื่อเรื่องของบาปบุญคุณโทษแล้วก็ไม่ดำเนินการซะแล้วเอียดเซ็งวันนี้หมดเวลาแล้วรอไว้วันหน้าเราจะมาขอเข้าชมขุมนรกต่างๆอีกครั้งหนึ่งเตรียมตัวเดินทางกลับศาลาเสี่ยเฮียงตึงขอรับพระอาจารย์กระผมขอขอบพระทัยสมเด็จพญายม
ที่ประทานการต้อนรับเป็นอย่างดี ขอกราบลาขอรับ ยมเทพทั้งหลายตั้งแถวทรงเสด็จ กระผมนั่งสมาธิบนพุ่มดอกบัวเรียบร้อยแล้ว เชิญพระอาจารย์ออกเดินทางกลับได้ขอรับ ถึงศาลาเสี่ยเฮียงตึงแล้วเอี้ยเสียงลงจากพุ่มดอกบัวกายทิพย์เข้าสู่ราท่องขุมนรกตอนชมขุมนรกบทร่างวิญญาณศาลาเสกเฮียงตึงจัดพิธีอัญเชิญพระราชสารพระบรมราชโองการในองค์เง็กเซียนฮ่องเต้พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ให้สมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงกัวฮุกรีบดำเนินการส่งมอบทิพย์คัมภีร์ท่องขุมนรกให้ทันเทศกาลไหว้พระจันทร์องค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงกัวฮุกจึงรีบนำพากายทิพย์นายเอี้ยเสี่ยงเสกตางทรงเอกไปท่องยมโลกชมขุมนรกรถบทร่างวิญญาณเมื่อวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2521 เรื่องราวมีดังนี้เทพเจ้าฝ่ายพิธีการศาลาเสี่ยเฮียงตึงเสด็จประทับ เนื่องด้วยขณะนี้ องค์อัครเสนาบดีฝ่ายในพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ทรงอัญเชิญพระบรมราชโองการขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้กำลังจะเสด็จมาถึงศาลาเสี่ยเฮียงตึงจึงเชิญเทพเจ้ายมบาลประจำเมืองพร้อมคณะออกไปรอถวายรับเสด็จนอกเขตเมือง5 ลี้กับให้เทพชั้นผู้น้อยออกไปรอถวายรับเสด็จนอกเขตเมือง10 ลี้และให้สานุสิทธิ์ทุกท่านที่อยู่ภายในบริเวณศาลาเสี่ยเฮียงตึงตั้งอยู่ในความสงบเงียบเพื่อรอถวายการต้อนรับเสด็จองค์อัครเสนาบดีฝ่ายในพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์เสด็จประทับทรงเทศกาลไหว้พระจันทร์แจกคัมภีร์ให้โลกมีแสงธรรมยิ่งเจิดจ้าจัดพิธีมอบหนังสือพวนโอลาโทษนาได้อภัยเมื่อเสร็จการ คืนวันนี้ข้าได้รับพระราชบัญชาให้อัญเชิญพระบรมราชโองการมาอ่านประกาศให้ทราบทั่วกันให้เทพและมนุษย์ก้มศีรษะลงแล้วตั้งใจฟังพระบรมราชโองการดังความต่อไปนี้สมเด็จเง็กเซียนฮ่องเต้พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์มีพระบรมราชโองการให้ประกาศว่าเนื่องจากผลของการประชุมแห่งสวรรค์มีมติมอบให้ศาลาเสี่ยงเฮียงตึงที่นครไทจุงแห่งเกาะไต้หวันดำเนินการสร้างหรือท่องขุมนรกขึ้นเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2519 ซึ่งเป็นเทศกาลไหว้พระจันทร์และจะครบกำหนด 2 ปีในวันที่ 17 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2521 ระหว่างนั้นได้กำหนดให้เอี้ยเซี่ยเซงถอดกายทิพย์เดินทางจากโลกมนุษย์ไปหาข้อมูลตามขุมนรกต่างๆที่อยู่ในปกครองของมหานรกทั้ง10 แห่งในยมโลกซึ่งได้เห็นสภาพเหตุการณ์ดวงวิญญาณของคนที่ก่อกรรมบาปตกลงไปทนทุกข์ทรมานอยู่ในขุมนรกมากมายและได้รวบรวมข้อมูลนำมาเปิดเผยไว้
ในหนังสือท่องขุมนรกเล่มนี้ทั้งหมด พร้อมกับนำข้อความตีพิมพ์เผยแพร่ในนิตยสารนักปราชญ์ที่ออกเป็นประจำทุกเดือน อย่างไรก็ตามเรื่องของการโปรดสัตว์โลกสำคัญมากและจำเป็นต้องรีบด่วนฉะนั้นจึงให้สร้างหนังสือท่องขุมนรกให้เสร็จพร้อมกับจัดพิมพ์เป็นรูปเล่มส่งมอบภายในวันที่ 16 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2521 ซึ่งเป็นวันเทศกาลไหว้พระจันทร์ของชาวจีนและเมื่อถึงกำหนดวันดังกล่าวให้นำหนังสือท่องขุมนรกจำนวน 108 เล่มขึ้นทำพิธีมอบถวายไว้บนแท่นบูชาในโอกาสเดียวกันให้นำไปเผาไฟต่างหากอีก3 เล่มทั้งนี้เป็นการมอบถวายให้1 เล่มกับมอบถวายให้ทางการแห่งยมโลก1 เล่มและมอบถวายให้ทางการยมบาลเมืองที่โลกมนุษย์ทุกแห่งอีก1 เล่มรวม3 เล่มถวายไว้เป็นหลักฐานใน3 ภพเพื่อแสดงให้เห็นว่าได้ปฏิบัติภาระหน้าที่การสร้างหนังสือท่องขุมนรกตามมติในที่ประชุมแห่งสวรรค์สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทางการคณะต่างๆในยมโลกที่เกี่ยวข้องและให้ความร่วมมือถือว่ามีความดีความชอบนอกจากจะได้รับบำเหน็จรางวัลตามผลของการปฏิบัติหน้าที่แล้วยังจะมีการนิรโทษกรรมให้แก่พวกวิญญาณบาปเป็นครั้งใหญ่อีกด้วยนอกจากนี้จะจัดให้มีการเฉลิมฉลองที่สร้างทิพย์คัมภีร์เล่มนี้ได้สำเร็จรายละเอียดต่างๆจะแจ้งและมอบให้องค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งยมโลกเป็นฝ่ายดำเนินการส่วนผู้ที่ให้ความร่วมมือในการสร้างหนังสือที่โลกมนุษย์กับผู้จิตศรัทธาอุทิศปัจจัยพิมพ์หนังสือแจกเป็นธรรมทานและผู้ที่ช่วยเป่าประกาศเผยแพร่ล้วนมีความดีความชอบในด้านผลบุญซึ่งควรแก่การรางวัลตามผลของงานฉะนั้นในระหว่างทำพิธีส่งมอบหนังสือให้นำรายชื่อกับที่อยู่และจำนวนเล่มที่บริจาคพร้อมความประสงค์ของผู้อุทิศจัดพิมพ์เป็นเอกสารแบบราชการให้ถูกต้องชัดเจนแล้วจัดเผาถวายพระผู้อยู่เบื้องบนเพื่อรวบรวมกุศลกรรมและดลบันดาลให้ตามคำขอที่พึงสมควรในโอกาสต่อไปอันหนึ่งตลอดเวลาเกือบ2 ปีที่ผ่านมาบรรดาสานุสิษย์ในศาลาเซี่ยเฮียงตึงได้ปฏิบัติภาระหน้าที่การช่วยสร้างหนังสือด้วยความเหนื่อยยากและพร้อมกันนี้ต่างก็ได้ผลสำเร็จจากการดลบันดาลเป็นอันมากฉะนั้นจึงหวังว่าบรรดาสานุสิษย์ทุกคนจะได้พยายามให้ความร่วมมือปฏิบัติภาระหน้าที่การกุศลต่อไปโดยไม่ย่อท้อเพื่อช่วยให้ชาวโลกได้ดำรงชีวิตอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมและเพื่อเป็นกำลังช่วยแก้ไขความเสื่อมทรามศีลธรรมในมนุษยชาติให้ดีขึ้นจวบจนกระทั่งเกิดความสันติขึ้นโดยทั่วไปทั้งหมดนี้ให้เป็นตามพระบรมราชโองการผู้ใดฝ่าฝืนมิได้วันที่ 8 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2521 ประพฤติธรรมในเขตขันธเสมาไขปัญหาที่หลงไหลให้คลายสิ้นนกกระเรียนเต่ายืนหลับเหมือนจำศีลไม่ทวินในกามรูปจิตผ่องใสได้รับพระราชสารมีพระบัญชาให้ส่งมอบหนังสือท่องขุมนรกภายในวันที่ 17 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2521 ซึ่งเป็นวันเทศกาลไหว้พระจันทร์ของปีนี้โอ้อะไรสิเนี่ยอาตมาต้องว้าวุ่นมากทีเดียวเรื่องของการเดินทางไปหาข้อมูลตามขุมนรกต่างๆต่อนัดหมายไว้เรียบร้อยแล้วถ้าไม่เดินทางไปตามเวลาและเมื่อผลกำหนดหากต้องถูกยกเลิกหมายกำหนดการนั้นเอียดเสียงเอ้ยเจ้าก็จะเดินทางไปยมโลกอีกไม่ได้ขุมนรกไม่ใช่สถานที่สำหรับให้ใครทดลองล้อเล่นได้เราจะต้องเดินทางไปตามหมายกำหนดการเมื่อนิพนธ์หนังสือเสร็จและส่งมอบให้ตามพระบัญชาก็เป็นอันว่าหมดภาระหน้าที่จะทำให้สบายใจขึ้นอีกมากไม่มีหนี้สบายที่สุดตัวเรายังมีหนี้ที่เป็นภาระต้องให้การตรวจสัตว์โลกอยู่
ถ้าใช้หนี้ที่เป็นภาระในขณะนี้เสร็จแล้วก็จะร่วมใจได้ แต่ชาวโลกไม่รู้หรอกว่าถ้าช่วยให้พวกเขาขึ้นไปอยู่สวรรค์กันหมดแล้วคำว่าพระอ้วกฮุกที่ชาวบ้านเขาตั้งฉายาให้ข้าไว้ก็จะอยู่ต่อไปไม่ได้ เป็นเพราะเหตุใดขอรับ ก็เพราะว่าพระกับสัตว์โลกแยกกันไม่ได้ แต่ถ้าต้องแยกจากกันแล้วคำว่าพระจะไม่มีใครใช้เรียกเนื่องจากคำว่าพระเป็นชื่อปลอมที่สมมติขึ้นมาซึ่งเหมือนกับชื่อของชาวโลกที่ใช้เรียกกันทั่วไปฉะนั้นชาวโลกทั้งหลายอย่าได้หลงไหลในสิ่งที่เป็นรูปธรรมเพราะเป็นสิ่งที่ไม่ถาวรเอียสิงเตรียมตัวเดินทางไปยมโลกขึ้นพุ่มดอกบัวได้แล้ว กระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้ว เชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้ขอรับ อ่ะถึงแล้วลงจากพุ่มดอกบัวได้แล้ว ผมลงจากพุ่มดอกบัวแล้วไม่ทราบว่าพระอาจารย์จะไปที่ขุมนรกใดขอรับ เยสิงจะมองดูข้างหน้าโน้นมีเปลวไฟพุ่งสูงขึ้นสีฟ้านั่นล่ะคือขุมนรกมหันตทุกข์ โอ้พระอาจารย์ขอรับมีไอร้อนระอุมาถึงที่นี่ และรู้สึกว่าจะร้อนมากด้วย ผมคิดว่าเราเปลี่ยนที่ไปดูกันเถิดขอรับ ก็ดีเหมือนกันนะคราวก่อนเราเคยไปดูที่ขุมไฟมหานรกมาแล้วซึ่งก็ไม่ต่างกับขุมนรกแห่งนี้เท่าไหร่นักเพียงแต่ที่ขุมไฟมหันตโทษแห่งนี้มีความร้อนสูงกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเจ้าเดินตามข้าไปก็แล้วกัน พระอาจารย์ขอรับกระผมเห็นพวกยมทูตต่างควบคุมพวกวิญญาณบาปเดินไปมากันฝักไขว่และส่งเสียงร้องตวาดผู้วิญญาณบาปไปตลอดทางราวกับว่าอยู่ในสถานทรมานที่น่ากลัวมากและขอเรียนถามพระอาจารย์ว่าพวกยมทูตเหล่านี้บางโอกาสจะปรากฏให้เห็นร่างเป็นคนหัวเป็นควายและบ้างก็เห็นหน้าเป็นม้าแต่บางครั้งก็เห็นเหมือนกับเป็นคนธรรมดาทั้งนี้เป็นเพราะเหตุใดครับ ยมทูตโดยทั่วไปทางการยมโลกเรียกว่ายมทูตกับนำมากก็เรียกว่านายที่7กับนายที่8และบางก็เรียกกันอีกอย่างว่าฮวมบอกคิวกับเจียปิกอังร่างของยมทูตเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเช่นดวงวิญญาณของคนจำพวกที่ก่อกรรมบาปหนาชั่วช้ามากยมทูตจะควบคุมด้วยการแปลงร่างปรากฏให้วิญญาณบาปเห็นเรากับพยักมารทำให้หวาดกลัวทั้งกับมือเท้าอ่อนปวดเปียกยอมให้จับกุมได้โดยง่ายแต่ถ้าเป็นดวงวิญญาณจากคนที่ไม่ได้ก่อกรรมทำบาปใดไว้ต่างก็ไม่สงสัยและหวาดกลัวต่อกันดังที่กล่าวกันว่ามิได้ก่อกรรมทำชั่วอะไรไว้แม้มีใครเรียกค่ำคืนไม่ตื่นกลัวเป็นต้นชาวโลกกระทำความผิดและต้องพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเหมือนวิญญาณบาปพบยมทูตห่วมบอกอยู่กับเจียบปิกอังบ้างถึงปัสสาวะอุจจาระไหลราดเลยทีเดียวสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจมีกุญแจมือกับปืนเป็นอาวุธประจำกายส่วนยมทูตขาวกับดำมีโซ่ตรวนและเครื่องทรมานเป็นอาวุธประจำกายเช่นกันชาวโลกผู้บริสุทธิ์มองตำรวจเป็นผู้ให้ความคุ้มครองอารักขาย่อมใกล้ชิดสนิทสนมตรงกันข้ามเป็นร้ายที่ทางการกำลังสืบหาจับกุมตัวอยู่เมื่อพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าก็เป็นที่รู้อยู่แก่ใจว่าร้ายกำลังจะมาถึงต้นต้องเร่งหนีไปโดยเร็วเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนซึ่งก็เช่นเดียวกันดวงวิญญาณของคนดีมีศีลธรรมไม่มีเหตุผลที่จะต้องกลัวยมทูตแต่ดวงวิญญาณของคนชั่วก่อกรรมบาปหนาไว้เท่านั้นต้องถึงกับอกสั่นแขวนเราเดินทางมาถึงขุมนรกรถบดวิญญาณแล้วเราจะเข้าไปดูกันท่านเป็นพระมาจากไหนเพราะเหตุใดจึงนำพาชาวโลกบุกรุกเข้ามาถึงเขตขุมนรกท่านเดินผ่านไปไม่ได้ อาตมาคือพระจี้กรุงโดยได้รับพระราชบัญชาให้นำมนุษย์เข้ามาท่องชมที่ขุมนรกทุกแห่งในยมโลกเพื่อหาข้อมูลนิพนธ์หนังสือธรรมะสำหรับให้การอบรมขัดเกลาเตือนใจแก่ชาวโลก
รีบเข้าไปรายงานท่านเจ้าขุมนรกทราบอย่าได้ฝ่าฝืนพระบรมราชโองการ อ๋อที่แท้ท่านคือพระสงฆ์ผู้อาวุโส สมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้า จี้กงอัวฮุก เนื่องจากข้าไม่ทราบเรื่องมาก่อน เชิญท่านรอสักประเดี๋ยวข้าจะเข้าไปรายงานให้ท่านเจ้าขุมนรกทราบ ท่านพระอาจารย์ยมเทศผู้เฝ้าเขาไม่รู้ว่าเราจะมาที่นี่หรือขอรับ ก็เพราะว่ามาอย่างกระทันหัน ฉะนั้นยมเทพผู้เฝ้ายามจึงไม่ทราบ เป็นความผิดของข้าเอง ขอให้ท่านได้โปรดประทานอภัย เจ้าขุมนรกกำลังนำคณะออกมาถวายการต้อนรับท่านแล้ว ข้าขอถวายต้อนรับสมเด็จจี้ฮุกกับเอี้ยเซียงเซ็งเสด็จมาเป็นเกียรติถึงที่นี่ด้วยความยินดีที่ออกมาต้อนรับล่าช้าขอได้ประทานอภัยเนื่องจากไม่ทราบมาก่อนว่าท่านทั้งสองจะเสด็จชมยังขุมนรกแห่งนี้เชิญนำท่านทั้งสองเข้าชมภายในขุมนรก ขอขอบพระทัยท่านเจ้าขุมนรกกระผมเห็นสภาพเหตุการณ์ทรมานภายในบริเวณขุมนรกแล้วพวกวิญญาณบาปถูกรถบดอัดทับจนร่างแหลกเหลวไม่มีชิ้นดีเป็นสภาพที่สยดสยองมากขอรับ ที่นี่เรียกว่าขุมนรกรถบดนั้นพวกวิญญาณบาปที่พ้นโทษทรมานจากสารวัตรถึงที่7แล้วยังมีวิญญาณบาปบางส่วนต้องส่งมาเพิ่มการโทษทรมานที่ขุมนรกแห่งนี้อีกเพื่อให้ครบถ้วนตามกรรมที่กระทำในโลกมนุษย์รถสำหรับใช้เป็นเครื่องทรมานผู้วิญญาณบาปเหล่านี้ที่ล้อรถไม่เรียบเป็นตะปุ่มตะป่ำแหลมคมเหมือนมีดที่ทำด้วยเหล็กกล้าและที่หน้ารถมีลาสำหรับใช้ให้ลากรถถึง4 ตัวนักการยมบาลบังคับให้วิญญาณบาปนอนราบลงกับพื้นพร้อมกับตีไล่ลาให้ลากรถวิ่งไปข้างหน้าทำให้ล้อรถทับบดผ่านร่างวิญญาณบาปไปจะได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดเพียงคำเดียวและแล้วร่างของวิญญาณบาปก็แหลกเหลวจนไม่มีชิ้นดีเป็นการลงโทษทรมานที่อเนจอนาถไม่สามารถจะทนดูได้เอี้ยสิงจะดูกองเศษเนื้อของวิญญาณบาปที่ถูกรถบดอัดเอาจนแหลกเหลวนั่นสิพอผ่านจากการถูกทรมานเพื่อชดใช้กรรมแล้วร่างวิญญาณจะค่อยๆกลับสู่สภาพเพื่อรอรับกรรมทรมานอีกในครั้งต่อไปจะหมุนเวียนเช่นนี้อยู่ตลอดเวลาจนหมดกรรมที่กระทำไว้เมื่ออดีตชาติกระผมไม่ทราบว่าพวกเขาต้องตกมารับกรรมทรมานเพราะก่อกรรมบาปหนาอะไรไว้วิญญาณบาปเหล่านี้เป็นดวงวิญญาณของคนจำพวกที่มากๆทางกามอารมณ์กับพวกที่อกตัญญูไม่รู้จักบุญคุณของพ่อแม่และพวกที่ชอบทำชีวิตคนมนุษย์จำพวกนี้เห็นชีวิตผู้อื่นเหมือนปลาหลังพ้นโทษจากขุมนรกต่างๆแล้วอยากคงมารับกรรมทรมานด้วยการให้รถบดอัดร่างอีกเป็นจำนวนมากและเจตนาของการลงโทษที่ขุมนรกแห่งนี้เพื่อจะปรับปรุงความเป็นมนุษย์ของคนจำพวกนี้ให้สมบูรณ์เพราะชาวโลกจำพวกนี้มักทางกามารมณ์อกตัญญูต่อผู้บังเกิดเกล้าและฆ่าทำลายชีวิตผู้คนด้วยกันนับว่าเป็นคนจำพวกที่เลวทรามชั่วช้าโหดเหี้ยมมากไม่มีความเป็นคนเหลืออยู่ในความนึกคิดจิตใจฉะนั้นจึงต้องบดอัดให้แหลกละเอียดเพื่อสร้างความเป็นมนุษย์ขึ้นใหม่เนื่องจากถึงกำหนดเวลาที่จะต้องเดินทางกลับและก็ได้เป็นที่เข้าใจในเจตนาของการใช้รถอัดบดร่างวิญญาณบาปจากท่านเจ้าขุนนรกแล้วนั้นชาวโลกควรจะได้สำนึกการกระทำของตนไว้หากมีการกระทำที่มิชอบอันใดไปก็ตามรีบให้สัจจะอธิษฐานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าจะปรับปรุงแก้ไขทำตัวใหม่ให้ถูกต้องตามทำนองคลองแต่วันนี้เป็นต้นไปทั้งนี้เพื่อมิให้ต้องตกลงมารับการทรมานด้วยการถูกรถบดอัดอยู่ในขุมนรกแห่งนี้เยสิเราเตรียมตัวเดินทางกลับศาลาเพียงตึงและกระผมขอขอบพระทัยเจ้าขุมนรกกับยมเทพทุกท่านที่เมตตาชี้แจงให้ทราบครับเนื่องจากมีเวลาจำกัดกระผมขอกราบลาท่านไปก่อนยมเทพทั้งหลายตั้งแถวทรงเสด็จกระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางกลับได้ครับ ศาลาเสี่ยเฮียงแล้ว
เอี้ยเสียงลงจากพุ่มดอกบัวได้กายเข้าสู่ราท่องขุมนรกตอนชมขุมนรกตัดแขนขา สมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอวกนำพากายทิพย์ของนายเอี้ยเซียงเส็งร่างทรงเอกไปธรรมโลกชม ขุมนรกตัดแขนขา เมื่อวันที่ 12 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2521 กล่าวมีดังนี้ ปลูกถั่วดินดอกโรยจึงผลิผล เทพเบื้องบริสุทธิ์ผุดผ่องใส ไม่เจตนาสร้างกรรมยังผลให้ ที่ตั้งใจใฝ่ธรรมกลับเสียคน การปลูกต้นถั่วดินถ้าดอกไม้ร่วงโรยจากต้น ฝักเมล็ดจะยังไม่งอกออกจากราก การเกิดของต้นถั่วดินเกิดจากฝักเมล็ดเป็นต้น และจากต้นเป็นฝักเมล็ดหมุนเวียนไม่มีวันสิ้นสุด เช่นเดียวกัน เกิดเป็นคนก็เหมือนกับในความตาย เพราะฉะนั้นจากความตายนี้ต้องเพียรพยายามประพฤติชอบปฏิบัติธรรม เพื่อหนีให้พ้นจากการเวียนว่าย มุ่งไปสู่การเกิดอย่างสุคติภพจึงถือว่าพ้นทุกข์แต่เมื่อเกิดเป็นคนแล้วยังปล่อยให้กิเลสตัณหาก็ครอบงำจิตใจ ก็เท่ากับวิ่งฝ่าเข้าไปหาความตายอีก เมื่อต้องตายด้วยเหตุนี้ก็ให้ความช่วยเหลืออะไรไม่ได้ เพราะได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง และนี่แหละเหตุที่มาของการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารธรรมชาติของความเป็นมนุษย์จะดูได้จากเด็กชายหญิงที่เป็นเพื่อนเล่นกันอย่างไร้เดียงสาไม่มีอะไรให้เป็นที่มัวหมองต่อกันมีแต่ความบริสุทธิ์ผุดผ่องเยี่ยงคุณสมบัติของความเป็นเทพเอาแต่ว่าชายชาวโลกในสมัยปัจจุบันนี้พอเริ่มแรกแตกเนื้อหนุ่มสาวและเพียงได้รู้จักไปมาหาสู่กันไม่นานนักก็ไม่สามารถจะยับยั้งอารมณ์ของความใคร่ได้ในที่สุดก็ต้องทำลายศีลธรรมและขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีจากพฤติการเช่นนี้จึงเหมือนกับต้นถั่วดินพอโรยฝักเมล็ดก็เกิดเราหมุนเวียนระหว่างความตายความเกิดไม่รู้จักจบสิ้นและคนก็เช่นเดียวกันต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารไม่มีโอกาสได้หลุดพ้นเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นนักบวชประพฤติธรรมพึงจะต้องรักษาความบริสุทธิ์ผุดผ่องของตนเอาไว้อย่าให้กิเลสตัณหาเข้าครอบงำอารมณ์จิตใจอย่าหลงไหลในรูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัสเพื่อไม่ต้องก่อภาระผูกพันทั้งโลกขึ้นซึ่งเหมือนกับเป็นการสร้างหนี้สินด้วยดอกเบี้ยทบต้นไม่มีวันที่จะชดใช้ให้หมดไปได้คิดให้ดีก่อนว่าชีวิตของคนแก่อย่างเราจะมีค่าสักเท่าใดเอียสิงวันนี้เตรียมตัวออกเดินทางท่องยมโลกขึ้นพุ่มดอกบัวได้พระอาจารย์ครับวันนี้อากาศร้อนมากเหงื่อไหลเปียกโชกไปทั้งตัวกระผมเลยเหงื่อมาจากน้ำถ้าไม่มีเหงื่อก็ไม่รู้ธรรมะพระอาจารย์ท่านว่ายังไงขอรับมีปากก็พูดไม่ได้คำที่ว่านี้เจ้าคิดหาทำความเข้าใจเองไปอย่างช้าๆก็ดีกว่าเพราะความหมายมีอยู่ในคำพูดแล้วเอาละเราจะเดินทางไปท่องยมโลกกันขอรับพระอาจารย์เอียดสิงถึงแล้วลงจากพุ่มดอกบัวได้อากาศที่ยมโลกนี่ค่อนข้างจะหนาวเย็นไม่เหมือนกับที่โลกมนุษย์เลยขอรับแน่นอน
เพราะว่าที่โลกมนุษย์เป็นภพที่มีแสงสว่างและได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ส่วนที่ยมโลกเป็นภพแห่งความมืดฉะนั้นอากาศจึงต่างกันซึ่งเป็นกฎของธรรมชาติวันนี้เดินทางมาถึงที่นี่กระผมเห็นยมทูตต่างทำหน้าที่ควบคุมพวกวิญญาณบาปเดินไปมากันเป็นจำนวนไม่น้อยและเห็นมีคนกำลังเดินมาทางนี้กลุ่มหนึ่งเหมือนเป็นคณะที่จะมาให้การต้อนรับเราขอรับ ใช่แล้ววันนี้เราจะมาที่ขุมนรกตัดแขนขาและที่เจ้าเห็นกลุ่มคนกำลังเดินมาอยู่ข้างหน้านั้นเป็นคณะของท่านเจ้าขุมนรกเจ้ารีบเดินล่วงหน้าไปกราบถวายความเคารพขอกราบถวายความเคารพเจ้าขุมนรกพร้อมคณะทุกท่านขอรับกระผมมาจากนครไทจุงศาลาเซี่ยเฮียงตึงชื่อเอี้ยเซี่ยงเซ็งและเป็นสาวนุศิษย์ของพระผู้เป็นเจ้าและวันนี้ได้ติดตามสมเด็จพระจี้ฮุกเดินทางมาขอรับเข้าชมขุมนรกอันทรงเกียรติพร้อมขอประทานข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่ชาวโลกสำหรับนิพนธ์หนังสือธรรมะจากท่านเจ้าขุมนรกด้วยขอรับไม่ต้องเกรงใจเชิญตามสบายข้าขอถวายการต้อนรับสมเด็จพระจี้ฮุกเสด็จมาพร้อมเอี้ยเสี่ยงเซ็งโดยความยินดีตามที่อาเซียเฮียงตึงได้รับพระราชทานพระบรมราชโองการให้สร้างหนังสือท่องขุมนรกนับว่าได้รับพระเกียรติอันสูงสุดและเป็นการสร้างมหากุศลอันใหญ่หลวงเมื่อสร้างสำเร็จและพิมพ์ออกแจกเป็นธรรมทานแล้วจะเป็นแนวทางช่วยให้ชาวโลกดำรงชีวิตอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมโดยพ้นจากทุกภัยได้สำหรับผู้ร่วมมือสร้างทำหนังสือเล่มนี้ต่างจะได้รับอานิสงส์มากทั้งยังอุทิศส่วนบุญกุศลไปช่วยบรรพบุรุษให้พ้นกรรมและกลับมีความสุขได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งความลี้ลับภายในยมโลกที่ไม่เคยมีใครรู้เห็นมาก่อนได้นำมาเปิดเผยหนังสือท่องขุมนรกเล่มนี้ทั้งหมดและข้อมูลในหนังสือเล่มนี้จะเป็นที่กล่าวขวัญของชาวโลกต่อไปอีกนานเท่านานหลักฐานข้อมูลตลอดจนการสร้างหนังสือเล่มนี้มิใช่จะหาและทำได้โดยง่ายวันนี้ข้ายินดีให้ความร่วมมือกับท่านขอเชิญท่านทั้งสองได้ข้ากับคณะจะนำท่านเข้าชมภายในขุมนรกตัดแขนขานี้ขอพระทัยท่านเจ้าขุมนรกครับขณะนี้กับผมได้ยินเสียงร้องจากการถูกทรมานของพวกวิญญาณบาปดังออกมาถึงนอกขุมนรกภายในขุมนรกเป็นสนามทรมานที่กว้างขวางมากพวกต่างถูกบังคับให้คุกเข่าลงกับพื้นส่วนนักการโยบาลต่างถือมีดที่คมกริบแล้วเงื้อมีดฟันลงไปที่ท่อนแขนข้างซ้ายของวิญญาณบาปอย่างไม่ปราณีจนแขนตอนใต้บ่าขาดหลุดจากกันวิญญาณบาปถึงกับส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดและในเวลาเดียวกันนักการโยบาลก็หันเปลี่ยนข้างฟันแขนขวาจนขาดออกไปอีกวิญญาณบาปล้มลงหงายลงนอนอยู่กับพื้นแต่นักการโยบาลหาได้หยุดยั้งไว้แค่นั้นยังคงใช้คมมีดฟันกระหน่ำลงไปที่ท่อนขาทีละข้างจนขาดทั้งสองข้างทำให้เลือดสดๆไหลนองไปทั่วพื้นดินเป็นภาพการลงโทษทรมานที่อเนจอนาถจนไม่สามารถจะทนดูได้กระผมขอเรียนถามท่านเจ้าขุมนรกว่าตามทางการขุมนรกต้องทรมานพวกวิญญาณบาปถึงขนาดนี้พวกเขาก่อกรรมบาปหนาอะไรไว้ที่โลกมนุษย์ขอรับพวกวิญญาณบาปที่ต้องตกลงมาถูกตัดแขนขาอยู่ขุมนรกแห่งนี้จะเจ็บปวดทนทุกข์ทรมานจนไม่มีอะไรจะนำมาเปรียบเพราะชาวโลกบางจำพวกและจำนวนไม่น้อยที่มีอาการ32ครบถ้วนแต่ไม่ประพฤติดีปฏิบัติชอบโดยการหาเลี้ยงชีพให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรมกลับใช้พละกำลังความสมบูรณ์ของร่างกายไปในทางชั่วร้ายเช่นพวกที่ฆ่าทำลายชีวิตคนพวกที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตพวกที่อกตัญญูต่อพ่อแม่ผู้บังเกิดเกล้าพวกที่เป็นโจรสลัดในท้องทะเลกับตามแม่น้ำลำคลองพวกที่ฆ่าคนด้วยกำลังหรืออาวุธที่ทำร้ายคนด้วยข้อเขียนพวกที่ใช้เท้าทำร้ายคนและพวกที่เข้าสู่ทางอบายมุขทุกประเภทตลอดเวลาที่คนจำพวกนี้ยังมีชีวิตอยู่ถ้าไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงเป็นคนดีจนชีวิตดับนอกจากดวงวิญญาณของพวกเขาต้องถูกส่งไปลงโทษทรมานตามความผิดแต่ละอย่างศาลาว่าการต่างๆแล้วหลังสุดยังต้องส่งมา
การกับแขนขาดังที่เห็นอยู่ในขณะนี้อีก ที่โลกมนุษย์ปัจจุบันนี้ไม่ผู้ลักขโมยกับพวกที่เป็นโจรปล้นจำนวนมากเช่นพวกที่ขโมยแอบอ้างชื่อเสียงของผู้อื่นพวกปล้นจี้ตีชิงเอาทรัพย์สินเงินทองพวกที่ลักลอบขายสินค้ากับสิ่งของที่ได้มาโดยมิชอบพวกทรชนปล้นบังคับข่มขืนชำเราพวกปล้นเอาชีวิตเรื่องร้ายเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นประจำซ้ำแล้วซ้ำเล่าใครก็ตามคนที่เอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดของผู้อื่นไปได้ไม่ถูกต้องชอบธรรมหลังจากตายแล้วและดวงวิญญาณของคนจำพวกนี้ต้องเดินผีเพชฌฆาตในขุมนรกให้จัดการกับมือแขนที่แปลกปลอมสุดชั่วของพวกเขาได้ตามใจชอบนอกจากนี้ยังมีคนจำพวกที่ชอบกระทำขัดต่อระเบียบผิดมารยาทและข้ามขั้นตอนโดยไม่รักษาขนบธรรมเนียมกฎข้อบังคับของการดำเนินการต่างๆทั้งนี้ด้วยความมักง่ายเอาเปรียบและผู้ที่ใช้กลอุบายเพื่อฉวยโอกาสหาผลประโยชน์ตลอดจนคนจำพวกที่ชอบหวังรวยทางลัดคนจำพวกนี้ถ้าจบชีวิตลงเมื่อใดก็เช่นเดียวกันต้องเชิญนักการยมบาลให้ตัดขาที่ชอบรวยทางลัดให้ด้วนซะทั้งสองข้างชาวโลกบ้างไม่เชื่อว่าขุมนรกมีจริงเรื่องนี้เพราะเหตุใดจึงไม่รู้เลยหรือว่าพวกที่ต้องโทษถูกคุมขังอยู่เรือนจำที่บนโลกมนุษย์นั้นส่วนใหญ่จะเป็นนักฉวยโอกาสและบ้างก็เป็นพวกที่หวังรวยทางลัดทั้งนี้เพียงเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตนต้องการเท่านั้นจะไม่คำนึงถึงความถูกต้องชอบทำอย่างใดหรือไม่ทั้งสิ้นฉะนั้นจากพฤติกรรมของคนจะพวกนี้ไม่มีที่จะไม่ผิดพลาดหรือล้มคว่ำก่อนสักวันหนึ่งจนได้ดังเช่นคนที่จะกลืนลูกสมอกินครั้งละ2 เม็ดถ้าไม่ติดคอถึงกับตาค้างก็ต้องให้เป็นที่ประหลาดใจการสร้างหนังสือเพื่อโปรดสัตว์โลกเล่มนี้ท่านทั้งสองต้องเหน็ดเหนื่อยมากอย่างไรก็ตามข้ามีความยินดีถวายการต้อนรับและให้ความร่วมมือแก่ท่านเมื่อประสงค์จะเสด็จมาหาข้อมูลที่นี่อีกเนื่องจากเวลาที่กำหนดไว้หมดแล้วพระอาจารย์ท่านเตือนเร่งให้เตรียมตัวเดินทางกลับกับผมจึงขอกราบลาท่านเจ้าขุมนรกพร้อมคณะและขอบพระทัยเป็นอย่างยิ่งเมื่อท่านทั้งสองจะเสด็จกลับโลกมนุษย์ข้าขอถวายพระพรโยมเทพทั้งหลายตั้งแถวทรงเสด็จกระผมนั่งสมาธิบนพุ่มดอกบัวเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกทางกลับได้ขอรับถึงศาลาเสี่ยเฮียงตึงแล้วเอี้ยซึงจะพุ่มดอกบัวได้กายทิพย์เข้าสู่ราท่องขุมนรกตอนเข้าเฝ้าพญายมโตฉีอวงณศาลาว่าการมหานรกที่ 9สมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอั่วฮุกนำพากายทิพย์ของนายเอี้ยเสี่ยงเส็งอ้างทรงเอกไปท่องยมโลกเข้าเฝ้าพญายมโตฉีอวงณศาลาว่าการมหานรกที่ 9เมื่อวันที่ 5 เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2521 เรื่องราวมีดังนี้เกิดเป็นคนแสนยากผลด่านเมืองผีวิญญาณมีสักกี่รายความร่ำรวยทั้งลาภยศเหมือนในฝันประหยัดนั้นอีกรอยสุขใจได้เดินทางหาข้อมูลสร้างหนังสือจากสารวาการอเวจีมหานรกที่ 8มาแล้ววันนี้กำลังจะออกเดินทางไปหาข้อมูลที่เป็นความลับซึ่งไม่เคยเปิดเผยมาก่อนอย่างสารวาการที่ 9ในยมโลกเอี้ยซึงเตรียมตัวขึ้นพุ่มดอกบัว
พระอาจารย์ขอรับวันนี้เราจะเดินทางไปศาลาว่าการที่ 9แสดงว่าการสร้างหนังสือท่องขุมนรกใกล้จะสำเร็จแล้วขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่อยู่บริเวณด้านนอกขณะนี้เรามีการถ่ายทอดสดนะครับทางช่องทางการรับข่าวสารทั้งในที่ตั้งและสถานีวิทยุภาคีเครือข่ายทั่วภาคเหนือนะครับลำดับต่อจากนี้กระผมขอโอกาสกราบอาราธนาในเมตตาธรรมอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิตผู้ในการวิทยาสงฆ์นครลำปางองค์ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ในมหาเถรสมาคมมณฑลพิธีแห่งนี้ได้เมตตาจุดธูปเทียนนมัสการนำบูชาพระรัตนตรัยเพื่อเป็นสิริมังคละมงคลเป็นลำดับต่อไปกราบอาราธนาด้วยความอย่างสูงยิ่งอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพะคะมะการังกโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะในนามคณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่นิสิตฝ่ายบรรพชิตตลอดจนถึงผู้เข้าร่วมงานกิจกรรมหล่อเทียนพรรษากราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีมหาปริญญาธรรม7 ประโยคผู้อำนวยการวิทยาสงฆ์นครลำปางมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงที่ได้เมตตาเดินทางมาเป็นองค์ประธานในพิธีในกิจกรรมหล่อเทียนพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2560
มาณโอกาสนี้ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งลำดับต่อจากนี้กระผมใคร่ขอโอกาสเรียนเชิญประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ท่านรณรงค์เทพรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางปฏิบัติหน้าที่แทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเปิดโปรยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่10ขออนุญาตเรียนเชิญมาณที่นี้ด้วยความดียิ่งเรียนเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนครับลำดับต่อจากนี้กระผมขอโอกาสเรียนเชิญท่านคนึงกิจพรหมนุชานนท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาลำดับต่อจากนี้กระผมขอโอกาสเรียนเชิญท่านรณรงค์เทพรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ได้เข้าเทียบถวายเครื่องสักการะแด่องค์ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์อาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีผู้อำนวยการวิเลยสงฆ์นครลำปางขออนุญาตเรียนเชิญมาที่นี้และเพื่อให้โครงการในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุวัตถุประสงค์งดงามตามรีตประเพณีอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีผู้อำนวยการวิเลยสงฆ์นครลำปางมหาปรริญญาธรรม7ประโยคเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเจ้าวาดวัดบรรพตสถิตได้เมตตาปาฐกถาพิเศษและกล่าวเปิดโครงการลำดับต่อไปอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งขอถวายความเคารพพระเถ
เถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพรรณรงค์เทพรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางขอเจริญพรนายอำเภอเกาะคาท่านวัฒนธรรมจังหวัดลำปางท่านนายกองค์การบริหารเทศบาลเกาะคาท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางแล้วก็ท่านสมพรที่ปรึกษาท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านแล้วก็ท่านดร.จุฑามาศเดชประทุมผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลำปางหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็คณะศรัทธาสาธุชนนักศีลนักบุญทุกท่านเอามือลงเนาะดังนั้นพระอาจารย์ก็คงจะใช้เวลาไม่นานก็ปรารภที่เราทั้งหลายได้มาร่วมประสานมิตรร่วมกิจผลิตกุศลในวันนี้ก็เทศกาลหล่อเทียนเข้าพรรษาแล้วก็ถวายพระอาบน้ำฝนก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามอย่างหนึ่งของวิถีไทยวิถีพุทธเนาะดังนั้นประเพณีเกี่ยวกับเทศกาลเข้าพรรษามีการคุณกำลังรับสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาววัดบรรพตจังหวัดลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์วิทยุประเภทบริการสาธารณะข่าวสาร สาระ ธรรมะ ความรู้และเสียงเพลงคุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาววัดบรรพตสถิตจังหวัดลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์วิทยุประเภทบริการสาธารณะข่าวสาร สาระ ธรรมะ ความรู้และเสียงเพลงคุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาววัดบรรพตสถิตจังหวัดลำปาง FM 106.50 เฮิรตซ์วิทยุประเภทบริการสาธารณะข่าวสาร สาระ ธรรมะ ความรู้และเสียงเพลงคุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาววัดบรรพตสถิตจังหวัดลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์วิทยุประเภทบริการสาธารณะข่าวสาร สาระ ธรรมะ ความรู้และเสียงเพลงคุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาววัดบรรพตสถิตจังหวัดลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์วิทยุประเภทบริการสาธารณะข่าวสาร สาระ ธรรมะ ความรู้และเสียงเพลง
เมาะบางท่านก็ไปทุกที่แต่เดือนที่แล้วเราก็ไปแสวงบุญที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็สิงหาเนี่ยเราก็จะชมรมคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาก็จะไปให้กำลังใจทหารที่ชายแดนเนาะเราก็เป็นสังคมบำบัดอย่างนี้แหละนะเราก็เขาบอกว่าคนที่จะอายุยืนนะออกจากบ้านทำงานสังคมมีชมรมของคนดีนะเข้าชมรมคนดีมีศาสนาประจำใจนะซึ่งเข้ากับกิจกรรมของเราที่ทำกันทำให้เราได้ออกจากบ้านได้ออกงานสังคมได้เข้าชมรมคนดีและมีศาสนาประจำใจดังนั้นก็ในส่วนนี้วันนี้เราก็นัดหมายกันมาสร้างสมบุญบารมีของวิไลสงฆ์นครลำปางวิไลสงฆ์นครลำปางก็อาจอยู่เมืองหน่อยเนาะชานเมืองหน่อยที่ต้องขออนุโมทนาราชการเนาะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดโดยรองผู้ว่ารณรงค์เทพรัตน์แล้วก็ท่านคนึงกิจพรหมนุชานนท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางอันนี้ก็สนองงานคณะสงฆ์ทุกส่วนเนาะงานคณะสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นงานเผยแผ่งานปกครองงานสาธารณูปการสาธารณสงเคราะห์ศึกษาสงเคราะห์สำนักงานก็สนองงานทำงานคู่ขนานกับคณะสงฆ์มีท่านผอ.สำนักพุทธแล้วก็เจ้าหน้าที่มาช่วยงานด้วยวันนี้นะแล้วก็ท่านนายอำเภอวณิชดาชัยสิริอันนี้ก็เป็นนายอำเภอหญิงปีเดียวกันกับพระอาจารย์ท่านไปเป็นนายอำเภอที่วังเหนือพระอาจารย์ก็ได้เป็นเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเหลื่อมกันไม่กี่วันตอนนี้ท่านย้ายมาเป็นนายอำเภอเกาะคาท่านวัฒนธรรมจังหวัดนี่ก็อันนี้ก็สนองงานเหมือนกับสำนักพุทธสนองงานคณะสงฆ์แล้วก็เชิงวัฒนธรรมวันนี้ก็มาให้กำลังใจด้วยมาร่วมงานกุศลด้วยนั่นท่านสมพรเนาะท่านสมพรนาคพิทักษ์ที่ปรึกษานายกอบจแล้วก็ท่านบุญธรรมพรหมโอกเนี่ยอยู่ใกล้นี่นะเมื่อกี้ก็ท่านสสเพ็ญพักสสเพ็ญพักนี่เป็นลูกศิษย์ของมจรจบด็อกเตอร์มจรวังน้อยแต่ท่านก็ช่วยงานวิไลสงฆ์ตอนนั้นท่านก็เป็นนายกเทศมนตรีเกาะคาเทศบาลศาลากับเกาะคานี่ใกล้เป็นเขตพื้นที่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลทางวิไลสงฆ์นครลำปางด้วยดีเสมอมาท่านสสเพ็ญพักนี่ก็เช่นกันเนาะในฐานะเป็นศิษย์มจรด้วยปีนี้คัดเลือกเป็นศิษย์ดีเด่นเนื่องจากว่าท่านติดภารกิจอำเภอเสริมงามต้องรีบเดินทางไปอีกท่านหนึ่งเนาะที่มาร่วมวันนี้นะมีท่านดร.จุฑามาศเดชประทุมอันนี้ก็เป็นอุบาสิกาอุบาสิกาที่ดูแลวัดวาอารามในบ้านท่านก็อยู่บ้านไร่พัฒนานะใส่บาตรทุกวันใส่บาตรวัดม่อนพญาแช่วัดม่อนคีรีชัยวัดป่าลวกเนี่ยวัดบรรพตสถิตเนี่ยนั่นท่านจะเวลาท่านดร.สุธามาศเนี่ยท่านจะไปเหมาเข้าสารมานะเวลาเข้ากรรมลูกขมูลที่ไหนเป็นรถปิกอัพเลยล่ะนะเพื่อจะใส่บาตรให้พระสงฆ์ทั้งปี วันนี้ก็พอทราบข่าวเนาะก็เลยเอ่ยชื่อหลายท่านนะที่มีที่ได้อุปถัมภ์วัดวาอารามเนาะดังนั้นก็ท่านบุญธรรมก็เช่นกันนะได้ส่งเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลที่วัดบรรพตแล้วก็เป็นที่ปรึกษาหลายกิจการหลายอย่างเนาะทั้ง
เทศบาลเกาะคาทั้งเทศบาลตำบลศาลาเอาละก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณพระเถรานุสทุกท่านวันนี้ก็มีท่านรองบริหารทั้งสองทุกนะก็มีท่านอาจารย์มหาบวรวิทย์เดี๋ยวนี้พระครูศรีปวรบัณฑิตเป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ญาติโยมถามหาเนาะบางทีทักพระอาจารย์อันนี้อาจารย์มหาบวรวิทย์กะเห็นนะบัดใจเพราะว่านี่แหละอาจารย์มหาบวรวิทย์บางคนนี่ได้ยินแต่เสียงไม่เห็นหน้าเนาะวันนี้ก็นี่แหละวันที่28นี่ก็จะมีหล่อเทียนใช่ไหมที่วัดอุทุมพรนะก็ไปร่วมได้เนาะวันที่28เนี่ยใกล้ๆกับโรงพยาบาลมะเร็งนะอีกรูปหนึ่งก็นี่ท่านรองวิชาการท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิตเนาะผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะอยู่วัดมิ่งเมืองโมนอันนี้รายการสิริธรรมเมืองนะสิริธรรมคำเมือง แต่พระอาจารย์นี่จัดดึกหน่อยเนาะอาจารย์นี่จัด2 ทุ่มถึง4 ทุ่มนะทุกวันพุธเนาะถ้าใครหลับเช้าไม่ได้ยินละพระอาจารย์จัดนะ ต้องรอดึกหน่อยนะเอาละวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเนาะได้อีกรูปหนึ่งพระอาจารย์มหาสมชาติลืมไปนี่แหละจัดทุกวันจัดทุกวันพระอาจารย์มหาสมชาตินะนี่คอยดูแลสถานีของพระอาจารย์ถ้าไม่มีท่านในพระอาจารย์ก็สถานีปิดเปิดปิดเปิดนะพอดีท่านนี่แหละดูแลตั้งแต่เช้านะดูแลตั้งแต่เช้านะก็ต้องเป็นนี่แหละเป็นทองหลังพระหลายรูปหลายท่านอิมินาสกะบุญเยนะเนาะด้วยบุญบารมีที่เราทั้งหลายชาวพุทธทั้งฝ่ายพระฝ่ายคฤหัสถ์ได้บำเพ็ญในวันนี้ก็ขอเป็นพละวะปัจจัยอุปนิสัยตามให้พวกเราอยู่ดีมีสุขสมบูรณ์บุญสุขมั่งมีสีสุขปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้จงเป็นผลสำเร็จขอให้จงเป็นผลสำเร็จขอให้จงเป็นผลสำเร็จนอกจากนั้นก็ขอบุญบารมีอันนี้ได้ไปอุทิศถวายให้บรรพบุรุษพกาลีชนที่มีคุณูปการต่อแผ่นดินศาสนาได้มาร่วมอนุโมทนาในกิจการที่เป็นบุญกุศลของเราคณะอนุชนรุ่นหลังได้บำเพ็ญในวันนี้ทุกท่านทุกคนเถิดสมเป็นยอดพระมหานำสีกาอุบาสกอุปถากอุปถัมภพพระศาสนาเจริญธรรมตามคำสอนพระศาสดาจิตศรัทธาเลื่อมใสใฝ่ทางธรรมในนามคณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่นิสิตบรรพชิตทุกรูปชั้นปีและคณะสัตยาสาธุชนญาติโยมทุกคนท่านกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับที่ได้เมตตาปาฐกถาเปิดโครงการกิจกรรมหล่อเทียนพรรษาถวายพระน้ำฝนวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางประจำปีพุทธศักราช 2519 ในโอกาสนี้กระผมขอโอกาสเรียนเชิญท่านรณรงค์เทพรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางปฏิบัติหน้าที่แทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ได้เทียบถวายของที่ระลึกกัปปิยพันธ์แด่องค์ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์และรับเทียนอธิษฐานนะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญโดยดียิ่งครับ ในนามคณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่นิสิตฝ่ายบรรพ
ทุกรูปชั้นปีศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันตลอดจนถึงผู้เข้าร่วมกิจกรรมหล่อที่พรรษาถวายผ้าอาบน้ำฝนต้องขอกลับขอบพระคุณนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับที่ท่านได้เดินทางมาเป็นตัวแทนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางลำดับต่อจากนี้จะได้เข้าสู่พิธีทางด้านศาสนาเราในห้องประชุมคณะสงฆ์จังหวัดลำปางนะครับขณะนี้มีการถ่ายทอดสดทุกช่องทางนะครับการรับข่าวสารท่านสามารถไปดาวน์โหลดเอารูปถ่ายของท่านได้ในกิจกรรมวันนี้ที่เพจของวิทยาสงฆ์นครลำปางพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจ้าคณะพระสังฆาธิการทั้ง9รูปล้วนแล้วแต่เป็นพระนิสิตของวิทยาสงฆ์ลำปางทั้งนั้นนะครับลำดับต่อจากนี้กระผมอาจารย์ดร.กตัญญูเรือนตุลอาจารย์ประจำคณะพุทธศาสตร์บัณฑิตวิทยาสงฆ์นครลำปางพระสงฆ์พิธีทั้งนั้นปฏิบัติหน้าที่เป็นศาสนพิธีกรนำพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทได้เข้าสู่พิธีกรรมพิธีการทางด้านศาสนาเรียนเชิญคณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่านประนมมือเราจะได้สมทานเบญจศีลไปพร้อมๆกันครับมะยังพันเตวิสุงรักขณทายาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติปิมะยังพันเตวิสุงรักขณทายาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงรักขณทายาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติป
ตาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยามัชฌาปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังเวโสสาเยสาธุพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทได้ไหว้พระสมทานเบญจศีลลำดับต่อจากนี้พระสงฆ์พิธีทั้งนั้นจะได้สวดเจริญพระพุทธมนต์ในนามคณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่นิบรรพชิตคฤหัสถ์และผู้เข้าร่วมกิจกรรมหล่อเทียนพรรษาถวายพระอาบน้ำฝนขอโอกาสเรียนเชิญท่านเบญจมาศบุญเทพจังหวัดลำปางได้เข้าเทียบจุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์ขอโอกาสเรียนเชิญมาณที่นี้ด้วยความยินดียิ่งลำดับต่อจากนี้พระสงฆ์พิธีทั้งนั้นโดยมหาเถระภิกขุหลวงพ่อท่านพระครูสาธรพัฒนกิจเจ้าคณะตำบลพิชัยเขต2เจ้าอาวาสวัดต้นมื่นพระนิณพุทธศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่1วิเลยสงฆ์นครลำปางจะได้นำพระสงฆ์พิธีทั้งนั้นเจริญพระพุทธมนต์เป็นลำดับต่อไปวิปัตติปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะทุกขาวินาศายปริตังพลูทะมังคังวิปัตติปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะยะวินาศายปริตังพลูทะมังคังวิปัตติปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะโรคะวินาศายปริตังพลูทะมังคังผลิตวานะเมตังสเมตตาปะทันตาอเวกิตาจิตตาปริตังปะนานโตสักเคกัมเมจโลเปกิลิสิกาลตเตจันตะเดเกวิมาเน
เทเปละเทจักะเมตะโลวนาคาเนหะวตุเมเกเตอุมมาจยันตุเทวาชลทาลวิสเมยักขะขันธปนาคาเตสันตาสันติเกยังมุนิลวัจนังสาโวโนสุนันโตธรรมัสสวนกาโลอายัมวัฏานตาธรรมัสสวนกาโลอายัมวัฏานตาธรรมัสสวนกาโลอายัมวัฏานตาลสาวกขวันโนรันโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามินุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามินันติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามินันติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามินันติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามินิพพิโสภะคะวะอังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณะสัมปันโนสุขันโตโลกวิโตโอตาโลปุริสันดามัสสารนิสันนาเนวมโนสานังโมโตปะกวานิสวากาโนมะกวันตาธัมโมสันเนติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจันตังเวทิตัมโมเวนโยเตสุปฏิปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆยติทังจันตาริปุริสายุกานิอัตถปุริสปุลาเอสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยตากินายโยอัญชลิกานิโยอนุตตรังยาเกตังโลกันสานิมาองสารสังอภิเนมิตาสาวุตันตังริเมกรังโอติตังโกรัสเสนามารังนาติตัมมาวิจินาจิตวามุนินโดยตันเตสัสสะภวตุเตยมังกลานิมารันติเรกัมมปิโยติสัสสะปรันติโกรัม
นาลวะกัมมะกัมมัตตยากังกันติสุตันตวิชินาชิตวามุนินโดตันเตสะสะภวันตุเตจิยมังกาลานินาราคิริขจวรังอติมันตาโพตังทาวันติจากรรมสเนวสุตารุนันตังเมตตามปุเสกวิชินาชิตวาโมเนนโดตันเตจัสสาภวันตุเตจยมังกาลาเนโอเกตากากรรมติอันตสุตารุนันตานาวันติโยนาปะตังโคริมาลาวันเอเตปิสังกตมโนชิตวาโมเนนโตตันเตจัสสาวันตุเตจยมังกาลานิกัตตวานากัตตมุตระเอวกามปิจิญญาจินอายะตัวทวัจนังจยกายมาเชสันเตนะโสมวิจินาจิตวาโหเนนโดตันเตสะสาภวันตุเตจยมังกาลานิสัจจังวิอายามติสัจจกวาทะเกตุงวาทาปิโรติตมนังอติอันตโพตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวาโมเนนโตตันเตจัสสาภวันตุเตจยมังกาลานิอันโตอนันตพุทธกังวิพุตตังมาเหตุเตงโปเตนะเทระพุทธเกธรรมาปยันโตเอตโตสวิทินาจิตวาโมเนนโตตันเตสะสาวันตุเตจยมังกาลานิทุกขาอาเตเตปุจจเกนะสุตังอัตตังพระมาวิสุทธิจุติเมติภกาปิทานังญาณังคาเทนะวิทินาจิตวาโมนินโดตันเตสะสาภวันตุเตชยมังกาลานิเอตาปิโพตัชยมังกาลาตถาทายโยวาจโนตินาทิเนสารเนมาตันเนหิตวานาเนกวิวิธานิจุปันตวานิโมกขังสุขังอธิกามยานโรสัพพัญโยมหาการุณิโกนาโตหิตายาสัพปะปะนิดังบริตวาปารเมสัมมาปันโตสัมบติโมตมังเอเตนะสัจจวันเตนะวันตุเตชยมังกาลังชยันโนวันติยาโมเลสักยามังนันเทวันตโนเอวันตาวังวิจัยโยวิจัยยาจุจัยมังกาเลอปลาจิตตปลังเกเสเสปทวิโภกะเรอวิเกสัมวัมโพตานังอาคาปันโตปะโมตติสุนาการตังสุมังคลาสุปปาตังสุโอติตังสุกาโนสุโมโตจัสสุเย
ทังพระมจาริสุปตามกายกรรมังวาจากรรมังปัตตกินังปัตตกินังมโนกรรมังปฏิเทเตปัตตกินาปัตตกินาเนกตวานาลปันตเตปัตตกิเนโสอันตาโตสุขิโตวิโรนโหปุตตสาสเนอโรโกสุขิโตโออิสังสะเพอิยาติปิอันตลันตาสุขิตาวิโรนาปุตตสาสเนอโรกาสุขิตาโหสัมเพอิยาติปิเตอันตลันตาสุขิตาวิโรนาพุทธสาสเนกาสุขิตาโหทัสสะสัมเพอิยาติปิสักกัตตวาพุทธรัตนังโอสัตตังอุตตมังวะลังอิตังเทวมโนสานังพุทธเตเจนะโสตินาสันตุปันตวาสาเพตุขาวุปสเมนตุเตสักกัตวาธรรมรัตนังโอสัทธังอุตตมังวรังปริราหุปัสสมนังธรรมเตเจนะโสตินาสันตุปัตตวาสาเพพยาวุปสเมนตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสัตตังอุตตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเจนะโสตินานาสันตุปัตตวาสาเพโรคาวุปัสสเมนตุเตอโรคายาปรมาลาภาสันตุติปรมังทานังวิสัสสะปรมายาตินิพพานังปรมังสุขันติสาธุสาธุติปิโสวิเศษอิเศษพุทธนาเมมินาพุทธตังสุสุตังพุทธบิดิรัจกัตตระสาติหังจตุรตินังปิสละโลภตปุสมนะปิตังโลภตตะเวสติปะกะภุปตุตวะกะวันตุโนมะมะวะวิสุนุสนติโอมะพุทธเตเจนะธัมมะเตเจนะสังฆเตเจนะสัพเพทุกขะสัพเพพยาสัพเพโรคะสัพเพอันตรายาเวนะโทเมนะโทธัมโมเมนะโทสังโฆเมนะโทสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภาวันติบัดนี้พระสงฆ์พิธีทั้งนั้นโดยมหาเถระผู้พระครูบาสาธรพัฒนกิจมหาไปเรียนธรรม4ประโยคเจ้าคณะตำบลพิชัยเขต2เจ้าอาวาสวัดต้นมื่นพระนิสิตคณะพุทธศาสตร์บัณฑิตมจร.วิศวกรรมนครลำปางตลอดจนถึงพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์พระนิสิตล้วนแล้วแต่เป็นมหาเถระภิกขุทั้งนะครับได้สวดเจริญพระพุทธมนต์ถวายพรพระเจ้าหน้าที่จะได้เทียบเครื่องกัปปิยพันธ์พระพุทธกัปปิยพันธ์พระสงฆ์ตลอดจนถึงผ้าอาบน้ำฝนที่ได้ประวัติตนถวายเป็นเนื้อนาบุญบริเวณด้านบนมณฑลพิธีประสงค์สวดเจริญพระพุทธมนต์ไฟสงฆ์บริกรรมทำน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในพุทธศาสนาที่เมืองไวยสาลีกษัตริย์ลิชวีได้นิมนต์พระพุทธเจ้าตลอดจนถึงพระสงฆ์จำนวน500 รูปนะครับไปสวด
สาธยายพระปริตรมหาละสูตรมหาสมัยละสูตรทำน้ำพระพุทธมนต์ประพรมทั่วเมืองไผ่สาลีที่มีโรคอหิวาตกโรคนอกจากนี้ประวัติในทางพุทธศาสนาการถวายผ้าอาบน้ำฝนซึ่งก่อกำเนิดเกิดขึ้นโดยรัตนบาสิกาธานาธิบดีเศรษฐีนีผู้ใจบุญนางวิสาขานะครับและเพื่อให้กิจกรรมในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุวัตถุประสงค์กระผมขอโอกาสเรียนเชิญท่านรณรงค์เทพรักษ์รองผู้ว่าการจังหวัดลำปางปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ได้นำกล่าวถวายผ้าอาบน้ำฝนในโอกาสนี้ขอยัดเรียนเชิญด้วยความยินดียิ่งนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมามะยังพันเตอิมานิมะยังพันเตวัสสิสาติกานิวัสสิกาสาติกานิสัปปริวารานิสัปปริวารานิภัตตาภัตตานิภิกขุสังคัสสะภิกขุสังคัสสะโอโนยามะโอโนยามะสาธุโนพันเตสาธุโนเตภิกขุโคภิกขุสังโฆมานิอิมานิวัสสิกะสาติกานิวัสสิกะสาติกานิปริวารานิสัปปริวารานิภัตตานิภัตตานิปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุอัมหากังอัมหากังทีฆรตังทีฆรตังอายะหิตายะสุขายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายขอน้อมถวายผ้าอาบน้ำฝนผ้าอาบน้ำฝนจำนำพรรษาจำนำพรรษาตาหารภัตตาหารพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าอาบน้ำฝนผ้าอาบน้ำฝนเทียนจำนำพรรษาเทียนจำนำพรรษาภัตตาหารทหารพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุขเพื่อความเจริญเพื่อความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติทั้งหลายแก่ญาติทั้งหลายมีบรรดาบิดาเป็นต้นมีมารดาบิดาเป็นต้นตลอดกาลนานเทินตลอดกาลละนานเทินโอกาสในการนี้ท่านประหลัดในฝ่ายคณะว่าจะได้เข้าเทียบกัปปิยพันธ์พระพุทธกัปปิยพันธ์ผ้าอาบน้ำฝนประธานสงฆ์พิธีรูปที่หนึ่ง
ลำดับต่อจากนี้กระผมขอโอกาสขานมงคลนามพุทธศาสนิกชนรัตนมหาอุบาสกอุบาสิกาจำนวน8ท่านได้เข้าเทียบถวายกัปปิยพันธ์และผ้าอาบน้ำฝนพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์พิธีทั้งนั้นดังมีรายชื่อมงคลนามตามลำดับดังต่อไปนี้ท่านที่1ขอเรียนเชิญท่านคนึงกิจพรหมนุชานนท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางท่านที่2คุณบุญธรรมพรหมปลูกนายกเทศมนตรีตำบลศาลาท่านที่3ท่านอาจารย์สมพรนาคพิทักษ์ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางท่านที่4ท่านเบญจมาศบุญเทพวัฒนธรรมจังหวัดลำปางท่านที่5ดร.จุฑามาศเด็ดประทุมผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลำปางท่านที่6ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุทธิพรสายทองประธานสาขาวิชารัฐศาสตร์วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางท่านที่7ท่านนายอำเภอวณิชดาชัยศิรินายอำเภอเกาะคาท่านที่8ศาสตราจารย์กิตติคุณแพทย์หญิงสยมพรสิรินาวินผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการประจำและที่ปรึกษาผู้อำนวยการวิทยาสงฆ์นครลำปางทั้ง8ท่านได้เข้าเทียบถวายกัปปิยพันธ์และผ้าอาบน้ำฝนพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์พิธีทั้ง8รูปขอยัดเรียนเชิญมาณที่นี้ด้วยความยินดียิ่งวันที่5แหละนัดประชุมเวลาอ่านเข้าไปก่อนในนามคณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่นิสิตบรรพชิตคฤหัสถ์และผู้เข้าร่วมกิจกรรมหล่อเทียนพรรษาถวายผ้าอาบน้ำฝนกราบขอบพระคุณคณะสัตยาสาธุชนญาติโยมทุกท่านนะครับที่ได้อุทิศตนอุทิศตัวเป็นเจ้าภาพกัปปิยพันธ์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการได้เป็นตัวแทนถวายนะครับในโอกาสนี้นิสิตคฤหัสถ์วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางทุกรูปชั้นปีนะครับได้ตั้งกองพระป่าเพื่อถวายเป็นทุนการศึกษากิจการนิสิตของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางจะได้ถวายผ้าป่าในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณมนัสสนัญญารังสีประธานสภานิสิตฝ่ายคฤหัสถ์สาขาวิชารัฐศาสตร์นะครับวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางได้เป็นตัวแทนถวายองค์พระป่าสามัคคีนะครับขอเรียนเชิญครับไปที่พอยกไปที่พอยกไปที่พอไปที่พอไปที่พอ
ลำดับต่อจากนี้พระสงฆ์พิธีทั้งนั้นในเมตตาธรรมท่านพระครูสาธรพัฒนกิจเจ้าคณะตำบลพิชัยเขต2เจ้าอาวาสวัดต้นมื่นจะได้นำพระสงฆ์พิธีทั้งนั้นอนุโมทนาเราท่านทั้งหลายจะได้กรวดน้ำอุทิศบุญกิริยาวัตถุทานรับพรจากท่านพระคุณเจ้าเพื่อเป็นสิริมังคละมงคลในโอกาสนี้กระผมขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งยะถาวาริวหาปุราปะริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังบันติตังตุมหังกิปะเมวะสมิจฉันตุสัพเพบุเรนโตสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาพิติโยเววาชันโตสัพพะโรโกวินาสตุมาเตวันนารายโยสุขีติขายุโกมวาสาบิติโยวิวาจันตุสามโรโกวินาสตุมาเตมวันตวันตรายโยสุขีเนกายโยโกมวันสามิติโยวิวัชจันตุสามโรโกวินาศสันตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติขายุโกภาวะอภิวันดนาสิเลสเนจังโวนาปัจจายโนจัตตาโรยธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังภารัตนันทยานุภาเวนรัตนันทยเตชะสาโรคาพยาเวราโสกาสันตุจุปัตตวาอันเอกาอันตาราปิเวนัสสะโตอาเสสะโตชยเสติตันนังลาพังโสติภาคายังสุขังพลังสิริอายุจาวันโนจะพวกขังวุเตจยสวาสตวัสสาจะอายุจะเชวัสสิติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมมามุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพปมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตสาธุบัดนี้พิธีทางศาสนาได้แล้วบวชละมวลตามจารีตอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีเชิงพุทธสวยงามนะครับเรียบร้อย
บรรลุวัตถุประสงค์ก่อนที่เราจะได้ประกอบพิธีหล่อเทียนพรรษานั้นกับผมขอโอกาสที่จะนำทุกท่านกราบลาพระรัตนตรัยหลังจากนั้นประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์จะได้กราบลาพระรัตนตรัยและเข้าเทียบถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกราบลาคณะสงฆ์และเข้ารับของที่ระลึกจากผู้อำนวยการบริษัทสงฆ์นครลำปางเป็นลำดับต่อไปเรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมาสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิเรียนเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนครับเรียนเชิญท่านนั่งได้ครับกิจกรรมหล่อเทียนพรรษาถวายพระอาบน้ำฝนประจำปีพุทธศักราช 2569 นะครับของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยองค์ประธานพิธีสงฆ์นะครับท่านพระครูสาธรพัฒนักคุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาววัดบรรพตสถิตจังหวัดลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์วิทยุประเภทบริการสาธารณะข่าวสารสาระธรรมะความรู้และเสียงเพลงคุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาววัดบรรพตสถิตจังหวัดลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์วิทยุประเภทบริการสาธารณะข่าวสารสาระธรรมะความรู้และเสียงเพลงพิธีทั้งนั้นจำนวน9รูปล้วนแล้วแต่เป็นพระนิสิตวิทยาสงฆ์นครลำปางขณะนี้ประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ได้เข้ารับของที่ระลึกจากประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์อาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีผู้อำนวยการวิทยาสงฆ์นครลำปางหลังจากนั้นนะครับประธานฝ่ายคฤหัสถ์และประธานฝ่ายสงฆ์หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับที่กับผมไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้เอ่ยนามไม่ได้เรียนตามยศถาบรรดาศักดิ์ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับในนามศาสนพิธีก่อนนะครับของวิทยาสงฆ์นครลำปางตลอดจนถึง FC นะครับแฟนคลับศาสนาทายาทพระพุทธศาสนารัตนมหาอุบาสกอุบาสิกานะครับเราจะได้บันทึกภาพพร้อมๆกันนะครับในโอกาสนี้กับผมกราบนิมนต์เลยนะครับอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีและท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางรองศาสตราจารย์ดร.พระครูศรีปวรบัณฑิตรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารประธานหลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับบริเวณด้านบนนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระครูสิริธรรมบัณฑิตประธานหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต
ในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ได้นำคณะสัตยาสาธุชนหล่อเทียนนะครับอาจารย์นี่จะเป็นภาพประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราท่านทั้งหลายจะร่วมกันหล่อเทียนพรรษานะครับและจะได้นำต้นเทียนไปถวายทั้ง9วัดในมณฑลจังหวัดลำปางนะครับจำนวน9วัดวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามพระอารามหลวงวัดพระธาตุลำปางหลวงพระอารามหลวงวัดเจ้าคณะพระสังฆาธิการจำนวน9วัดนะครับตามลำดับหลังจากทำพิธีหล่อในวันนี้นะครับหน้าส่วนราชการหลายท่านนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านวัฒนธรรมจังหวัดลำปางท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาท่านในอำเภอเกาะคาที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางท่านนายกเทศมนตรีตำบลศาลาท่านผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวคณะกรรมการวิทยาศาสตร์นครลำปางศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงสยมพรศิรินาวินสักกายานานเทวาตาโนเอวันตาวังวิจัยโยวิจัยยาจุจัยมังกาเลอปราชิตาปันลาเชเสเสปตาวิโบกาเลอวิเสเกสัพพะโพธานังอากาปะโตปะโมตติสุนากาตังสุมังโสปาปามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาศาสตร์นครลำปางนะครับก่อตั้งสถาปนาโดยพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชธรรมลังการอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6อดีตเจ้าอาวาสวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงได้สถาปนาวิทยาศาสตร์นครลำปางมาตั้งแต่ปี 2544 จบจนถึงปัจจุบันนี้นะครับมังปะเนเกเตปตาเกนาปตาเกนาเนกตาวานาลาปันตาเนปตาเกเนในนามคณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่นิสิตบรรพชิตทุกรูปชั้นปีศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันตลอดจนถึงพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทขอบพระคุณนะครับในเมตตาธรรมท่านผู้อำนวยการวิทยาศาสตร์นครลำปางอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีมหาปริญญาธรรม7 ประโยคนะครับเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิตตลอดจนถึงคณะผู้บริหารฝ่ายบรรพชิตทุกรูปนะครับคณาจารย์และท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับลำดับต่อจากนี้นะครับเราท่านทั้งหลายคณะสัตยาสาธุชนทุกคนทุกท่านนะครับก็จะได้เข้าแถวนะครับเพื่อที่จะได้หล่อเทียนจำนำพรรษาซึ่งหลังจากวันนี้นะครับก็จะได้แกะพิมพ์แล้วก็เข้าถวายพระอารามหลวงและวัดนะครับของเจ้าคณะพระสังฆาธิการจำนวน9วัดในวันนี้นะครับวันที่26โดยคณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิตวิทยาศาสตร์นครลำปางกราบขอบคุณนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาท่านผู้อำนวยการวัฒนธรรมจังหวัดลำปางนะครับท่านนายกเทศมนตรีขอเรียนเชิญอาจารย์ดร.จีสัมปลังครับตอนนี้ก็เป็นโมเฮาแล้วครับนี่นะอันนี้ FC ทั้งหมดนะครับทั่วลำปางเรานะครับต่อจากพระสงฆ์นะครับเดี๋ยวขอพระสงฆ์ก่อนนะพระสงฆ์นี่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของสังคมนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางหน่วยงานสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดลำปางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางท่านในอำเภอเกาะคาโอ้โหสุดยอดนะครับแล้วก็ท่านนายกเท
เทศมนตรีตำบลศาลาที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางแล้วตลอดถึงพุทธสมาคมจังหวัดลำปางตัวแทนท่านดร.เบญจมาศนะครับนี่ก็ได้เมตตาธรรมะดร.จุฑามาศเดชประทุมเราตลอดถึงพ่อแม่พี่น้องFCทั้งหมดอันนี้นะที่มานี่ตอนนี้เดี๋ยวคณะสถานร่วมกันรอเตียนกำนะครับเป็นอันนี้อันยิ่งใหญ่ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาในพระพุทธศาสนาทั้งหมดนะครับ13อำเภอเราจะนำเอาเทียนพรรษานี่ครับหลังจากรอเสร็จแล้วนะครับนำไปถวายวัดวาอารามต่างๆนี่ก็คือเป็นเนื้อนาบุญอย่างยิ่งครับนะครับแล้วนะครับ FC ที่ติดตามรายการธรรมะยามเช้ายามเย็นยามบ่ายยามดึกโอ้โหนะครับสถานีวิทยุการศึกษาวัดพจน์สถิตนะครับคลื่นสีขาวผู้ชาวประชาได้รวมอนุโมทนาวันนี้หมู่พ่อแม่พี่น้องเขาติดตามรายการสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาสถานีวิทยุเพื่อขึ้นของชาวประชาคลื่นสีขาวนะครับลิงก์หากันสเปดนะครับต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนักศิลป์บุญเนอร์นะครับได้ร่วมกินร่วมทานกันวันนี้ได้รับเมตตาธรรมจากเขาท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้มาร่วมรอเทียนนี่นะครับเป็นมหาอุบาสกนะครับอุบาสกผู้เรื่อมใสศรัทธาใจซื่อมือสะอาดไม่ขาดมันสัมพันธ์ขยันอยู่ทั่วตื่นตัวอยู่เสมอเลิศเลอด้วยปัญญานำศรัทธาร่วมทำบุญต่อเทียนพรรษานั่นเองนี่ก็คือศักยภาพของผู้นำชาวลำปางเราทุกคนนะครับแล้วเขามีหลงทานโดยกินอะไรอย่างบอกเลยนะครับเสียดายมันยังเลยแม่เนอะ วันนี้นะครับมีสเปดอาหารการกินกับเทียนก็ยังมีด้านหน้าไหนแม่ปูจ้าเอาเนอะ อาจารย์ว่าที่ดร.อาจารย์มหาวิทยาลัยพดลสุวรรณวีที่ผู้การวิไลสงฆ์นครลำปางเนี่ยนะครับที่เดินไปเดินมาเนี่ยดูแลพ่อแม่พี่น้องเขากลัวมันบรรทั่วถึงเลยสอดส่องดูแลเนาะปีนี้ผมเรียกว่าผู้นำต้องชี้และกันแนะด้วยนำด้วยนะครับได้รับเมตตาธรรมจากนะครับศาสตราจารย์เกียรติคุณครับแพทย์หญิงสยองพรสิรินาวินได้เมตตาเป็นที่ผู้อุปถากอุปถัมภ์วาอารามอุปถากอุปถัมภ์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์เพื่อเป็นอันเปิดตั้งแต่ระดับปริญญาบัตรปริญญาตรีปริญญาโทและกับปริญญาเอกด้านหน้าทำครับเดี๋ยวเลือกกินข้าวอาหารก่อนเนอะเอาปลาอาหารสเปดบัตเตบะละกอต่ำส้มต่ำกับมีตั้งลุ่มตั้งล่างนะครับก๋วยเตี๋ยวขนมจีนขนมเส้นมีมดอีแม่ยังไปซ่อเอาเลยเต็มที่นะครับแต่รอเตียนเหี่ยก่อนเนอะวันนี้รอเตียนก่อนไผ่บะหมี่เตียนกันเตี่ยฮือได้เอาด้านหน้านะครับอยู่ด้านหน้าวันนี้ได้เมตตาธรรมจากดร.กตัญญูเรือนตุลนะครับอาจารย์คนบักเข้าบัตตาน 105.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับขึ้นเรดิโอแล้วก็พระอาจารย์มหาสมชาติเนาะนี่แหละดีเจประจำสถานีวิทยุก็เดี๋ยวเหี่ยวน้อยอยู่ว่ะโทรทำโมสเดี๋ยวปัจจัยน้อยสักกรรมก็เดี๋ยวหนักหน่อยนะครับเพิ่นบอกว่าดีเจอีป้อยแม่ติดตามรายการวิทยุ 106.5 นะครับวัดบรรพตสถิตขึ้นขีขาวเพื่อชาวประชาเดี๋ยว ดีเจมีหลายท่านนะครับบอกว่าจะเป็นพระครูศรีประวัติบัณฑิตหรือว่าพระมหาวรมิตรนะครับตอนนี้พบพระครับอาจารย์พระมหาสมชาติครับสาธุการศรัทธาพังกับจ้ะเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำเนิบเดิมจะแก่นกินกับข้าวกินข้าวกินน้ำแล้วก็ท่ากำเดี๋ยวมีของแจกนะก็เดี๋ยวกินข้าวแล้วจะบอกว่าแจกอย่างตอนนี้ตั้งลุ่มหันมีกับข้าวมีโรงทานอยู่หลายเจ้ามีส้มตำก็มีไปที่ต้องบดีก็เพื่อกินก๋วยเตี๋ยวกาไก่ไปที่หอม100 บาทกินได้5 ถ้วยนะถ้ากินเสี่ยงก็ปั่นคนอื่นนะ
โอ้คุณนี่ป่ะนะสถากินข้าวก่อนพังครับเตื้อวันนี้ครูบาอาจารย์ผู้บริหารวิทยาลัยนครลำปางท่านอาจารย์พระมหานพท่านพระครูศรีปวรกิจท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิตดีใจที่สถาอีป่อยแม่ตั้งหลายแฟนรายการวิทยุสาธุลูกมีอย่างพ้องแม่หลวงมือโอ้มาอ่านเลยแม่หลวงมืนฝากให้อาจารย์อ่านมาจะอ่านให้แม่หลวงมืนกำกันนะแม่หลวงมืนตาคำฟังอยู่ทางบ้านก่อบูบ้านแม่หวกปู่จัด14 แผ่นจำนวนเงิน546 บาทสาธุเนอนายธีรชัยนางอัมพันธ์ศรีวิชัยบ้านแม่หวกปู่จาเทียน7 แผ่นจำนวนเงิน273นางแสงเอ้ยแผ่นคำบ้านแม่หวกปู่จาเทียน3 แผ่นจำนวน117 บาทนายประเสริฐนางวันลีคำดีบ้านแม่หวกปู่จาเทียน3 แผ่นจำนวนเงิน117 บาทนายบุญย้ายนางซอนแก้วมูลบ้านไหลหินปู่จาเตียน2 แผ่นจำนวน73 บาทหมดเนาะมีแฮมกะป้าโต1 ชั่วโมงป่ายพุ่นอุ้ยเอ้ยนางพลอยโลซาบ้านแม่หัวปู่จาเตียน1 แผ่น39ประเสริฐจันสมนารีแม่หัวปู่จา1 แผ่น39สมบูรณ์อัมภัยวันมณีแม่หัว1 แผ่น39นายอานนท์นางสาวแผ่นคำ1 แผ่น39สมอาจนางทัศนียาสุวรรณสนธิบรรปัก1 แผ่น39นายเสน่ห์นางสายชนจอมแปลงหวก1 แผ่น39สถานเรียบร้อยสถาญาติโยมรอเตียนยังเดนเนอร์วันที่8ที่วัดอุทุมพรนะเดืออุทุมพรท่านอาจารย์พระมหาบวรวิทย์รัตนโชโตก็จะมีการรอเตียนอยู่เนอะสถาติตกค้างติดใดมาตินี่หรือว่ามาแล้วใจใครไปม่วนด้วยกันแฮมอยู่ก็เรียนเชิญเจริญปอนไปร่วมเพื่อกำลังใจครูบาอาจารย์ที่วัดอุทุมพรตาเดือแหมเนอะไปกันนักไปกันหลายๆเนาะไปเอาบุญเอาสาธุเนาะให้บุญห้อยหอมบุญไปฟังในรายการตั้งบึดเอาเนอะวันพุธวันจันทร์วันน่ะกินข้าวก่อนเนอะไผ่ที่เอาน้ำพริกทูมาเอาไปเตียนพระสงฆ์เนอะแม่ย่าแม่คุณยายแม่บัวลอยสายเขียวนะแม่บัวลอยสายเขียวปนานแก้วมูลปนานมูลบ้านแม่เฟืองพร้อมคณะศรัทธาพี่น้องบ้านฟ่อนยมน้องสมจิตอินทรวิจิตเอาลงทานส้มตำมาปดส้มตำก๋วยเตี๋ยวดีม่วนเนอะศรัทธาญาติโยมวันนี้กินข้าวกินปลาฮื้ออิ่มหนำสำราญก่อยกับบันกับจองเนอะพี่น้องบันไหลหินพี่น้องแม่หวกมากันนักกันหลายวันนี้โอ้ดีใจครับวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางวันนี้ได้ต้อนรับขับสู่ดูแลศรัทธาญาติโยมและพระนิสิตนักศึกษาตลอดถึงศรัทธาสาธุชนจากหลายที่หลายแห่งเด้อเอาละศรัทธาตอนนี้ก็ยังถ่ายทอดสดอยู่เนาะจะเฮือตังปนานท่านอาจารย์ดร.จิรศักดิ์ปันลำได้พบปะอุจากับศรัทธาต่อไปเด้อนี่ลงเนี่ยเหม็นแหละจ้ะห้องไฟห้องตัวครับตอนนี้กุญแจนะครับรถมอเตอร์ไซค์รู้สึกว่าจะเป็นยามาฮ่านะครับตกก็ตอนนี้มีคนมาเอาแล้วนะครับขอบคุณมากครับถูกหวยรางวัลที่2ครับขอบคุณทานทุกโรงทานนะครับบอกว่าจะเป็นโรงทานน้ำตาหาฝนอยากกินอะไรอย่างอยากครับบริโภคอยากฉันอยากกินอยากทานอะไรไปซ่อพอคนเดียวนะครับแบบบุฟเฟ่อยากกินอันใดเปิงใจอันใดจิ้มพอก่อนนะครับไปฟังสั่งเดี๋ยวนะจิ้มเหี่ยวก่อนก็ได้เนาะเอาอีกคำผมนิมนต์กันปะพรมน้ำพระพุทธมนต์กำนะครับกิมได้พระสักกำบ่ได้ผ่ายสักกำพ่ออาจารย์พระมหาสมชาติปะพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายกำอยู่เย็นสุขอยู่ดีมีสุขมั่งมีสีสุข
ปากันกินข้าวกินน้ำนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาสงฆ์ปางโดยการนำของหลวงพ่อพระมหาสวรรณมีทีผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำพองนะครับนครลำปางพระครูศรีปวรบัณฑิตรองนะครับศาสตราจารย์ด็อกเตอร์รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พระครูสิริธรรมบัณฑิตรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการตลอดถึงคณาจารย์แล้วก็ครูบาอาจารย์นิสิตทุกท่านนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณผู้รักษานิกชนพ่อแม่พี่น้องนักศิลป์นักบุญ FC ทุกท่านนะครับอนุโมทนาบุญกุศลให้เป็นแก้วเป็นกุลเป็นบุญกุศลอยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขตะกี้เขารับบุญไปแล้วเนาะเป็นว่าบุญก็ได้ใส่กระเต็มเนอะอยู่ดีมีสุขครับขณะนี้พระอาจารย์มหาสมชาติชาตปัญโยได้นำน้ำพระพุทธมนต์ตั้งลุ่มเนอปะผมคือคณะสถาบดาพ่อแม่พี่น้องศิษยานุศิษย์FC อาจได้ฟังน้ำฟังธรรมคลื่นวิทยุ FM 106.5 เมกะเฮิรตซ์วัดบรรพตสถิตวันนี้มีนักเตะหลายรูปหลายตนหลายองค์ครับโดยเฉพาะรายการของท่านผู้อำนวยการวิทยาสงฆ์นครลำปางอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีหรือว่าจะเป็นรายการของรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พระครูศรีปวรบัณฑิตตามที่รู้จักกันดีคืออาจารย์พระมหาบวรวิรัตนโชโตประธานรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตวิทยานครลำปางสมปานเจ้าอาวาสวัดอุทุมพรท่าเดือรายการศิริธรรมกำเมืองรายการศิริธรรมกำเมืองจัดโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพระครูศิริธรรมบัณฑิตประธานหลักสูตรศาสตร์มหาบัณฑิตรายการศิริธรรมกำเมืองรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการสมปานเจ้าอาวาสวัดมิ่งเมืองมูลวันนี้คณะสัทธาได้พบพระนักเทศ โอ้ดีอกดีFC ขณะนี้อาจารย์มหาสมชาติชาตปัญโยครับประนำมนต์คณะสัทธาบรรดาแม่พี่น้องในนามตัวแทนของท่านขอในนามตัวแทนของอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีครับต้องขอบพระคุณเจ้าภาพโรงทานนะครับทุกๆคณะกับเจ้าภาพก๋วยเตี๋ยวเจ้าภาพตำส้มเจ้าภาพขนมจีนน้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำยาเจ้าภาพต่างๆเจ้าภาพน้ำปานะภาพจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมภาพน้ำฝนเจ้าภาพหล่อเตียนพรรษาใครจะกินจะนั่งกินจะยืนกินจะเตี้ยวกินตานน้ำเป็นเศรษฐีตานแหวนตานหวีได้เป็นคนดีคนงาม จะยืนกินจะนั่งกินจะเตี้ยวกินไขว่ตัวตุลทิศกินข้าวแล้วก็กินน้ำของกินล้ำปันกันกินคนน้อยกินคนเดียวมันจังแก่นอีแม่ วันนี้ใจดีครับมีฮอปิกไปฝากลูกฝากโตสปะสปันควันปั่นเจื้อเบอร์ทัวสีเสื้อบะน้อยสีใสมากินตั้งบนเพก็ได้แม่จะกินตั้งลุ่มจะยืนกินนั่งกินจะตากแดดจะในห่มได้หมดขับบุญก็ได้ไส้ก็เต็ม อันนั้นอย่างแม่บะล่องงองหอยแคบหมู 2-3 บ่าวบันนี่เปิ้นว่ายังแคบหมูเอาหัวปลาทูมาแลกก็ได้โต ขอบคุณนะครับนิสิตคฤหัสถ์นะครับทุกชั้นปีนะครับทุกคณะวันนี้ได้นำโรงทานเจ้าหน้าที่ของวิทยาสงฆ์นครลำปางนมัสการขอบคุณนะครับอาจารย์พระมหาสมชาติชาตปัญโยวันนี้ได้นำกองทัพบุญกองทัพธรรม
กองทัพอาหารนี่อาจารย์มาหาเอาอย่างมาข้อ เตี๋ยว ก่อนนิสิตทั้งบรรพชิตคฤหัสถ์หลังจากทานอาหารแล้วนะครับ คือมันนับเงินคำแก้วเด้อเดี๋ยวมันนับสตังค์อย่างก่อนนะต้นพระป่าไผ่จะให้จะหอมแหมอันนี้เป็นฮื้อ6 คูณ 9กับ5 คูณ 8บะหมี่ครับ มีกระต่ายอันนี้หลังล้านกันนี่แม่ขอบคุณมากอีแม่พอทอดเขาต้มพอดูเขาต้มเหมาะขนาดอีหนาของบ้านเมืองเขาแต้ๆนะโอ้บ้องด้วยมือซ้ายมือขวาด้วยจะบะสวะเฮ้ยพอทอดอันนี้แหละครับว่ากินละหวานตาลต้มกินบุญกินกุศลแต่อีบ่อยแม่เขาFCวันนี้โดยพลังบุญนะครับที่มานี้ได้ก็เพราะบุญกุศลเขาได้มาร่วมกันก็เป็นเนื้อนาบุญอย่างยิ่งอีบ่อยแม่เขาทั้งหลายที่ได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลการรอเตรียมได้บอจันเนาะถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาอีกไม่กี่วันคุณผู้ชายชายไปซื้อมันนึกแล้วหน้าพันหนูแอบกินมันคุณผู้ชายฉันชมดูท่ารอกันหน้าสัมผัสบวมอัดสะโพกกายนิสัยดีเล่นรู้น้อยๆแต่หนูแดงยังไงเมื่อคุณผู้ชายแอบมองตอนดึกๆนอนนึกเมื่อนี้ผู้ชายแสนดีจังจากพี่จนตีสองกระซิบที่หูอย่ากลัวร้องผู้สิปีจะให้ทองแล้วกลับเงินเดือนทันทีคนใช้ผู้ชายปากร้ายก่อนคอมันว่าหนูอ่อนจนเจ้านายเลี้ยงดีหนูไม่สนใจพวกคนใจแกล้งดีเพราะหนูไม่สักไม่ซีคนใช้จังดีแกล้งเอง ตอนดึกๆนอนนึกตาพี่คุณผู้ชายแสนดีจังจากพี่จนตีสองกระซิบที่หูอย่ากลัวอย่าร้องสิ่งดีจะให้ทองแล้วกลับเงินเดือนทันทีใช่ผู้ชายปากร้ายก่อนคอมันว่าหนูอ่อนจนเจ้านายเลี้ยงดีหนูไม่สนใจพวกคนใจแกล้งดีเพราะหนูมีศักดิ์มีใช่จังดีแกล้งเอง เป็นอีกวันที่หนักผลักออกจากใจบ่พงานเงินหายรายได้ผลบ่มีเหตุผลอื่นพอให้ยิ้มได้ทุกอย่างปูทางสู่ความท้อเมื่อหายืนรออยู่รอบกายสร้างความเข้มแข็งตามลำพังบ่ไหวอยากนำเข้าแรงใจจากเธอ
ลียอ้อมกอดฮักเติมอุ่นไอยามเหนื่อยจังอยากฟังเสียงใจเธอคือความหมายของใจผู้บอกได้โปรดรับไว้ในความคิดทอดเลียอ้อมกอดฮักเติมอุ่นไอยามเหนื่อยจังอยากฟังเสียงใจเธอคือความหมายของใจผู้บอกจากใจที่ยังเจียมและอายผิดถูกจังใดคงอภัยอยู่เนอกเธอโทรเพื่อนตรงบ่สมจอก็คงต้องขอให้เธอได้เข้าใจว่าคนที่อยู่ลำพังย่อมเหน็บหนาวเส้นทางก้าวมองบ่เห็นเส้นชัยอยากชีวิตไว้ในความห่วงใยดีร้ายให้มีกันเสมอวางจักหน่อยบ่นาช่วยโทรหาแน่เด้อเบาที่เคยแลกเบอร์อยากให้เธอแย่บอกพอแต่ยังขอยังแค้นรวบรวมความเข้มแข็งโทรขอแรงโดนใจโปรดรับไว้ในความคิดทอดเลียอ้อมกอดฮักเติมอุ่นไอยามเหนื่อยจังอยากฟังเสียงใจเธอคือความหมายของใจบอกได้โปรดรับไว้ในความคิดทอดเลียอ้อมกอดฮักเติมอุ่นไอยามเหนื่อยจังอยากฟังเสียงใจเธอคือความหมายของใจผู้บอกเธอคือเส้นชัยของอายหูบอก FM 106.5 รับฟังได้ รับฟังง่าย ได้ทุกที่ คนหัวใจฟอมเป็นลมหมดแรงเพราะคนชื่อแดงหลับลีนี่นาเธอทิ้งพี่เลยไม่เคยคืนมาอยากรู้นักหนาไปร้ายหรือรู้คนหัวใจก็เป็นลมอ่อน
พร้อมเป็นลมหมดแรงเพราะชื่อแดงไม่นึกถึงโปรดคิดแม่ย้อนมาบางทีเธอมาในนี้ใจพี่เสื่อมโทรออกไว้ไว้โอนระเนนเอ็นพลิ้วทุกอย่างนาพลิ้วลิ้วโปรยปลายในสายลมลมรำเพยพัดเชยดอกหญ้าเจ้าบุษบาริมทางที่เสื้อโบกปีกบางเขาเคลียเรียกน้องบินโลรื่นรมดวงข้าวงามนกตามแรงเกี่ยวรวงพรารถนาลมลานพนอยังยอกินทนินริมน้ำแลกย้อยข้ามฟ้าเสียงปลาเหยื่อตีน้ำเป็นลมชายชาวนาบากโคนคันเบ็ดดุมเดินเลาะลำกระโดดและเห็นคันดอกคงมีใครยกย่อ ใครบางคนอยู่บนห้างนาคำหนึ่งเพียงลำพังบนรำพึงถึงรำพันฝากลมรำเพยลมยังพานรักรังควงแก้มหยอกแก้มรักแก่อกหวานคนโดนลมรักรางก็เลยตัดโผกับซอกไผ่แคลที่หลังคุยลุยทุ่งผักบุ้งยามสลอนฝูงนกยาบินโจรร่อนทางลับตาไปเธอคนไกลอย่างไรขอใจเธอสู้คนที่คอยรออยู่ฝากความหวังและกำลังใจฝากใจไว้ในปุยนุ่นล่องลอยตามลมไปหาเลื่อนลอยลงทางลมพาแต่ศรัทธาไม่เคยเสื่อมคลายสู้เพื่อหวังเพื่อฝันยอมแพ้พ่ายฝากส่งใจถึงเธอ รำบรรเลงบทเพลงรักบนหลังควายด้วยความรักและห่วงใยส่งใจสู่ใจของเธอลูกยามน้อยปลิวไปไกลจะไปให้ไหนฝากคำเช็ดไปทางลาจากใจสลายของเธอ เซลฟี่บนหลังคาบรรจงส่งลายถึงเธอเซลฟี่บนหลังคาฝากลมส่งลายถึงเธอ
รือข่ายคลื่นสีขาววัดบรรพตสถิตจังหวัดลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ฟังออนไลน์ง่ายเพียงค้นหาวิทยุบรรพตสถิตจังหวัดลำปางรับฟังได้รับฟังง่ายได้ทุกที่ วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยขอเชิญพุทธศาสนิกชนคณะศรัทธาศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพพิธีหล่อเทียนพรรษาและถวายผ้าอาบน้ำฝนเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2569 เพื่อน้อมถวายเทียนพรรษาจำนวน9 วัดร่วมทำบุญแผ่นเตียนแผ่นละ39 บาทร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าอาบน้ำฝนชุดละ99 บาทหรือตามกำลังศรัทธาและขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพโปรงทานในวันอาทิตย์ที่26 กรกฎาคม 2569 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปณหอประชุมคณะสงฆ์จังหวัดลำปางวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยตำบลศาลาอำเภอเกาะขาจังหวัดลำปางร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยที่บัญชี 503-606-1799 ชื่อบัญชีทุนการศึกษาพัฒนานิสิตวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง
จังใดหายตาตายลงบ้านเธอหัดนมหนาวลมน้องคงคืนใจผู้คนหลั่งไหลกราบไหว้ขอพรพนมบ่มีเงาอายคืนมาเหมือนดังคารมเจ็บเหงาในเสื้อคงก่อนผ่านพนมอุ้มสมหาสมสายลมโบยโบกนั่งโศกเศร้าแสนคิดถึงเด็กคิดถึงแฟนผู้เคยเป่าแขนล้อแดนฟังคงก่อนสายสั่งน้องยังเฝ้าคอยซื่อตรงแม้นอายได้ดีสูงส่งอย่าลืมฟังโคงนครพนม นั่งโศกเศร้าแสนคิดถึงเด็กคิดถึงแฟนเคยเป่าแขนล้อแดนฟังโขงก่อนสายน้องยังเฝ้าคอยซื่อแม้นอายได้ดีสูงส่งอย่าลืมฟังโขงนคร ยุคอดีตจนถึงปัจจุบันก็มีบทสวดมนต์จาก7 ตำนาน12 ตำนานนอกจากนั้นก็ยังมีคาถาที่พระคันธารจนาจารย์ได้แต่งขึ้นอีกหลายบทปกติเวลาทำวัดเช้าวัดเย็นที่พระคุณเจ้าลงอุโบสถท่านก็จะสวดมนต์บททำวัดเช้าวัดเย็นแล้วไปตามบ้านเรือนงานมงคลสมรสก็ดีก็จะเจริญพระปริตรต่างๆไปงานศพสวดพระอภิธรรม7 คัมภีร์สงฆ์ท่านก็นะครับเรียกว่าเลือกสามัญทั่วไปก็ใช้ศัพท์ว่าการเจริญถ้าคุณทำสังฆคุณ ก็เป็นเรื่องที่พูดถึงในส่วนที่จะเน้นกันในช่วงนี้ก็คือคำว่าบทพุทธคุณนั้นบทต้นเป็นบทสรรเสริญคุณของพระเจ้าผู้เป็นปฐมบรมครูแห่งเราท่านพี่น้องชาวพุทธทั้งหลายเหตุการระลึกนึกถึงคุณพระพุทธเจ้านั้นมีคุณอานุภาพมากมายอาจจะห้ามเสียซึ่งความหวาดเสียวความขั่นคร้ามต่อภัยอันตรายและโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็มีเรื่องเล่าไว้ในทัชฌคสูตรก็การนำเล่าเรื่องของทัชฌคสูตรนั้นเป็นสูตรที่พระพุทธองค์ทรงแสดงที่เชตวันมหาวิหารแก่ภิกษุทั้งหลายได้ประชุมพร้อมกันกล่าวในอดีตการได้เกิดสงครามระหว่างเทวดาและอสูรพระอินทร์ผู้เป็นประมุขฝ่ายเทวดาก็ได้ตรัสแนะนำให้เทวดาทั้งหลายที่เข้าสงครามถ้าเกิดความหวาดกลัวก็ขอให้ดูยอดธงที่งอนรถของพระองค์หรือของพระประชาบดีหรือพระวรุณหรือพระอีสานแต่ความหวาดกลัวนั้นห
หายไปบ้างไม่หายไปบ้างเพราะพระอินทร์ก็ยังมีกิเลสเครื่องหมองยังมีความกลัวยังสะดุ้งหลบหนีทรงยกเอาเรื่องสงครามระหว่างเทวดากับอสูรและคำแนะนำของพระอินทร์ที่ตรัสแก่ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุสาธารณะจังหวัดเชียงใหม่คลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิต FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารกระจายเสียงจากเลขที่ 71 หมู่ที่ 14 บ้านใหม่หลังมอตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50200หมายเลขโทรศัพท์0818815690 0520000636-7เจริญในธรรมความสำเร็จผลจึงบังเกิดแก่ญาติโยมท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนก็มาพบมาปะกันอีกเช่นเคยประจำทุกวันเวลาเดียวกันนี้และก็ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในรายการนกะแห่งธรรมะจากตุเจ้าวัดหนองตองหางดงวัดเชียงใหม่ญาติโยมเวลาขณะนี้มีโยมถามอาตมาหลายคนว่าท่านพระครูหรือหลวงพ่อออกอากาศรายการปกิณกะธรรมะไหนจัดติดเคยบอกหลายครั้งขณะนี้อยู่ในห้องนอน อยู่ในห้องนอนนั่งอยู่บนเตียงนอนแล้วก็อิงหมอนผ้าไว้เอาหลังพิงไว้ก็นั่งจัดรายการธรรมะเพื่อแก่ญาติแก่โยมที่อยู่ทางบ้านได้รับฟังกันก็เรียกว่าตามอิริยาบถที่สบายแต่ก็มีความตั้งอกใจอย่างแก่กล้าฉะนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังที่ข้องใจก็จึงเจริญพรรับทราบเอาละต่อไปนี้เอามาไว้พระรัตนตรัยแล้วก็สวดมนต์เพื่อเป็นพระคุณเป็นมงคลต่อชีวิตของแต่ละท่านแต่ละคนตั้งอกใจเน้อไหว้พระบูชาพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิกราบพระพุทธวาคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบพระสงฆ์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติยันตุนิมิตตังอวะมังคลัญญาโยจามะนาโพสักุณัสสะสัทโธปะปะคะโอโตโสนังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนโตสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจตังเวทิโกวินโยหิติยันตุนิมิตตังอวะมังคลัญญาโยจามะนาโพสักุณัสสะสัทโธปะปะคะโอโตโสปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนโตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสภูคาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตลังปุญญเขตังโลกัสสาติยันนิมิตตังอวะมังคลัญญาโยจามะนาโพตะกุณัสสะสัทโธปะปะคะโอโตโสปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนโตยะโตอังภะคินิอริยยะชาติยาชาโตนาปิ
ชานามิสัญจิจะปานังชีวิตาวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโอตุโสติกัปปัสสะโอจังโคสติสังฆาโตธัมมานังปิจโยตัฏฐาวิริยัมปิติปัสสติโพชังคาจัตตถาปะเรสมาตุเปกะโพชังคาสัตติติสัพพทักษินามุนีนาสมาทัคคตาปะเวตาปะอุลิกตาสังวัตตันติอภิญญายานิพพานายาจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทากัสสมิงสัมมาเยนะโทมุขันลานัญจกัสสปังกิลาเนตุกิเตติสวาโพชังเคสัตตะเทสัญเยเอจะตังอภินันติตวาโรกาบุตยิงสุตังคะเนเอเตนะสัจจวัชเชนะโสเตโอตุสัพพทาเอกทาตัมราชาปิเกลัญเยนะปิปิริโตยุนดาเตเลนะจันเยวาพันนาเปตวานสัตลังสัมโพธิตวายังอภัทธาตัมมาพุทธาสิทานะโสเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทาปะอินาเตจะอภัทธาตินันนัมปิมะเอสินังมัคคะอัตตะติเลสวะปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทาสักกัตตัวพุทธละตันนังโพสัตตังอุตตมังวะรังอิตังเทวมนุษย์สานังพุทธเตเชนะโสนานัสสันตุตวาสเปตุขาวุปัสสเมนตุเตกัตตัวธรรมรัตนังโพสัตตังอุตตมังวะรังปะลีลาอุปสัมมานังธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสเปพยาวุปัสสเมนตุเตสักกัตตัวตัสสังขารตันโอสัตตังอุตตมังวะรังอาหุนายังปาอุนายังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสเปโรกาวุปัสสเมนตุเตนัตถิเมสัลละนังอัญญังปุตโตเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโอตุเตชยมังคลังนัตถิเมสัลละนังอัญญังธัมเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโอตุเตชยมังคลังนัตถิเมสัลละนังอัญญังสังโฆเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโอตุเตชยมังคลังอัตติอุณอัสสะวิจโยตัมโพโลเกอนุตตโรสัพพสัตตะอิตัตถยาตั้งตวงกันอายิเตวะเตปริวัชเชนยะตันเตอมโนเสหิปะวะเกพยะเกนะเกวิเศ
พุเตอาการละมัลละเนนวาสัพพสัมมามัลละนะมุตโตตาเปตัวกาละมัติตังตัสเสวะอนุภาเวนะโอตุเทโวสุขิสัทธาสุตตะสีลังสัมมาทายะธัมมังสุจริจังจเรตัสเสวะอนุภาเวนะโอตุเทโวสุขิสัทธาลิขิตังจินติตังปุจังธารนังวัจจนังคารุงปะเลสังเตสนังสุโตตัสสะอายุปวัตตติติภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตโดยบทพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพโบสถ์สาธยายมนต์โพชฌังคปริยันตุนิมิตตังสักกัตตัวนัตถิเมอติอุณสวิจโยมนต์พระคาถาเหล่านี้จงมาปกป้องคุ้มครองรักษายังตนตัวข้าพเจ้าและญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายแม้นว่าตรงโลกเปียติเป็นโลกนักโลกร้ายหมอยุกหมอยาบายกินยาบาหายขอพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและบทสาธยายมนต์ศักดิ์สิทธิ์จงมากำจัดโรคภัยไข้เจ็บอันหนักอันร้ายที่เกิดในสรีระร่างกายของข้าพเจ้าและญาติจงอันตรธานสูญหายมีความสุขกายสบายใจแม้นว่าเดินทางไปเหนือใต้ตกออกไกลๆก็ขอเดินทางไปโดยมีโชคมีใจปราศจากภัยพิบัติบ่ว่าอุทกภัยอัคคีภัยวาตภัยอุปัฏฐิภัยโรคภัยอย่าได้มาใกล้มากายมีความสุขกายสบายใจจำเริญโดยสติปัญญาบัตั้งตนอยู่ในความประมาทแม้นว่าญาติโยมทำกิจการบ่ว่าการค้าการขายก็ขอการแม่นขายมันกิจการงานใดก็ตามที่ดำรงอยู่นี้จงจำเริญก้าวหน้าและธรรมะสี่ประการอายุวันนะสุขภละจงบังเกิดแก่ทุกท่านทุกคนโดยจิมเตอกรมอุตุบอกประกาศตักเตือนตลอดเรื่องฝนเรื่องลมตั้งเอาตั้งแต่ว่ามาจนถึงปัจจุบันตกลงเป็นบางที่เพราะว่ากลางวันและตอนเย็นพี่น้องตั้งแม่ห้องสอนก็ดีตั้งแม่สายทั้งภาคอีสานเนี่ยเจอน้ำตกลงมาท่วมเลี้ยวท่วมอีกท่วมเลี้ยวท่วมเล่าก็เกิดมีมาได้ฉะนั้นเชียงใหม่เฮาบุญนักบุญหนาอยู่ที่ราบสูงก็นับว่าเป็นบุญของพวกเราอยู่เหตุการณ์นั้นมันก็เกิดขึ้นเป็นบางครั้งบางคราว
แต่เราบ่ดีควรประมาท24 ชั่วโมงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยพวกเราผลยมและอาตมะบุญนักบุญหนามีอายุผ่านไปอีก1 วัน24 ชั่วโมงที่จะมาไปหน้าก็ผ่านไปด้วยดีถึง120 ปีแต่วันนี้ฉันเจ้าแล้วก็ไปทำบุญสวดพุทธมนต์หรือเจริญพุทธมนต์งานทำบุญบ้านใหม่ของคุณโยมที่เดินทางมาจากกรุงเทพไปก็มา10 คนนะเป็นบ้านที่พักผ่อนแต่ว่าก็เป็นไม้ทั้งหลังเรียบร้อยปอนอย่างกลับวัดบ่ายโมงก็เดินทางขึ้นไปแม่ริมบ้านอ้อยวัดธรรมนิมิตรเริ่มพิธีก็บ่าย3 โมงเจริญพุทธมนต์และสวดบาดิกาบังสกุลพร้อมทั้งวัดและญาติโยมทำทักษิณานุปทานแสดงถึงความรักแก่ประชาชนต่อจากนั้นก็มีการถวายวัตถุปัจจัยทายธรรมพระสงฆ์ตวานี้ก็เกือบ30 รูปก็ได้เดินทางว่าจะกลับแต่ก็มีโยมแจ้งว่าญาติในลูกพี่ลูกน้องกันได้ตายไปก็เลยไปเยี่ยมศพในฐานะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันกับสามีของเขาแต่ยังไม่มีการกำหนดเพราะใกล้เดือนอาสาฬหะเข้าพรรษาฉะนั้นก็จำเป็นต้องปิดศพไว้ย่างทำบุญไปเปิดเมื่อเข้าพรรษาไปแล้วไปเยี่ยมเยือนพอสมควรก็กลับมาถึงวัดถึงว่าก็พอมืดพอค่ำเหมือนกันอาบน้ำอาบผ้าแต่งเนื้อแต่งตัวตามสไตล์ของทุกเจ้าก็เป็นงานข่าวดำบ้านน้ำแพร่ก็ได้นำเอาพระธรรมไปเทศนาฉลองศรัทธาเทศนาศรัทธาญาติโยมเสร็จแล้วผ่อนก็กลับมาจนถึงปัจจุบันเมตตาแปลว่าความรักความปรารถนาดีเมตตาจึงครองโลกได้พี่น้องญาติโยมท่านทั้งหลายเมตตานี่คือความฮักที่สดใสบริสุทธิ์ผุดผ่องโดยเฉพาะคนเราทั้งหลายที่อยู่ร่วมกันถึงวันเนี่ยมันจะขาดเมตตาธรรมไปบ่ได้ถ้าขาดวันไหนเวลาใดความบันไลก็จะเกิดขึ้นคือสิ่งตรงกันข้ามคือความไม่ชอบคือความบยินดีกับไผปรารถนาดีต่อไผฮักไผถ้าขาดเมตตาจิตใจเศร้าหมองมีความคับแค้นใจแบบว่าจะสังคมว่าในครอบครัวและทั่วไปสามีผู้เป็นผัวนั้นต้องมีวิสัยอย่างกว้างขวางบางครั้งอาจจะถูกการยั่วยุในทางที่ผิดทางที่ผิดถูกก็เมตตาธรรมนี่แหละยมเมตตาความฮักความปรารถนาดีต่อคนอื่นในที่สุดมะก็คุ้มครองได้เมตตา
คุ้มครองโลกได้ทุกวันนี้สังคมมันเดือดร้อนเพราะขาดเมตตาธรรมเป็นสิ่งที่สำคัญจะมีการทำร้ายร่างกายกันฆ่ากันตายดังเป็นข่าวอยู่ทุกๆวันฉะนั้นญาติโยมในเทศกาลพรรษาขอโยมมีความปรารถนาดีต่อทุกคนเนอะมีความรักต่อญาติโยมเท่าแก่ดวงกำใจเองเด็กขาเมื่อเดือนเข้ามาสู่วัดสุวาความหลังอธิบดีเก็บไปและอย่าได้นำมาใช้เพราะเป็นสิ่งที่บดีนำสิ่งดีคือความรักความปรารถนาดีต่อทุกคนเขาก็เป็นสุขเราก็เป็นสุขอยู่ด้วยกันด้วยความสุขสนุกสนานเอาละญาติโยมอุจาไปมาเป็นเวลาพอสมควรอายุวันโนสุขังพลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพรสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพคำสอนจากพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ด็อกเตอร์วัดโรคโมรีถนนมณีนพรัตน์ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านได้มีธรรมะเมตตากล่าวข้อคิดประจำวันดังนี้เราเอาธรรมของสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้บุญแสดงธรรมของหลวงพ่อหลวงพี่บางทีท่านปฏิบัติดีจงตรงแต่เราเอามาเนี่ยคนฟังรับฟังก็ฟังไม่หมดเนี่ยยุ่งเลยทำให้เสียครูบาอาจารย์เรื่องเขาไปสอนหลวงพ่อเทียนพลิกมือพิงไปสอนไม่หมดพลิกเขามีการพลิกมาอยู่ดีมาพลิกมือเขาต้องมีนามก็ไปสอนร่วมการพลิกคือในรู้สอนความทุกอิยาบทของอนุต้องละเอียดยิบได้อยู่ดีๆไปพลิกมาอย่างนี้ไปสอนอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะซึ่งจะไปอ้างพ่อหลวงปู่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าต้องอ่านตามพระไตรปิฎกถึงจะชัดเจนอันนี้แสดงธรรมของสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้แสดงธรรมก็เป็นบุญเป็นกุศลเพราะนั้นก็ต้องถูกต้องตามพระธรรมพระวินัยและแสดงด้วยเมตตากล่าวตามมุ่งประโยชน์แก่ผู้ฟังเป็นหลักไม่ใช่มุ่งอวดตัวเองนะก็ช่วยให้ผู้ฟังเกิดความสัมมาทิฏฐิให้ได้ไม่ใช่พูดไปพูดมาเขามีมิจฉาทิฏฐิตลอดเถียงอยู่ตลอดไม่ใช่นั้นแต่ในอัตถกถาจึงจัดธรรมสวนาใหม่เนี่ยเป็นอยู่ในภาวนาใหม่คือการแสดงผู้อื่นและผู้ฟังได้เห็นตามความจริงประการสุดท้ายทิฏฐุชุกรรมเนี่ยบุญสำเร็จด้วยการทำหลายท่านก็กล่าวแล้วนะทำความเห็นให้ตรงก็คือว่าความเห็นเนี่ยความเห็นที่ถูกต้องนะแต่ความเห็นที่ไม่ถูกต้องนั้นทิฏฐุชุกรรมคือการทำความเห็นให้ถูกต้องเช่นว่าเขาบอกสอนแล้วกรรมมีผลบอกไม่มีผลนะแล้วกรรมมีจริงบอกกรรมไม่มีจริงไม่มีกรรมหรอกทานมีผลไม่มีผลหรอกทานไปแล้วพระก็ได้ฉันแต่บาตรไปแล้วพระก็ฉันอ้วนทีมันไม่มีผลใดๆหรอกนะความดีความชั่วไม่ผลมันก็ไม่บอกเลยทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีผลกรรมที่ลงไปเนี่ยอันเนี้ยสนะพราหมณ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีอยู่มันไม่เชื่อหรอกเชื่อยิ่งเป็นพระเนี่ยมันเชื่อทำไมไม่เชื่อผมเคยไปบวชมาแล้วผมเห็นมาหมดไม่พูดอย่างนั้นอีกนะตัวเองก็ทำเหมือนกันอันเนี้ยดังนั้นมีความเห็นที่แตกต่างในกุศลและอกุศลอันนี้จึงเป็นความทุกข์เพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐิจึงองค์แรกของอริยมรรคมีองค์8เขามีความเห็นต้องในทิฏฐิชุกรรมเห็นบุญสำเร็จด้วยการเห็นที่ตรงในมรรค8ก็มีเป็นอันแรกเลยสัมมาทิฏฐิเป็นข้อแรกเป็นความเห็นตรงเพราะฉะนั้นในอรรถกถาทิฏฐิชุกรรมเนี่ยจึงกล่าวทั้ง3ก็เป็นได้ทั้งบุญทั้ง3คือไม่ว่าทานศีลภาวนาแต่การรักษาศีลในทานเพราะนั้น
บุญจริงๆนะมี3แต่ในอัตถกถาแบ่งออกไปอีก7ก็คือบุญกิริยาถูก10มีอยู่10ประการข้าวกลุ่มจริงๆก็มีกลุ่มทานน้ำไมได้แก่การให้ทานการให้ส่วนบุญการอนุโมทนาส่วนบุญอันเนี้ยข้อ1ข้อ6ข้อ7เป็นกลุ่มน้ำไมส่วนศีลไมคือการรักษาศีลการอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่ในการปฏิบัติการขวนขวายบุญเดี๋ยวนี้ข้อ2ข้อ4ข้อ5ส่วนภาวนาใหม่เนี่ยคือการเจริญภาวนาคือการได้ฟังธรรมก็ใช่ภาวนาใหม่ฟังไปภาวนาไปการแสดงธรรมก็ภาวนาใช้หลักสติไปในการแสดงธรรมแล้วก็การทำความเห็นให้ตรงนี่ก็แน่นอนนะคือกลุ่มภาวนาเพราะนั้นบุญกิริยาสุข10เนี่ยนำไปสู่ความหลุดพ้นได้อย่างไรบุญนี่มันชำระจิตนะบุญมันเป็นแค่โลกียะนะไม่ใช่ไปผ่านได้นะบุญเนี่ยบุญการให้ทานกับรักษาศีลเนี่ยและความดีทั้งหลายทั่วไปเนี่ยทำให้จิตผ่องใสไม่โลภไม่โกรธไม่หลงแล้วก็จิตผ่องใสแล้วมีความประพฤติไม่ประพฤติชั่วก็เป็นเหตุให้เกิดความสุขความจริงหรือความเจริญต่างๆได้ไปสู่สุคติตราบใดที่ยังมีอวิชชาและตัณหาในบุญยังเวียนว่ายในวัฏสงสารนี้เพราะฉะนั้นจุดหมายของชาวพุทธให้คนหยุดอยู่เพียงแค่ได้บุญหรือว่าทำบุญทำบุญเพื่อขอให้ได้นั่นได้นี่นะอันนี้ไม่ใช่จุดหมายของชาวพุทธไม่ใช่ที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นก็เป็นข้อคิดหลักธรรมคำจากพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ด็อกเตอร์วัดโลกโมรีถนนมณีนพรัตน์ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่สาระธรรมดีๆท่านติดตามได้ในคราวไปสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทางสายเอกดำเนินรายการโดยพระประชานาถมุนีเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์เจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ท่านมีธรรมะเมตตากล่าวธรรมะดังนี้ ผู้ปฏิบัติจำเป็นต้องอาศัยสติกำกับเท้าขวากำกับเท้าซ้ายกำกับมือขวามือซ้ายตาขวาตาซ้ายที่มันสัมผัสที่มันรู้สึกผู้ที่มีสติเดินจะไม่เหยียบมดตัวหนึ่งก็จะไม่เหยียบผู้ที่มีสติมีสัจจะจะเดินจากกุฏิมาศาลาปฏิบัติธรรมฟังธรรมก็จะเดินด้วยมีสติจะไม่เหยียบมดไม่เหยียบสัตว์จะเห็นความสำคัญของมดและสัตว์เราจะไม่เบียดเบียนและทำลายมันนี่คือจิตที่มันละเอียดมันจะเป็นเช่นนี้แล้วว่าจิตที่มันละเอียดมันจะให้ความสำคัญสิ่งที่มีชีวิตมันจะให้ความสำคัญสิ่งที่ไม่มีชีวิตให้ความสำคัญเพราะว่าความสำคัญนี่มันก็ชีวิตทุกชีวิตมันก็รักชีวิตของมันผู้ที่มีสติจะเป็นผู้ไม่ทำลายไม่เบียดเบียนสิ่งมีชีวิตด้วยกันรู้กันเข้าใจกันรู้กันเข้าใจกันดังผู้ที่มีสติปัญญาจะไม่เหยียบสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยเวลามีสติรู้เอาจิตไว้ที่เท้าขวาที่จะวางพื้นเอาสติไปผูกกับเท้าซ้ายที่มันจะย่างแล้วก็วางพื้นก็รู้ว่าตรงนี้มีมดหรือไม่มีมดถ้ามีสติผู้ที่มีสติจะเป็นผู้ที่มีความยุติธรรมแก่ตนเองผู้ที่มีสติจะให้ความเป็นธรรมแก่ตนเองสติจะเป็นหัวใจของธรรมเป็นแก่นของธรรมสาระของธรรมเรียกว่าเป็นแก่นของธรรมเป็นสาระของธรรมเหมือนแสงสว่างพระอาทิตย์
เหมือนแสงสว่างพระจันทร์ก็ว่าได้นั่นคือสติสติเปรียบเสมือนอากาศที่เราหายใจเหมือนแผ่นดินที่เราเหยียบนี่คือสติมันจะต้องอาศัยอยู่ตลอดเวลาจะขัดไม่ได้เราไม่มีพ่อไม่มีแม่ก็ได้แต่ไม่มีสติไม่ได้แต่พวกเราทั้งหลายเมื่อเรามีสติเราก็จะมีพ่อแม่อยู่ในหัวใจของเราถ้าเราขาดสติก็สิ่งอื่นๆจะมาอยู่ในหัวใจทำให้เราหลงสิ่งอื่นๆไม่คิดถึงพ่อไม่คิดถึงแม่ไม่คิดถึงสามีไม่คิดถึงภรรยาไม่คิดถึงลูกคิดถึงแต่สิ่งอื่นคนอื่นๆคนที่ขาดสติก็เป็นเช่นนี้ดังผู้ชายและผู้หญิงบางคนอย่าล้างแล้วไปแต่งงานใหม่แล้วก็มีลูกผู้ชายที่ไปแต่งงานกับผู้หญิงไปอยู่กับผู้หญิงผู้หญิงไม่ใช่แม่ของลูกก็ปฏิเสธลูกอีกผู้ชายก็เป็นเช่นนั้นไปแต่งงานใหม่ผู้หญิงไม่อยู่กับเราก็ปฏิเสธลูกผู้หญิงอีกนี่แหละพวกเราทั้งหลายผู้ที่มีสตินั้นจะเมตตาผู้ที่ขาดสตินั้นจะเหี้ยมโหดร้ายแม้กระทั่งลูกตัวเองยังเสียสละได้หลงผู้ชายหลงผู้หญิงหลงว่าที่สามีหลงเป็นผู้ที่ว่าภรรยาของตนเองหลงลูกก็ยังไม่ยอมเลี้ยงไปเลี้ยงผู้หญิงคนอื่นไปเลี้ยงผู้ชายคนอื่นที่ไม่ใช่พ่อแม่ของลูกไม่ยอมเลี้ยงแต่ไปเลี้ยงผู้เป็นสามีที่ไม่ควรจะไปเลี้ยงไม่ควรจะไปดูแต่พวกเราคนที่ขาดสติมันจะไม่เห็นความจริงอยู่กับความไม่เป็นจริงดังผู้ชายผู้หญิงที่ไปแต่งงานแล้วก็ทิ้งลูกให้อยู่กับตากับยายแล้วก็ไปมีครอบครัวใหม่จึงเกิดคำว่าทอดทิ้งเกิดขึ้นนี่แหละคือปัญหาของการขาดสติขาดสติเมื่อไหร่จะไม่เห็นความจริงเห็นแต่ความไม่เป็นจริงเป็นความจริงเห็นผู้เป็นสามีตัวเองสำคัญกว่าลูกตนเองนี่แหละพวกเราทั้งหลายก็มีแม่จำนวนมากที่หลงผิดซ้ำๆซากๆจนลูกเบื่อเอื่อมละอาบางครั้งตายลูกก็ยังไม่ไปเยี่ยมไม่ไปจัดงานศพบางครั้งโผล่ไปลูกก็ไม่เยี่ยมไม่ไปงานศพเพราะพ่อแม่ที่ขาดสติก็ทำลายความศรัทธาความเชื่อความรักของลูกที่มีต่อพ่อต่อแม่แล้วจะไปว่าให้ลูกก็ไม่ได้เกิดมาแล้วพ่อแม่ไม่เคยเลี้ยงลูกอยู่กับตาอยู่กับยายไปอยู่กับน้ากับป้าพอเติบโตตัวใหญ่ลูกก็ไม่ไปหาอีกนี่แหละพวกเราพิจารณาเรียกว่าสตินั้นมันจะทำรู้จักหน้าที่ตนเองเรามีสติให้รู้จักหน้าที่ให้รู้จักหน้าที่ตนเองหน้าที่ของเราคือเรามีสามีต้องดูแลสามีเรามีภรรยาดูแลภรรยามีลูกดูแลลูกผู้ที่มีสติจึงทำหน้าที่สมบูรณ์แบบผู้ที่ขาดสติไม่สามารถทำหน้าที่นั้นสมบูรณ์แบบได้แต่พวกเราต้องพิจารณาพ่อแม่ทั้งหลายต้องเอาคำว่าสติมาสอนลูกพ่อแม่ต้องรู้ว่าสติสำคัญต่อชีวิตของเราแต่ท่านผู้ฟังทั้งหลายต้องพิจารณาต้องใช้คำว่าสติเหมือนแม่มีสตินั่นแหละจึงให้คำนิยามว่าสติเปรียบเสมือนแม่สติอยู่กับความเป็นจริงดังแม่คิดถึงลูกตลอดเวลา
ถ้าอยากเห็นสติก็คือเห็นแม่ใครเป็นแม่ก็รู้ดีว่าคิดถึงลูกตลอดเวลาจะไม่คิดถึงสิ่งอื่นเลยผัวไม่มีค่าเท่ากับลูกเมียก็ไม่มีค่าเท่ากับลูกลูกของตัวเองมีค่ายิ่งกว่าผัวยิ่งกว่าเมียตัวเองอีกนี่แหละสติอยู่กับความเป็นจริงเมื่อพ่อแม่เอาคำว่าสติไปสอนลูกให้ลูกมีสติลูกก็จะได้เลี้ยงเราลูกคนไหนมีสติก็จะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ลูกคนขาดสติจะไม่เลี้ยงพ่อไม่เลี้ยงแม่ลูกที่มีสติให้เงินพ่อแม่ใช้ลูกที่ขาดสติขอเงินพ่อแม่ใช้มันแตกต่างกันนะพวกเราพิจารณาเพราะฉะนั้นสติมันเป็นผู้เกิดประโยชน์บุคคลใดที่มีสติจะเป็นบุคคลที่เกิดประโยชน์มหาศาลแต่เป็นผู้ที่เกิดประโยชน์พ่อแม่ต้องเอาคำว่าสติเป็นเครื่องอบรมจิตของลูกเคยให้นิยามแล้วว่าจิตเปรียบเสมือนลูกจิตเปรียบเสมือนลูกลูกเป็นผู้ไม่รับผิดชอบลูกเป็นผู้ไม่รับผิดชอบจิตเห็นไหมมันมีเมียไปเลี้ยงเมียมันหมดมันเป็นมีผัวไปเลี้ยงผัวมันหมดอันนี้แหละพวกเราทั้งหลายสิ่งที่เราควรเลี้ยงควรดูแลคือพ่อกับแม่ไม่ใช่สามีไม่ใช่ภรรยาเนี่ยเราต้องพิจารณาอย่างนี้สามีภรรยาของสาธารณะส่วนพ่อแม่นั้นเป็นสมบัติของเราแต่คนที่มีสติจะเข้าใจลูกที่มีสติจะให้ความสำคัญสามีตนเองภรรยาตนเองดังพ่อแม่ของตนเองนี่คือผู้ที่มีสติจะสร้างความสมดุลดูแลสามีดูแลสามีแบบไหนดูแลภรรยาแบบไหนก็ดูแลพ่อและแม่ของตนเองแบบนั้นอย่างนั้นมันจะสมดุลสมบูรณ์กันลูกส่วนมากมันก็หลงเมียตัวเองหลงผัวตัวเองทิ้งแม่ไว้ข้างหลังแต่แม่ลูกที่สติแม่อดอยากได้ลำบากได้แต่ลูกที่สตินั้นพ่อแม่อดอยากไม่ได้ตัวเองอดอยากได้ลูกที่มีสติผู้ที่เสียสละเห็นไหมลูกที่มีสติจะเสียสละไม่สามารถทำให้แม่อดอยากลำบากได้ยามใดแม่เจ็บป่วยก็สนใจใส่ใจพ่อแม่ดังชีวิตของตนดังสามีของตนดังลูกของตนดังภรรยาของตนนี่แหละอนุภาพของสติที่อยู่ในร่างกายมนุษย์นั้นมันเป็นประโยชน์แต่เสียดายมนุษย์มันไม่มีสติมันก็เลยเห็นแก่ตัวลูกจำนวนมากจึงไม่ลูกจำนวนมากเลี้ยงพ่อแม่ไม่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เพราะลูกใช้จิตไปเลี้ยงแม่จิตมันจะมีข้ออ้างจิตมันจะมีข้อแก้ตัวไม่มีวันจบสิ้นอ้างว่าร้อนอ้างว่าหนาวอ้างว่างานมันหนักแต่มีอยู่กับลูกมีเวลาอยู่กับเมียมีเวลาอยู่กับสามีตัวเองแต่ไม่มีเวลาให้พ่อให้แม่นี่แหละลูกที่ขาดสติก็จะเป็นแบบนี้แต่พวกเราทั้งหลายลูกที่มีสติผู้ที่มีเมตตาต่อพ่อต่อแม่จะสงสารพ่อสงสารแม่เปรียบเสมือนลูกที่มีสติจะดำรงตนเหมือนแม่ให้แม่เป็นลูกให้พ่อเป็นลูกจะดูแลพ่อแม่เหมือนลูกของตนห่วงลูกแบบไหนก็จะห่วงแม่แบบนั้นปฏิบัติลูกหมายก็จะปฏิบัติตนกับพ่อกับแม่แบบนั้นนี่แหละพวกเราทั้งหลายพ่อแม่อบอุ่นไอ้ส่วนมันจะไม่รับผิดชอบเหมือนลูกของเรานะไม่รับผิดชอบเลยลูก3 คนเนี่ยเวลาแม่เจ็บป่วยเนี่ยกลัวที่สุดกลัวเสียค่าใช้จ่ายอันนี้คือปัญหาของลูกที่ขาดสติพ่อแม่เจ็บป่วยเนี่ยกลัวได้พ่อแม่ไปหาหมอกลัว
ลัวเสียเงินไปเอาแม่ไปรักษาหมอได้ลูกเขยไม่ดีก็เจ๊งได้ลูกสะใภ้ไม่ดีก็เจ๊งเนี่ยพวกเราทั้งหลายสามีไปเชื่อภรรยาไปเชื่อสามีแต่ไม่เชื่อแม่เจ็บป่วยก็พยายามไปหลังเขาเนี่ยพวกเราทั้งหลายตรงกันข้ามไม่มีสติจะไม่เสียเงินและไม่คิดถึงเงินคิดถึงความเจ็บปวดของแม่มากที่สุดโรคภัยไข้เจ็บที่มันปรากฏลูกที่มีสติจะเป็นผู้ที่เสียสละแก้ไขปัญหาความเจ็บปวดความป่วยที่พ่อแม่ป่วยหนักเอาไปจะเสียเงินเท่าไหร่ก็ไม่กลัวเงินไม่มีก็ไม่กลัวไม่มีเงินก็ไม่กลัวเงินอยู่ที่ไหนก็ยังไม่รู้แต่สิ่งที่ต้องแก้ไขก็คือแก้ไขให้พ่อแม่หายเจ็บหายป่วยจะเป็นหนี้ก็ยอมติดหนี้ก็ยอมจะใช้หนี้ก็ยอมที่เสียสละลูกที่สติเป็นผู้ที่เสียสละนี่แหละพวกเราทั้งหลายสติจึงเป็นผู้รับผิดชอบก็มีลูกจำนวนมากที่ขาดสติไม่อยากเอาแม่ไปหาหมอถ้าเอาแม่ไปหาหมอลูกคนนั้นต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเห็นไหมนี่แหละคือปัญหาถ้าลูกคนไหนคิดแบบนี้แล้วลูกคนนั้นจะไม่เจริญเนี่ยพวกเราทั้งหลายมีคำว่าสร้างบาปกรรมให้กับตัวเองลูกคนไหนที่แม่ล้มแม่เจ็บป่วยต้องพาแม่ไปหาหมอเนี่ยพวกเราต้องพิจารณาแม่ที่มีสติแม่ก็จะให้เป็นความเป็นธรรมแก่ลูกก็มีแม่อีกจำนวนมากไม่มีความยุติธรรมให้กับลูกผู้หญิงลูกผู้หญิงผู้ดูแลแม่อย่างดีดูแลแม่อย่างดีสุดเป็นดูแลแม่ลูกผู้หญิงเปรียบเสมือนคนใช้บ้านแม่ก็ยังไม่เห็นค่าลูกผู้หญิงอีกทำไมอันนี้แหละคือแม่ที่ขาดสติเห็นความไม่เป็นจริงเห็นความไม่เป็นจริงกินอยู่นอนอยู่อาศัยอยู่ก็อยู่กับลูกผู้หญิงในพวกเราทั้งหลายแต่ไม่เคยรักลูกผู้หญิงรังเกียจลูกผู้หญิงอันนี้แหละคือกรรมที่แม่สร้างกรรมไว้ให้กับลูกในพวกเราทั้งหลายแม่ที่ขาดสติจะสร้างบาปกรรมเขาว่าสร้างบาปกรรมคือไม่มีความยุติธรรมให้กับลูกตนกินก็อยู่กับลูกสาวนอนก็อยู่กับลูกสาวลูกสาวดูแลอย่างดีแคร์ความรู้สึกของแม่ความดีของลูกสาวไม่เคยพูดไม่เคยจดจำลูกผู้ชายมาทำเยี่ยมบางเวลาสนใจแม่แค่บางเวลาแม่จดจำแล้วจดจำอีกพูดแล้วพูดอีกจนลูกที่อยู่ทุกวันจนเบื่อนี่แหละพวกเราทั้งหลายแม่ไม่ยุติธรรมแม่โดยเฉพาะแม่ผู้หญิงแม่ทั้งหลายเนี่ยจะรักลูกผู้ชายหลงลูกผู้ชายสมบัติลูกผู้ชายได้หมดได้ดีอีกได้ดีกว่าลูกผู้หญิงนี่แหละแม่ที่ขาดสติไม่มีความเป็นธรรมให้กับลูกผู้หญิงกินกับลูกผู้หญิงนอนกับลูกผู้หญิงตายก็คามือลูกผู้หญิงเวลาตายแล้วพ่อแม่ตายแล้วสมบัติแอบเขียนพินัยกรรมให้กับลูกผู้ชายหมดนี่แหละน่าสังเวชน่าเวทนาที่สุดนะพวกเราทั้งหลายแม่นี่ไม่มีธรรมะมีคุณธรรมเนี่ยมันจะเป็นเช่นนี้ตายคามือลูกนึกดูดิตายคามือลูกสาวเวลาสมบัติก็เป็นลูกสาวที่ได้ดูแลแม่ตายก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้ความยุติธรรมได้ก็ได้ที่ไม่ดีหรือไม่ได้เลยก็เป็นอย่างนี้อีกจำนวนมากนี่แหละคือลูกที่ขาดสติเนี่ยลูกที่ขาดสติแม่ที่ขาดสติก็จะรวมหัวกันแม่กับลูกก็แอบโอนที่ดินให้กันนะปะเลาะแม่ให้แม่โอนที่ดินแบ่งสมบัติไอ้คนที่เฝ้า
ก็ไม่อยากได้สมบัติของแม่ใจใหญ่ใจกว้างเห็นไหมถามว่าอยากได้มันก็อยากได้แต่ไม่ขอไม่ดิ้นรนลูกอีกคนไม่ได้มาดูแลพ่อแม่กลับหลงไหลโดยเฉพาะลูกผู้ชายนะปลาะพ่อแม่ขอสมบัติพ่อแม่โอนที่ดินให้โอนสตางค์ให้โอนบัญชีให้เป็นชื่อของคนนั้นคนนี้นี่แหละพวกเราทั้งหลายถ้าขาดสติแล้วมันเป็นปัญหาของโลกถ้าขาดสติแล้วเป็นปัญหาของครอบครัวพ่อแม่ลูกอยู่กันไม่มีความสุขถ้าต้องการความสุขให้ทุกคนมีสติเป็นต้นกำเนิดของความสุขที่บริสุทธิ์ความสุขของความสุขเหมือนอากาศมันเย็นๆในแบบนั้นแหละพวกเราทั้งหลายแต่ความสุขของสติเปรียบเสมือนอากาศหรือกระแสลมที่มันลมพัดมาถูกกายถูกจมูกแล้วแหละมันบริสุทธิ์แบบนั้นมันสะอาดแบบนั้นมันเป็นอิสระแบบนั้นสุขของสติไม่ได้สุขได้วัตถุสุขวัตถุมันต้องสัมผัสกับดอกไม้สุขไว้วัตถุเหมือนมะม่วงที่เราจะกินต้องจับมากินจับมากัดจับมาเราต้องถือวัตถุสิ่งของนั้นได้เพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าคำเดียวนี่มันเป็นประโยชน์และเกิดประโยชน์มากมายมหาศาลต่อการมีชีวิตอยู่ประจำวันของเราพอพูดเรื่องสติทุกคนก็จะนำพาเราไปสู่มรรคผลนิพพานพาให้เราไปหลุดพ้นมันไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าเราจะอยู่วัดไม่อยู่วัดต้องมีสติเราจะปฏิบัติธรรมไม่ปฏิบัติธรรมก็มีสติขอให้เรามีชีวิตอยู่ขอเรามีสติเราเห็นว่าครอบครัวใดไม่มีสติครอบครัวนั้นจะวุ่นวายเนี่ยครอบครัวที่พ่อแม่แก่เฒ่าอย่างเงี้ยและมีสมบัติอย่างนี้จะวุ่นวายมากวุ่นมากเนี่ยพวกเราทั้งหลายวุ่นวายมากเรื่องมรดกเรื่องสมบัติลูกที่ขาดสติไม่ดูแลพ่อแม่แล้วพ่อแม่ก็หลงลูกที่ไม่ได้ดูแลอีกแม่ขาดสติก็รังเกียจลูกที่ดูแลแม่ไม่ให้ความเป็นธรรมที่ลูกดูแลแม่เนี่ยมันเป็นโทษเมื่อเราขาดสติชีวิตจะเป็นโทษชีวิตจะรับโทษสิ่งที่เรากระทำไม่เกิดความเป็นธรรมแก่ตนเองไม่เกิดความเป็นธรรมแก่บุคคลอื่นๆแต่พวกเราต้องพิจารณาดูเพราะฉะนั้นผู้ที่มีสติดำรงตนเป็นประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัวของตนเองเป็นผู้ที่มีสติจะเป็นผู้ที่เสียสละเวลาให้กับสาธารณประโยชน์ในสังคมชุมชนที่เราอยู่เสียสละทุกอย่างให้กับสังคมชุมชนที่เราอยู่นี่แหละคือสติในพวกเราทั้งหลายสติมันมีพลังและมันมีอำนาจกำลังของสติก็คือศีลสมาธิปัญญานี่เป็นกำลังของสติสัจจะความอดทนวิริยะภาคเพียรได้เป็นกำลังของสติในตัวสติมันก็ประกอบไปด้วยศีลสมาธิปัญญาในตัวสติมันเกิดเขาว่ารู้ความจริงแล้วแหละมันประกอบไปด้วยศีลสมาธิปัญญาอยู่ในตัวนั่นเองหรือในตัวสติก็ประกอบไปด้วยวิชาปัญญามันจะรู้และละและดับนั่นแหละนะวิชาปัญญารู้และละรู้และดับให้มันหมดสิ้นไปจากกายจากจิตหมดสิ้นความรู้สึกให้กายหมดความรู้สึกจิตหมดความรู้สึกพวกเราเหมือนคนใกล้ตายนั่นแหละผู้ที่บรรลุธรรมเห็นธรรมมันก็เหมือนคนที่ใกล้ตายนะปราศจากความรู้สึกพ่อไม่รู้แม่ไม่รู้สามีไม่รู้ลูกไม่รู้นั่นแหละผู้ที่ปฏิบัติธรรม
ที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้เป็นดั่งสภาพคนเจ็บป่วยใกล้ตายเห็นไหมเจ็บป่วยมันก็ไม่รู้เนี่ยพวกเราทั้งหลายนิ่งเนี่ยผู้บรรลุธรรมจะสงบนิ่งเหมือนคนใกล้ตายเนี่ยพวกเราทั้งหลายแต่ผู้บรรลุธรรมไม่ได้เป็นดั่งคนตายนะแต่เป็นจิตก็ดีกายก็ดีเป็นดั่งสภาพของคนใกล้ตายแต่รู้สึกทุกอย่างคนที่เจ็บป่วยใกล้ตายไม่รู้สึกประสาทความรู้สึกใช่ไหมพวกเราคนใกล้ตายนั้นมันไม่มีความรู้สึกว่าเจ็บว่าปวดไม่เรียกร้องข้าวปลาอาหารให้กินไม่เรียกร้องสิ่งนั้นไม่ได้ร้องสิ่งนี้นิ่งเหมือนก้อนหินนิ่งเหมือนท่อนไม้นิ่งเหมือนเสาเนี่ยพวกเราทั้งหลายต้องพิจารณาชีวิตของเรานั้นต้องไปได้หลักธรรมสอนของพระพุทธเจ้าที่สำคัญที่สุดคือคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพวกเราต้องพิจารณาธรรมจะนำมาซึ่งความสงบสุขธรรมจะนำมาซึ่งความสุขก็คือสติสติธรรมให้เราเข้าใจว่าสติคือธรรมความอดทนก็คือธรรมในแรกพวกเราได้ว่าความอดทนก็เป็นธรรมเราต้องพิจารณาแบบนี้เพราะว่าธรรมนั้นเป็นคำกลางๆที่เราใช้กันแกนแท้ของก็คือสติแกนแท้ของธรรมคือสติเรามีสติเราจะรู้สึกตัวเรามีสติและเอาสติมาจัดการบริหารชีวิตเราจะตื่นตี 5เราจะตื่นตี 3เราจะตื่นตี 4นี่สติมันจะไปเรียกจิตสติเหมือนแม่จิตเราลูกแม่ไปเรียกลูกตื่นทุกวันเห็นไหมไปเรียนหนังสือมีแม่คนไหนบ้างเลี้ยงลูกแล้วไม่ได้เลี้ยงลูกแม่คนไหนบ้างเลี้ยงลูกไม่ได้เรียกลูกตื่นไปโรงเรียนไม่มีแต่เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นเป็นรายการทางสายเอกดำเนินรายการโดยพระประชานาถมุนีเจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนาเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์ตำบลทัตตารามอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เชิญท่านติดตามศึกษาธรรมะการปฏิบัติธรรมได้ในข่าวครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับसल्लहु कबुत्ति संतिन्द्रियो च निपतो च अपगभ्भो कुलेषु अननुगिद्धो न च खुदं समाचरिञ्चे येन विनुं परे उपग
स्थावराव अनवशेषा दीघावा ये महन्तावा मध्यमा रसकाणुकफूलाท่านกำลังรับฟัง CM77 วิทยุอินเทอร์เน็ตล้านนากำเมืองถ้าคนเมืองบอกอู้แล้วไผ่จะอู้เจ้าคุณกำลังรับฟัง CM77 วิทยุอินล้านนาสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ฮักทั้งหลายครับมาปรายการบ้านเฮามันเน็ตกับ CM77.com นะครับวันนี้ผมน้อยดำเนินรายการเด้อนะครับก็ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงจนถึงเวลาบ่าย2โมง FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วิทยุส่งเสริมพุทธศาสนาและวัฒนธรรมหินนะครับก็วันนี้ประกันแห่งวันหนึ่งเนาะครับก็รักตายกันครับเพราะว่าช่วงนี้หายตาไปบ่ได้อู้เอ่ยกันทางวิทยุนะครับเปิดเพลงกันฟังเพลงเนาะห้องก็ฟังรายการต่างๆนะครับก็ช่วงนี้นะครับก็กำลังปรับปรุงสถานีเนอะนะครับเพราะว่าทางคอมพิวเตอร์นะครับก็กำลังปรับปรุงอยู่นะครับมันยังใช้ได้เต็มที่นะครับก็ต้องขอสุมาอภัยตัวแล้วกันนะครับฟังเพลงกันไปเรื่อยๆเนาะนะครับก็ตอนนี้ก็มาฟังอย่างนั้นก่อนลองฟังกันพอแล้วกันเนาะนะครับในการวันนี้นะครับท่านกำลังฟัง CM77 วิทยุอินเทอร์เน็ตล้านนาอิมินาสักกะเลนะน้อมสักการะองค์พระสถานยกมือ10 นิ้วไก่คิ้วเกศาข้าของบูชาไหวสากลมเก่าองค์พระสัมมาศาสดาเจ้าผู้ทรงปัญญาท่วมท้นสง่าราศีปารมีมากล้นประเสริฐเลิศด้วยพระคุณท่านทรงพิทักษ์พระศาสตร์บ่อศูนย์เมตตากำจุนตรัสมุนกิเลสใดแผ่บุญกำจุนแก่สัตว์โลกใดคือเขาพ้นภัยไร้ทุกข์ลดพ้นจากกองใบยมุกได้หันแสงแก้วแสงท่านเป็นประทีปแก้วดวงสใสฮือกำเนิดไตรรัตนเจ้าตั้ง3 ประการใส่งามบ่เศร้าระบือนามไปตัวต้องราชธานีไตรรัตน์พร้อมน้อมกราบด้วยวันตี
องค์แห่งพระพุทธชินสีห์ตรัสรู้ชอบดีรู้โลกแจ่มแจ้งชาวพุทธทุกคนจดจำตื้อแท่งช่วยกันแนะนำจำไว้คือแพร่กระจายขยายไปใจชาวพุทธก็จะได้นำไปประพฤติปฏิบัติเกิดความเรื่อมใสแก่คนทั่วไปอยู่ในโลกลาพระนำสุขเมื่อแก่ข้าจะขอนำมาประพฤติข้าขอน้อมใจไว้สาระนึกถึงพระธรรมเจ้าบวรคือผู้แนะนำซึ่งคำสั่งสอนศิษย์พระชินวรทุกพระองค์เจ้าทุกพระองค์เนิดเจ้าในช่วงนะครับผมก็จะเอาเรื่องธรรมะเรื่องมหาจารย์มาเล่าคือได้รับฟังเพื่อประดับความรู้ซึ่งพอออกภาษาลาภาษาวัดวาอารามต่างๆทุกแห่งในอดีตมากระจักเตศธรรมมหาชาติกันนะครับพุละจนแล้วลอยกระทงพุ่นครับก็กันทศพรกันหิมมาปานตาณขันเนาะวันณะประเวทกันตุจกกันจุลปนกันมหาปนกันกุมารเนาะกันทีกันสักบันกันมหาราชกันสักติและก็กันนครกัน13กันพอดีจะมาเล่าคือพี่น้องได้ฮับฟังหลายวันอยู่ครับผู้สนใจใคร่ในธรรม13กันโปรดฟังเป็นข้าวห้ำกำมือวันนี้ก็จะเอากันท่วนสีทำหาจากกันท่วนสีคือวันณประเวทนะครับจตุรบทจตุก็คือสีนะครับเป็นคำบาลีจตุรบทจะกดก้อนใกล้แม่คำปับไตจุงได้จื่อจำข้าม่อนไทยได้เขียนต่อตามระบำแนวธรรมเจ้ากันนี่เนาะตอนองค์นอนเน่าโอ้บ่มีวันเสาร์สว่างฮ้อนเข้าดงลูกค้าอุลาสะต้อนย่ำกวดหินก้อนย่ำกวดก้อนหินจา4องค์หน่อเนื้อพุทธิพุตตาปิยะจายาตุขาบ่น้อยลดเกียงตาลฮือตาลเหี่ยจ้อยจำเป็นเตียวลอยยากล่ำกำสั่งจะหาติมาเติมซ้ำได้บุบุญธรรมปูดอยหมู่คนแกว่นกำไปเหี่ยสอยก็ไปเหี่ยสอยดังเย็นบอยพ่อปุ่นดิยานผ่านคามานะครับลัดหลายบ้านเตียวต่างนานผ่านลัดเข้าสู่เมืองหลวงจะราชลัดอานัดกู้ข้างเสานอนเจ้าเมืองได้หาว่าผู้เดินจรคือจอมนาครเวสสันดรเจ้าจึงมีปุจฉาวันตาตันเจ้าที่ใกล้ลำเนาถิ่นพักเมื่อจะถามหู้ความแน่คักจึงจักต้องพ่ายอำลากราบทูลฮือเต้าจตุรัฐาวิสัชนาเขมาจุนเสี่ยงเจ้าเมืองเข้าใจดวงไทยหมุนเบี้ยงจึงละจากเวียงเตะต้องไปเจิญเอาตัวมัดสีนาดน้องกับ2ลูกเต้าเหล่าลานี่พระองค์พร้อมตัวองค์พระยอดกษัตริย์เวสสันตรามาอยู่เมืองหันหรือจักไปขอย่อนโตดลงขั้นกับองค์สนใจตันเต้าหรืออยู่ลัทธาคามาเขตข้าวกับเจ้าตีนี่เดอเฮาเวสสันตละบอกเหตุคือเขาว่าตัวแห่งเฮาอยู่นี่บ่ได้วงกฎคีรีเป็นที่ฝากตัวเฮาจักไปที่นั่น
อันเนี้ยเพิ่นว่าฤาษีนะครับจะบวชเป็นฤาษีบอกคือที่สั้นกลางป่าดงด้านดอยดงเจ้าเมืองจัตุละอนุญาตโปงตัดใจตกลงส่งพรานพ่อเจตบุตรพานฮับษาเหนือเกล้าฮักษาลำเนาป่าไม้นายพานก็ถูกเก่งเป็นคนแกว่นใจแหนอยู่ใกล้ในดงประตูมักกะกบละไหลฮักษาสี่องค์กษัตริย์นอนาส่วนองค์อินตาตัวสาเจ้าสร้างแป่งลำติพักบรรณศาลาอาศัยพนักใกล้ผักป่ากล้วยมันเครื่องนุ่งเครื่องใจเอาไว้หิมกันล้วนของสำคัญของฤาษีเจ้าส่วนนางมัทธีเตวีนอเน่ากับสองปิงเป่าห่างแค้วผ่านป่าเฟยหนายามาหอดแล้วก็พักกู้แก้วศาลาแถมหลังนั่นตนองค์อินตาเนรมิตมาเคียงกู้อยู่หันคัตติยะราศีอยู่ดีแม่นมันบำเพ็ญจุวันคำเจ้าบทนี้ไว้สามาเปียงนี้เล่ายกมือเหนือเก้าวันตาพัลนามาเสียงนี้บทนี้ขอจบลงก่อนได้เฮ้ยนี่เป็นธรรมมหาจากกันท่วนสี่วันณประเวทคือพี่น้องได้ฮับฟังเด็กก็ฟังต่อแถมครับการท่วนนี้มี57พระคาถานะครับต่อจากนี้จะให้พี่น้องฟังมหาจาตุเป็นข้าวห่ำกำเมืองเมื่อกันท่วน5คือกันตุจกหรือกันชูชกนะครับถ้าเป็นธรรมก็จะขึ้นต้นนะโมเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเสร็จเรียบร้อยเพื่อจะขึ้นคาถาตถากาลิงกาลเทโทนะวิทะพรหมคามวาสีนุชะโกนามนานะพรหมโทพรหมโนภิกขาจริยายะกะหาปัญญาตะตังลาภิตวาเอกสมิงพรหมนากุทะเลทะเปตวาปุณณทันนังลีเยสานัทธาคาโตตีขึ้นต้นอย่างนี้นะล่ามดำทำมันเตนามาถึงตู้โจกกันทวนแห่ส่วนว่าหกกษัตริย์ทั้งสี่พระองค์ก็แม่ลูกก็ปลูกสร้างเป็นสีเห็นแหละได้ทำได้เหมือนกันโลกจะเล่นกาบก็ได้หรอจุดยังโกพามโนเลยอันว่าจุดจังกำพามันก็มีลูกบองงาม18แห่งปากก็แหวงคิ้วก็เบ้าหน้าตาเก้าเงาสมาปายเพื่อกางยานมันก็มาเป็นคนตุกการตุกยากเต่าแต่อาปากขอตานตามจักข้ามเขตบ้านเท่าถอยข้านนักนาไร่พวกก็จะว่ามันยาวนะกับตู้จกนี่นะนี่เอาว่าไปข่าวห้ามดีกว่าไม่79คาถานะครับปัญจมากัน5นี่เล่าเรื่องปู่พามเท่าคนปัญหาที่อยู่ปู่ดีจักที่ไข่จากกะลิงกะลาดปาลาตุนนะวิทะจื่อบ้านอาชีพแห่งตนเป็นคนก่อย่านชอบเสาะขอตานเลี้ยงต้องปู่พามนี่นะเพราะความขยันตึงวันลำล่องเงินทองจึงได้ไหลมา
ร้อยกหาปณะลิเปลี่ยนหักษานำทองได้มาฝากพราหมณ์เปื่อนบ้านแล้วออกเสาะขอตึงบยุทธบาย่านออกเสาะขอตานทั่วทิศบ่ไปเมินละปีแต่ป้อมีหัวคิดกึดตึงหอดบ้านขามาพราหมณ์ผัวเมียนั่นั่งนึกปรึกษาพราหมณ์เท่าปาลาถ้าจะตายแล้วเสียจ้อยจกคำมาตื่นจกเงินบาทถ้อยมาใจสอยเปียงเสี่ยงลึงเอาคำปดฝากไปจ่ายเสี่ยงหมดฝ่าผ่านไปหลายวันบัดตันได้มึงพราหมณ์จึงปิกคอนย้อนคืนมาเงินคำค่ามันมีไหนหาขอจุงนำมาค่าจนได้พราหมณ์ส่งผัวเมียไข้หัวเหมือนให้ว่าค่าใจไปหมดแล้วอมิตตาถ้าอาห่างเข้าเนาะค่าจักยกคือเป็นเจ้าลูกยกคือเป็นเมียเนาะนางมิตตามันแงมโลกพราหมณ์เข้ากับสอบสั้นกระบาหันตั้งหันแต่ได้เมียจูงแขนปิดอมิตตาก็ดีเสียงทานเนี่ยเวียกทำงานเก่งนักจนพราหมณ์ตั้งหลายตั้งกระหมายมุ่งฮักใจจักปรับปลื้มปรีดามีปืนงามคนใดใครอูใครตักใครจ่าเนี่ยมันเป็นอย่างเอี้ยครับในธรรมนะเก่งเนี่ยการก็เก่งได้ก็ฮักปรีดาพราหมณีนั้นมันริษยาต่างนานาจนนางต่ำต้อยนางจึงจดจำบ่อนำตอบถ้อยอยู่ตามหีดหอยบ้านมีวันหนึ่งนั่นหนอพราหมณ์หัวล้านไปขอส่งเจ้ากุมารไปขอมาไว้ใจเวียกทำการได้ข่าวว่าภูบาลเปิ้นจะฮือตานลูกน้อยนางมิตรตาใจผู้พราหมณ์เท่าเลยไปตรงไหนกับเขาเพียกเขาชี้เขาว่าเนาะแล้วว่าอยากจะไปยากการจะเอาส่งกุมารมาเป็นคนใจวันลุ่งหวายใจก็บ่ห่วงห้อยค่ะค่อยเตียวต่างวันนั้นล่ำลาเมียสาวหลายข้าวหลายขั้นกว่าจากดนดันดอยดงไม้เต้าก็ตึงบละสปายไต่ถุงไว้ออกอันนงจงอยู่รอท่าไอ้จะไปหลายปีใจหนีนายหน้าจะปิกมาหาน้องโอ๊ตได้ก็เป็นยาแต่ตามันฟ้องมันห่วงข้องอะไรตั้งใจภาคละสะดุ้งหันหัวใจเข้าสู่ดงไผ่ป่าใหญ่ดงกว้างเตียวต่างกับดนหนเหมือนคนบ้างตัดใจพรากนางพรำเท่ากัวหลงขึ้นดงลงน้ำจำหมายลืบถ้ำแนวต่างจะไปวงกฏปุณเขาวงกฏนะครับคอยคอหดตาขวางจมข้างเหลียวเหนือเหลียวใต้วงกฏมันมีไหนไก่ก็ว่าใกล้บ่เคยได้ไปสักครั้งพรามกลัวก็กลัวใจตัวก็ปังฟังแต่งตัวฮือเข้าทีแต่งเป็นดาบดถือกดฤาษีทำตัวดีมีใจเก่งกล้าเที่ยวต่างไปถึงซึ่งเป็นด่านหน้าเข้าสู่คาวาหน่อไทยเจตบุตรพานสัญญาณตัวไว้บ่ฮือพรามได้เตียวมาสั่งวันนาขีญาเต้าอีตนี้ก้อยฟังบทต่อไปก่อนและนายเฮยกันท่วน5กันตุ้จบมี7เอาภาคถานะครับภาคเหนือเฮานี่ถึงตาลทำ13กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันเดือนยี่เป่งเตดกันคืนหุ่งจนแจ้งทีเดียวครับเข้ามาท่วน6นะครับทำมาจากกัน6ชื่อจุลปนมี35ภาคถานะครับพี่น้องครับจุลปนมงคลเทพไทย
กันท่วนหกได้ไขจ่ากำสอนป่าใหญ่ลึกล้ำเถื่อนถ้ำสิงขอนบำเพ็ญสินปอนสัตตเก่งกล้าพระคาถามี35จมจื่นสถาอย่างนักตุจกง่อมเหงาสาสวกเต้าซึกซักหมายพักจอดจังกลางไพรเด็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากบ้านมาไก่เอาหน้าเป็นไปฮือสูงไฟอ้างคนดีเตียวตนขาดคนร่วมข้างกู้เตียวต่างพวกพ้องเสียงโกลาหลซับสนเห่าห้องเสียงหมาดังก้องเนืองนันปูพานตุจกหัวอกตีบตันหนีขึ้นไม่ตันใจสั่นเกาะห้อยในป่าลูกน้องมา32ตัวตึงตัวใหญ่น้อยเดือดเศร้าหิมดอยลุมล้อมเจตบุตรพรามขึ้นธนูพร้อมลูกสอนตั้งป้อมจักยิงพรามเท่ากับเอิ้นตักเหมือนผีสิงปูเท่าอ้างอิงเปิ้งปิงองค์เจ้านาพระสนใจกษัตริย์นอนเน่าเอาเป็นห่มเงาหนีฮ้อนเจ้าเล่ทวนท่าเจ้าเล่ท่านไปอุบายยอกย้อนอู้จ่าหลอกอ้อนบนบันกำยืงบอกไม่ตั้งในเป็นสารพระราชทานวานตัวหม่อนข้าวันเพื่อจักปลดปลงองค์คำนอล่าเป็นบุญญาต้านไทยเจตบุตรก็หลงกะเจิญลงไม่พรามเท่าจึงได้ใจดีเห็นไหมมันจังอูนะผู้พรามเอาตัวรอดได้แต่งดารับเลี้ยงพรานป่าสีกำฝูอู้ดีมีที่ถูกเป่ากินป่าอาหารเจยบานข้าบเข้ากินได้กินเอาจุดกัดเหลือกินก็ใส่ถงเตียวดงเลาะลัดกัวปัดหลงได้ปลาพานเจตบุตรที่ต่างไปหาองค์พระพุทธายอสากราบไหว้กว่าจะไปถึงมาเติงหลอดใกล้จ้าประกันภัยสัตว์ร้ายจ้างค่ะป่าเป้าดงตานเลาะผ่านเขตค่ายมีตึงดอกได้บัวตองดอกเอื้องเฟื่องฟ้าป่าใจหายหมองหอมกาสลองลมเล่ดอกซอยปัดโตในป่าในดงผู้พามเท่ามันเตียวไฟเนาะจะไปขออันองค์จรีกันหามาให้นางมาเป็นคนใจนางมิตรตาเมียสาวจะได้ละครับสะบันงายมน้ำดมปีป้อยจุ่มป่าลาวดอยงามล้ำห้อมเตวดาห้อมเตียวดงหนาจีเนะบอกย่ำต่างกีดเงือบถ้ำเตียวยันคันทมาดคอยปายดอยเป็นสันผ่านเขาผ่านเขาอันชันเกยหันบอกคือตันอกตันใจตั้งใจเป็นตื้อปะโทผ่านห้วยน้ำคือสปะถึงอาฉลมฤาษีองค์พระอัจจุตะเจ้าตนบุญจำสินข้ามเจ้าเอาทำนำหนุนคือเป็นทุนมีกุลเกกาคือท่านไปถามตามที่ตัวข้าได้กล่าวจี้มาแต่เก้าพรามเท่าหนังหนาฟู่จ๋าหลอกเป้าซุยพรามป่าเจ้าใจงามเป็นบุญจัดนักเนอะได้ตักถามเขาวงกฏน้ำติดตามนอกแก้วมันก็ถามพวกเขาวงกฏวิ่งไหนออกเตวต่างไก่จิตใจพ่องแผ้วเมื่อได้หูเดวเคลื่อนค้อยสั่งวรรณนาขี่ยาข้าวจ้อยกำหนดเรื่องไปจุลปนป่ากฏผลคาลมเชียงนี่เต้านี้วางกรรมก่อนได้เฮ้ย
กันจุลปนนี่มันมี35พระคาถานะครับคือพี่น้องได้รับฟังกันข้าวห้ำข้าวซอนี่ย่อออกก้อนเอาจากในธรรมมาเป็นข้าวซอคือพี่ฟังสั้นๆนะครับย่อใจความเข้าฮือหูแคมเข้าไปแถมนะครับแถมแนวหนึ่งถ้าเดือนยี่จะเอาพระมาเตศกระตึงบัดได้ว่าอย่างก็เป็นสิ่งที่ดีงามนะครับทั้งนี้การฟังธรรมมหาจารย์ได้บุญอันสูงส่งด้วยความปรารถนาดีจากผมอำนวยกลพัฒน์สวัสดีครับท่านกำลังCM77 วิทยุอินเทอร์เน็ตล้านนาอิมินาสักกะเลนะน้อมสักการะองค์พระสถานยกมือ10 นิ้วไก่คิ้วเกษาข้าขอปูจาไหวสากลมเก่าองค์พระสัมมาศาสดาเจ้าผู้ทรงปัญญาท่วมท้นสง่าราศีปามากล้นพระเสด็จเลิศด้วยพระคุณท่านทรงพิทักษ์พระศาสตร์บ่สูญเมตตากำจุนตรัสมูลกิเลสใดแผ่บุญกำจุนแก่สัตว์โลกใดคือเขาพ้นภัยไร้ทุกข์ลดบนจากกองอบายมุขได้หันแสงแก้วแสงไฟท่านเป็นประทีปแก้วดวงสดใสคือกำเนิดไตรรัตนเจ้าตั้ง3 ประการใส่งามบ่เศร้าระบือนามไปตัวต้องราชธานีมีไตรรัตน์พร้อมน้อมกราบด้วยวันตีองค์แห่งพระพุทธชินสีตรัสรู้ชอบดีรู้โลกแจ่มแจ้งเจ้าพุทธทุกคนจดจำเตื่อมแท่งช่วยกันแนะนำจากคือแพร่ขจายขยายไปเจ้าพุทธก็จะได้นำไปประพฤติปฏิบัติเกิดความเรื่อมใสแก่คนทั่วไปอยู่ในโลกลาทำนำสุขทุกเมื่อแก่ข้าจะขอนำมาประพฤติข้าขอน้อมใจว่าสาระถึงพระธรรมเจ้าคือผู้แนะนำซึ่งคำสั่งสอนศิษย์พระชินวรทุกพระองค์เจ้าทุกพระองค์เนิดเจ้าผมก็จะเอาข้าวห้ำเรื่องธรรมะเรื่องธรรมมหาจารย์มาเล่าให้ต้องได้รับฟังเพื่อประดับความรู้ซึ่งพอออกภาษาลาวัดวาอารามต่างๆทุกแห่งในอดีตมาก็จักทำมหาชาติกันนะครับพุทธแล้วลอยกระทงพุทธครับก็การทศพรกันหิมปานกันตานะขันเนาะวัดประเวศกันตุจกกันจุลปนกันมหาปนกันกุมารเนาะกันมัทีกันสักบันกันมหาราชกันสักติและก็กันนครกัน13กันพอดีจะมาเล่าคือพี่น้องได้ฮับฟังหลายวันอยู่นะครับผู้สนใจใคร่ในธรรม13โปรดฟังเป็นข้าวห้ำกำเมืองวันนี้จะให้พี่น้องหมู่บ้านเฮาได้ฟังกันที่7
กันมหาปนกันที่8กันอุมานกันที่9มาทีจะคือพี่น้องได้รับฟังเป็นข้าวห้ำกับเมืองครับทวน7นี่กันมหาปนลำดับมานเตศนาถึงมหาปนกันทวน7ปริเชตอันพระพุทธเจ้าหาเตนานมาส่วนพรามผู้หาพายามบดใดกันว่างวาเข้าไกลสู่ดงขวางด้วยหนต่างอันผ่านเจตบุตรหากบอกมันก็เตียวโศกป่าหิมวันแลจะเตะเทละโลเอาย่อๆดีกว่าเนาะเป็นข่าวห้ามแต่จัตตาปัดตังกำยังบ่แล้วฟังเตอะแก้วแม่เมยไปปอมฝนตอนปู่พามหน้าผากเขียมขนเป้ากันมหาปนทวนเจ้าก้อนใกล้ตามทำองค์คำเหนือเกล้าไข่ฮือหมู่ได้หูปู่เท่าปู่หลอกพามเสียหูใจจึงชอบสู้ยินดีบุญเอาป่าไม้ไปปะฤาษีอัดจุดตะชียินดีบ่น้อยจึงจากกำหวานเหมือนสูนอ้อยข้างหิมเมื่อนั้นตุกพ่องก็จ้าปุดที่สั้นเหมือนเป็นห่วงอันมาเหมือนเท่าแก่ข้าวเก่าซักเสริญจนหรือสีเจินย่างนอนกินข้าวลุ่งแจ้งลอยถีทะชีผู้เท่าตามถึงรำเนาป่าไม้วงกฎคีรีมีไหนแต่ไส้ขอตัวอันได้ไขมาหนตางกดโกงองค์ตาปะสาวิชัชนาไข่จ่าตอบถ้อยเป็นป่าดงนาลูกขาใหญ่น้อยพ่อปุ่นดีกอยหมดล่ำอาสมฤาษีมีใกล้หนองน้ำกลางเถื่อนทำปูดอยดอกบัวดอกป้านพ่อปุ่นดีขอยยามลมจหอมตัวปากกว้างดอกซ้อนหอมไก่ดอกไม้ดอกตั้งดอกเล็บมือนางอ่อนก้อมดอกสัตละปีก็มีพั่มพร้อมตายเหินตันล้อมเองตังของกินอิ่มต้นก็มีเหมือนกันบะหนุนบะตันม่วงมันบะห้าหมูพาลาหารคือลูกไม้หัวมันนั่นนะครับพาลาหารสุกหวานอยู่ท่าสัปปะขวยามักล่ำโกดสอไม้เห็นบ่แฟนตุ้มน้ำก้อยแก็บตีนถ้ำยวงละสมูลละเว้งปิวแดงก่อหลวงฝ้ายเครือเป็นปวงขิงเกงยาแก่สัตว์มีหลายนกลายนกแต่ไก่นกแลแหลวหุ้งก็เว้าทันไหนไก่แจ้นกทุ่งแหลวหลวงหัวยุ่งเสียวก็มีนกสปะในป่าในดงมีตังนกเก้านกเขาละหงปาตาเอื้องดงตุ่มนกเป่าหน้าเขียวตังนกเขียวติดตังนกแขกเต่านกยางแยงเงาขอบน้ำสัตว์สีตีนกินหญ้าและน้ำก็มีจุกำจุปายละมั่งตำแน่จอนแจ้มีหลายกวางทลายงัวแดงเสือแผ่วราชสีนางนีบางแบ้วมีตังควายแล้วแหดจ้างโบกขลนีบ่มีเป่าว่างกลางป่ากว้างหิมดอยป่าข้าวป่ากั้งตังหูป่อยหูปูหอยป่าแค่ตามอยป่าเจือเชียงท่านไป
เชื่อเสียงท่านนะไปเชื่อเพื่อใจเองเมื่อตาภาษาผู้จาก่าวต้านใจพรามก็สุกบันเองนักจึงลาละสีที่อยู่สำนักจักหนีต้องพายอำลา10 นิ้วน้อมก้มก้อมเกษาปทักขีนาแล้วเข้าปากกว้างวงกฏคีรีเป็นที่สืบสร้างมักกาต่างต้านไทยกันตัศปนม่อนคนก้อนไก่ยกมือกับสั่งวัฒนาอำลาตอิตานีตัดวังกรรมก่อนเลยนายเฮ้ยเนี่ยถามจะไปเขาวงกฏนะจะไปเสาะขอจารีกันหามาเป็นคนใจคือนางอมิตตาเมียฮักเนาะก่อนออกไปก็ยกมือไหว้วันตาหรอปทักขีนาคือปทักษีแล้วก็เข้าปากกว้างวงกฏที่เป็นที่สืบสร้างมักกาต่างไทยจะได้ละครับทีนี้เดียวเราก็จะมาให้ท่านได้ฟังกันทวน8เป็นข้าวห่ำกำเมืองคือพี่น้องได้ห้ำฟังกันกุมารละบันก็รู้สึกว่าเป็นที่นิยมกันเลิกกันนี้นะครับเชิญท่านฟังต่อจากนี้ครับเดือนยี่ลอยกระทงเดือนเปงกาอย่างนะครับเปิ้นจะเทศธรรมมหาชาติหลายวัดหลายวาทีเดียวครับการจะตั้งธรรมมหาชาตินั้นจะตั้งขันตั้งหรอกมันมีขันตั้งจ้างเรามา100อย่างเนี้ยนะครับขาดราชวัตร4แจงนาวิหารขาดราชวัตรเวทปลูกต้นกล้วยต้นอ้อยเนาะในวิหารก็มีตุงตัวปึ่งตุงอะไรอย่างนะโอ้หลายอย่างแล้วครับลองถามทุกเจ้าเดินจะคือเข้าใจเตะทำหาจาโตขึ้นขันหลวงบนโลกเอาครับมาฟังกันกุมารบันกันท่วน8คือเป็นน้องได้ครับฟังครับถ้าจะเป็นเตะทำเพื่อจะบอกว่าขึ้นนะโมขึ้นบาลีอย่างเสร็จก็จะสาธาโวฟังลาสาโปลิสาตังหลายอาสโมอันว่าอาสลมนี่บทแห่งพญาเวสสันตละอันไกมาตราเต้าใดจูกาจักกะพามมันก็เตียวไปด้วยหนทางไกลอันเจ้าจะตุตละลิสีใสหากบอกเสียงหนทางเต้านั้นแล้วมันก็ไปถึงจะข้างฝั่งแก้วโบคลานีเขาก็จะเป็นธรรมนะมันยาวเลยก้อนเอามาเป็นข้าวห้ามคือต้องฟังย่อขึ้นคือกุมารบันกันท่วน8ลองฟังกันนะไปข้าวซออัฏฐวัดจังฟังฮือที่สั้นกันท่วน8นั่น101กถามี101กถานะครับพระรำเท่าหัวล้านโดนดันลูกขาต้องเตียวตังมาเข่าวงกฏหันจนถึงเวลาข้ามมาเกิดกันเนี่ยเมื่อตะวันขะค่อยพระเท่ากับยุดพักในดงสิ่งขอนเพื่อจักรับนอนรอวันลุงแจ้งเพื่อเมียตั้งหลังบ่อหวังเสยยุดพักเอาแหงสืบเจื้อรอวันลุงขวายจ่ายหังเฮือเพื่อขอส่งเจ้ากุมารจักขอเดียวนั้นมันบอกเป็นการแม่ขอกุมารเปิ้นจักบอกคือพรามเท่าผมอ่อยก้อยเยาะยองยื้อฮือแม่มัดซีดีป้นแจ้งร้อยถีดีใจเรือต้นสมกับด้านด้นต่างมามัดซีแม่ไทยเข้าไพรพฤกษาหาผลมาไม่ละมาถวายเจ้าหันได้การเข้าไปเฝ้ามอบเนบคิงนำกราบนกว่าอัตตาคือตัวข้าเนี่ยนะอัตตาม่อนข้ามาปก
เปื้อขอเจ้ากุมารขอสองนอไทยไปเป็นลูกหลานขอตันผู้บานฮือตานแก่ข้าฟังถ้อยผีพามพรามเต่าพรามเท่าผีบ้าปูนเวทนายิ่งนักเพื่อโพธิญาณนะครับเอ่ยตานลูกฮักใจจักป่าปื้มยินดีส่วนสองนอไทยได้ฟังว่าจีหาจรีหัวอกแตกบ้างโอ้ยปากันลบหนีทีใหญ่กว้างใบบัวอำพางหัวว่าน้ำตากระไหลนองสองแก้วหมอนไทยเหมือนใจขาดเสียงจีวีหัวพรามลากลั่นลากกั้นบุบตีองค์แม่มัดสีมีไหนสิจ้อยสองกุมารห้ามให้หามัดสีป่อขยาไปสักละเอาตาลให้ผู้พามหล่นดีไปอยู่ในหนองดอกบัวใบบัวบังหัวไว้มีไหนแม่มัดสีบ่มาห่วงอะไรลูกน้อยลอยคอหนาวเย็นแจ่น้ำขอพระปิตาจุงมาช่วยก้ำกัวพรามปั่นปั่มไปไอ้เจ้าพรามเท่าก็เยาะเสาะหาขวัญใจเดียวต่างลงไปในหนองน้ำกว้างป้อยหันห้อยตีนย่ำดินสี่ข้างย่างตัวกันลงหนองนี้องค์ปิตาจูงมาจักจี้วอนสีเจ้ากุมารมาเถอะลูกฮักป้อจักกล่าวขานเพื่อโพธิญาณขอตานลูกตัวเองจะได้สำเร็จสัมโพธิญาณหวังว่าอย่างนั้นนะจะคือตานลูกตานมดตานลูกตานเมียมดขอตานลูกจ้าลูกล่าลูกเป็นคันใดไต่ไปเบื้องหน้าขอสองลูกยาจุคิดนอเจ้าขวัญตาก็ได้มาลำปิดจึงคิดหลอดด้วยขึ้นจากหนองน้ำไปปบปิตามอแม่ป่าตาป่าตีนป่อเจ้าพระเวสสันดรก้อนแขนนอเน่าเข้าสู่อามาติพักแล้วอาจารย์เพื่อตานลูกฮักใจจักสู่ยินดีสามโลกแผ่นฟ้าทั่วล่าสุขียออัญชุลีป่าละมีเจ้ายื่นซองหัวใจไปกับพามเท่าสู่ป่าลำเนาหนนี้กูมาละบันกันทวนแปดนี้ขอยังเต่าอีเนินนายข้าวไอขอขยายเต่าอีตัวนี้วาดวังกรรมก่อนเลยนายเฮ้ยเดี๋ยข้าวกันกุมารบันพระเวสสันดรได้ตานจารีกันหาฮื้อปู่พามเท่านะครับเพื่อตัวเองจะได้สำเร็จสัมโพธิญาณในการตานบัจางว่าก็เดียวลงกันต่อไปนะครับคือกันทั่วเต่านะครับ เก้าคือกันมัดซีหรือมัดทีเมืองฮาวายอย่างอันนะครับประเด็นในแม้แต่เต้ทำก็ต้องเป็นฉบับย่อไปแล้วกันมัดทีนี่มันทู่มันหนานะเป็นธรรมะนะครับนะโมเสสยังปานนันตังลัญญามหาปันทาวีอนนาเตตวาพระอนัสสะปิยะบุตเตสุทิเนสุญาวะพลมโลกาเอกโกลาหะลังชาตังอโหสีล่ำดำธรรมันเตสันมาถึงมันสีกันทวนเก่าอันพระพุทธเจ้าหากเตสันนามาส่วนว่าพยา
สาปัญโยตานตัญญาณอันประเสริฐอันพระโพธิสัตว์เจ้าตนลำเลิศหากบ่ปรารถนาโอปิยะปุตเตสุเมื่อพยาสันเวอันตละตนผ่านแพ้วอันประสาทคือลูกแก้วเป็นตาเสียงมันบอกให้ดีนะพี่น้องโอ้อย่าเอามาอย่างไฟก่อยใบเป้ามะนาวดองของมันได้หมดอ่ะเอาหน่อยนี่นะเอาไปข้าวห้ามข้าวซองเนาะไปวานวีดอะ ครับกันทวนเก้ากันมาที90 พระคาถาวิสัชจะนั่งฟังใจแต่เล่ามาทีท่าทวนเก้าขอเล่าไข่จ๋ามาทีกันนี่90 คาถาด้านผาธนาพุทธาแผ่กว้างเกิดโกลาหลกุศลไฟสร้างดินห้อนดอยยามนั้นแผ่นดินหวั่นไหวดังไล่ที่สั้นทลาบถึงอันดงไผ่เวตละสุกอกสุกใจนอพระทรงชัยได้ตานลูกแก้วสร้างอันนิสงส์สมปานแก้วเป็นหลังปกแนวล่ำเตพระเทวาอารักษ์จ่วยกั้มผู้เถื่อนถ้ำพงพีแถลงวันนะเป็ดเป็นราชสีเสือคงก็มีเสือควายขว้างตัวนางพญาเนื้อคิงกระด้างนอนเกิดหนตางคางสวะหาบวางกรกับนางมาทีไปหาลูกไม้หัวมันจะไปฮืออันไปตามพญาเวสสันตระพญาเวสสันตระสัมตานลูกคือปู่พามเท่าไปมูเทวดากับเป็นสิงกระติงเล็กในละมิตตัวเองมาเกิดขวางดังนางมาทีไว้ครับสวะหาบวางกรวิงวอนร้องมัดซีกระหมายจ้องต่างไปเหมือนเป็นลางไห้สั่งหอนหัวใจกึดห่วงอะไรสองกุมารหน่อยเก็บลูกไม้งามยามสุกเป่งป้อยกลางป่าดงดอยก็มีนักหมากหำฟันหน่วยฐานหมากฟักหมากซักหมากกล้วยหมากปิ่งแงนพ่อหน่วยไม้หมากไฟน่ากินไม้เกวนสีนินบักเวนนะมากเกวนสีนินห่ำหอกหมานอหมากอ้อยมีพอหมากนมงัวสุกงามเป็นสร้อยไม้ขตุ่มดอยสปะหมากกระตุ่มดอยสปะค่ำมืดลงแดงแสงสุริยะจักลับเหลี่ยมน้อยดอยคำแสงจันทร์เคลื่อนค่อยลอยงามประจำเป็นแสงส่องนำดงดำปากกว้างบ่ได้อย่างนั้นเนาะพระจันทร์ปอราชสือสิงสีเสือสัตว์ตัวเทพสร้างลีคือโหนตางนางเต้านอกจากแขวนแล้วเนาะหมู่นกคืนหาดังเศร้ามันมาซีกับย่างก้าวหืนพอเดือนเป่งฟ้าหมู่ดาวข่าวผ่อนไก่ป่ายองกรกระต่ายล่าเล่นเกยได้พอกอยลูกน้อยเกยเล่นบัดนี้มาเย็นค่ำแล้วถึงอาสลมขึ้นคมบ่แค้วเสาะหาลูกแก้วกุมารหาลูกฮักตึงบัดตักตอบขานตุกไหนบ่ปานบ่หันลูกเต้าให้เจ้าแม่เตียวสัตโซสีเดหาเจ้าใจสั่นมัวเมาลูกฮักยอมือไหวสาวาตาถามตักประจักษ์ที่แจ้งดวงไทยองค์เจ้าปีไทยว่านางนอกใจมีจู้ผู้ใดจึงไปอย่างอันนางสยบไปองค์ใจแต่งปันตัดพ่อรำหนักน้องพญาองค์ใจแก้ไขเรียกร้องน้ำลูกถูกต้องตัวนางผิวพรรณหน้าน้องมีสีมองจางพ่อคิ้วกลางแปะ
ฝุ่นสูญญาเอาคือดมปกห่มหนอล่าลุกฟื้นคืนมาได้คิดทรงเล่าความจริงฮือนางมิ่งมิตรอุทิศลูกเต้าเป็นตันมัดชีดอบน้อมพร้อมสาธุการสร้างบุญสมปานภูบานตันเจ้าหักพัฒนาบุญญาล้นเก้านิปานไฟเอาเมื่อซอยสังวานาขี่ยาข้าวจ้อยขอจบเรื่องถ้อยวาตีสวัสดีมีสุขตัวหน้าทุกตามจ้าอย่าได้มาใจท่านผู้ฟังก่อนเลยนายเอ่ยนี่กันท่วนเก้ากันมาทีโตแต่ใจคอนี่เนาะกันท่วนเก้ามี90 พระคาถาท่านกำลังรับฟัง CM วิทยุอินเทอร์เน็ตล้านนาข้าหัวอกตุหลวงอันนี้ตุบนขอฮือแต่งฮือกรรมก็ลองฟังกันพอเนอตุหลวงแต่ละวัดอาจจะบ่เหมือนกันนะเจิญฟังเตอะนาศรัทธาใหญ่น้อยกร่ายข่าวซอยหัวอกตุหลวงเจิญถึงเทพไทยที่อยู่แดนสวงบ่ใจหลอกลวงเรื่องของตุเจ้าอยู่วัดนี่นาศรัทธาหนูเท่าเปิ่นกึดว่าเฮาบ่ตุกว่าอาจนี่นาแสนสุขบ่ตุกโศกเศร้าสิ่งใดอย่างนี้หมอนจักจะไขสุขตุกใจจักไขบอกฮือจะฮือฟังคำนักตื้อเรื่องของสมภารเจ้าวัดอยู่มาตึงวันบางครั้งอึดอัดอยู่วัดเปิ่งเจ้าศรัทธากอดต้องพอกอยลูกศิษย์ลูกหาลูกหมาลูกแมวแผ่วตึงเน้นน้อยเอาลูกปุ่นมาจะฮือเป่งปล่อยก็ต้องดูแลสัพปะการห่ำการเฮียนขีดเขียนบ่ละรูพระใหญ่น้อยองค์เน้นในบางครั้งก็ต้องขู่เข็นฮือเขาห่ำเฮียนมันเขียนมันแต้มบางตนนั่นหน้าใจจ้าว่าลึกหลวงเลยนาตันไทยต้องคอยอบรมไว้อยากฮือเขาได้สิ่งดีเจริญหลุ่งเรืองมีศักดิ์มีสีนักธรรมบาลีเฮียนทุกผู้เต็กปูดเต็กบ่ใจแกงอู้เหมือนเปิ่นเต็กปอดมุดน้ำจะเคียนจะตีกว่ามีคุณจ้ำกว่าป่อแม่เขาจังการงานในวัดเหมือนบ่มีอย่างจะบอกฮือมันนักบ่น้อยคูดีวิหารญาติย้ายเป็นถ้อยก็ดูเก่าเกลือลุปังองค์พระพุทธบอกอนิจจังมันลุมันปังจำเป็นต้องสร้างหอระฆังหลังกว้างต้องหาสตางค์มาเนี่ยห้องส้วมตุขายากงในวัดต้องล่างต้องเพียวถึงวันตั้งแต่ห้องส้วมไปแผ่วหอฉันไปหกลุงลังอายหมู่ชาวบ้านการขอตุหลวงจักจากาวต้านลัก6 งานปีไทยงานการปกครองจักไหวบ่ใจง่ายเนื้อปีน้องต้องพอต้องคอยดูปักป้องรายงานโดยเนินนายล้างวัดนั่นมีพระหลวงหลายดูแลทุกลายฮือเตียวถูกต้องตามพระวินัยบ่ฮือไผคล้องพิษศีลพิษธรรมพระพุทธงานแถมก็ต้องลุดสั่งสอนหมู่เจ้าความหู้บ่มีต้องแสวงหามาบอกศรัทธาเอาเหนือใต้ตรวจดวงเทศจำเป็นต้องได้ช่วยเผยแผ่ปะมะสาธารณูปการสัพพะสังฆะเจ้าต้องทำศาสนสมบัติมีอย่างอันใดลุปังต้องแบ่งต้องซ่อมงานด้านศึกษานี่นาก็ต้องส่งเสริมใหญ่น้อยบางวัดนั่นนาเน้นเป็นร้อยลูกของเจ้าบ้านเอามาเป็กบวชเขาไว้เพื่อได้ศึกษาสืบศาสนาพระพุทธเจ้าสมุดหนังสือถึงน้ำเลยเข้าก็ต้องมัวมาไว้เพื่อเขาได้ฉันได้มาใจต้องส่งเสริมด้วยการเฮียนบางคนอยากตุกไข่ขีดไข่เขียนเลยมาบวชเฮียนอยู่กับตุเจ้าสาธารณะสงเคราะห์พอเฝ้าการหน้าหมู่นอบ่ละกันงานนานาสาธารณะก็หน้าที่เจ้าอารามตึงนำไปโรงเรียนจ่วยสารแปลงแถวหนตางขัวข้ามน้ำห้วยจักบอกฮือฟังแม่ใบนาซวยบ่ใจสบายเนื้อตุไผบ่ได้เป็นบ่มีวันหูว่าอยู่วัดบ่ได้เมื่อเจ้านั้นนาบ่ได้ขวายมาสาทยายตี4เนื้อเจ้าปาภิกขุเถรพระเน้นตุเจ้าทำปัดยอกุลพระพุทธกับตังพระธรรมสงฆ์บริสุทธิ์ปากันขับไว้วันตาหน้าที่ตุหลวงมีหมากนักหนาบอกฮือศรัทธายิงใจใหญ่น้อยได้ไขจ๋าเป็นคำเขาซอยย้อนเขาขอมาเฟดพระ
ยายามเขียนให้มันสำเร็จไขบอกให้กันฟังให้หมู่สัตว์เขาได้หูกันเนาะพระพุทธังการหนักบ่เล่นหม่อนไขวัตตาบอกมาเป็นเส้นไขเป็นทำนองเขาจ้อยพิษผัดยังใดใหญ่หลวงเล็กน้อยขอยกโทษฮืออัพเขาจ้อยปดหนีกันว่าถูกใจจะแชร์ออกไปหม่อนค่าบ่ห้ามจ่วยแชร์บอกฮือเจ้าบ้านเขาหูเรื่องงานของจะว่าไปหลายกว่ากายเป็นลุขอจบก่อนเจ้าเอาอาขอฮือน้องมีสุขเตือนหนาข่าวจ้อยว่าตาขอจบเต่าอี้เต่านี่สู้กันฟังก่อนแหละนายเฮ้ยจริงๆแล้วการดูเจ้ามีนอกท่านกำลังรับฟัง C77 วิทยุอินเทอร์เน็ตล้านนาขอการไว้สาพ่อแม่พี่น้องกูโคนเนอร์ครับวันนี้อินสารเจียงกลางขอนำเอาข่าวลาสาวสมัยมักเก่าแต่งโดยปนานบุญยังเนี่ยบ้านวังม่วงตำบลเจดีใจอำเภอปัวจังหวัดน่านนำมาเล่าสู่กันฟังครับหากผิดพลาดกาดแก้วลงหลังประไยขออภัยพ่อแม่พี่น้องกูทันเนอร์เฮียนเจอครับฟังได้แล้วครับดวงสางัดตัดอกขาคอยเจ้าผาสาดซอยห่างน้อยคิงกงเจ้าเกียงพายมเจ้าพงหลงตองเจ้าแหวนเงาใส่เจ้าใหม่การป้องเจ้าหัวเล็กลองอย่างเก้าเจ้ากาบเกียงนาจำปากาบเก้าผิวใสบ่อเศร้าคิงบางสายฟ้าข้างเอื้องเงินจีรามห้างกองคิงบางเจ้าไว้แวนาแม่ห้างยิ้มแปลงเจ้าแสงแดดกาเจ้าดวงพังเจ้าเจ้าเกียงเมืองนาจำปากาบเก้าผิวใสเศร้าคิงบางปีขอลาน้องเป็นห้องเป็นปางขอยอดคิงบางอยากได้โศกเศร้าพี่ขอลาตัวแม่บัวห้าเงาเป็นที่เศร้ายังพักพี่ขอลานายแม่ซอยสาลักยังเป็นหว่างห้องพี่ขาตัวขาพี่ไทยเกยไปแอวหาไขว่าตาว่าจะตอบทองน้องว่าฮักจริงพอเกี่ยวข้องเรื่องสองคนเฮาเท่านั้นพี่จริงหลงไหลหักแป้งน้องจำตั้งแต่แรกต้นเดิมที่หวังได้ห่วมซ้อนแม่ดวงสาลีใจพี่ก็ดีพี่ดีบ่เศร้าก็เลยอุตส่าห์ขี่รถถีบเท่าไปแอวตึงบ่ยังหวังเป็นกูแฟเตรียมยิงน้องจันมาเป็นกูมันเตรียมจริงถึงวันนี้บ่เป็นความจริงเจ้าสายตีปิงไปมีไม่นาน้องมาจุตัวขับใจมอนค่าบ่มีวาจาเน่ชัดปีมาเสียใจดวงไทยแต่ตักมาจุข้าเมายิงแต่เปิดมีฮักคนอื่นแต่จริงแล้วตัวอ้วนยิงบ่ได้บอกข้าจะตัวมันอย่างคนใจอย่างข้าบ่ใจมีงาเหมือนจ้างจุตัวใจเมาได้ปังบ้างเหมาะสมไฟฟ้องเดิมทีเจ็บใจเจ็บลำเหมือนเปิ้นบุบดีท้องเสียทีคนใจอย่างข้างปีขอลานายแม่ดาวสุดฟ้าเป็นที่เศร้าอย่างพักขอตัวแห่งนายแม่ซอยสักอยู่สุขเตียงมานนายปีขอลาน้องร่างก้อมคิงภายต่างหญิงและใจโซหาไม่นาน้อง
โซเอาคนเราเหลือค่าที่เปิดมีนาบวกล่องปากกะก่อกังมันจ้างข้างล่องหือน้องไหลซ้อนลงงมเลือกเอาเตอน้องตามใจประสงค์หือน้องลงงมปูป่าน้ำคอนคนน้ำเหมือนใจจะพักกาดจรบ่ดีเอามาซื้อเนื้อบ่สมเปิ้งกวนมาห่วงซ่อนเนื้อกับตัวหยอดแก้วนารีขอตัวนัดน้องแม่ดวงสาลีน้องอยู่ดีอย่าทุกข์โศกเศร้าตัวปีโจดกับรถทีบเท้าขอขวัญขึ้นมาก่อนเด้อขวัญแล่ขวัญหลังเกยอีกเติกเมื่อยังห้านความบ้าอิงแปงขอปีกบอกไว้อย่าไปกินเองขอขวัญนายแปงปีกมาหาข้างขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ แสงทองร่ำไรในยามอุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยัง